ได้แก่สัมมาทิฏฐิมีวัตถุ10นั่นพระธรรมเทศนาอันเป็นอุปนิสัยแก่สัมมาทิฏฐินั้นหนึ่งนี่ท่านชื่อว่าสาระคือแก่นในที่นี้มีแก่นที่แก่นแรกนะเพื่อให้โยมญาติโยมได้คงรู้ว่าแก่นแท้คืออะไรจะเอาไว้ทีหลังเอาแก่นต่างๆมาประมวลให้ฟังซะก่อนว่าแก่นมันมีเยอะแต่ว่าแก่นแท้น่ะคืออะไรนี่ก็แท้เหมือนกันแต่แค่คนละอย่างสัมมาทิฏฐิมีวัตถุ10นี่ถือว่าเป็นแก่นแท้อันหนึ่งแล้วพระธรรมเทศนาที่เป็นอุปนิสัยปัจจัยแก่สัมมาทิฏฐินั้นนี่ก็ชื่อว่าเป็นแก่นแท้ชื่อว่าสาระที่นี่ปัญหามีว่าสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบเห็นถูกนี้น่ะเห็นอย่างไรจึงจะเป็นสัมมาทิฏฐิในที่นี้จำกัดสัมมาทิฏฐิมีวัตถุ10สัมมาทิฏฐิมีถึง6อย่างแต่ในที่นี้จำกัดเอาว่าสัมมาทิฏฐิมีวัตถุ10นี่เป็นความเห็นถูกถือว่าเป็นแก่นแท้ในส่วนเบื้องต้น2ก็พระธรรมเทศนาอันเป็นอุปนิสัยแก่สัมมาทิฏฐิอันนั้นหมายความว่าเทศก็อยู่ในขอบเขตอย่างนี้ทีนี้แก่นแท้10อย่างเนี้ยที่ท่านกล่าวไว้ในที่นี้น่ะพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่20ว่าผู้ที่มีความเห็นว่าอัตถิทินนังทานที่ให้แล้วมีผลนี่ก็เป็นสัมมาทิฏฐิถ้าตรงกันข้ามเป็นมิจฉาทิฏฐิอัตถิยิตถังทานที่เขาของที่เขาบูชาแล้วมีผลอัตถิหุตังของที่เขาบวงสรวงเส้นส่วนที่เขาบวงสรวงหรือเส้นสวงแล้วมีผลอัตถิสุกตะทุกตานังพลนังกรรมวิปาโกผลของกรรมหรือวิบากของกรรมที่เป็นผลของกรรมดีกรรมชั่วเรียกว่าผลกรรมดีกรรมชั่วผลของก็เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นความเห็นถูกเป็นแก่นอัตถิอายังโลโกโลกนี้มีนี่ก็เป็นแก่นอัตถิปโรโลโกโลกหน้ามีนี่ก็เป็นแก่นอัตถิมาตาแม่มีอัตถิปิตาพ่อมีอัตถิสัตตาอุปปาติกาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นเทวดามีอัตถิโลเกสมณพรหมาสมัคคกตาสัมมาปฏิปันนาสมณพราหมณ์ทั้งหลายที่ท่านพร้อมเพรียงกันปฏิบัติดีปริภาพถึงมรรคผลนิพพานมีอยู่ในโลกนี่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิมีวัตถุ10ท่านก็ถือว่าเป็นสาระเหล่านี้จะเกิดต้องมีความดำริชอบถ้าดำริผิดเกิดไม่ได้ถ้าดำริชอบก็เป็นสัมมาทิฏฐิดำริผิดก็เป็นมิจฉาทิฏฐินี้ก็เป็นแก่นนะนี่แก่นในที่นี้ท่านหมายเอานี้อย่างหนึ่งและการแสดงธรรมะก็เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้เรื่องทานกุศลศีลกุศลเป็นของมีผลจริงก็ชื่อว่าเป็นแก่นเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นสาระในศาสนาเหมือนกันอันนี้หมวดหนึ่งและในพระไตรปิฎกเล่มที่22หน้าที่91บรรทัดที่10พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่นคือสาระของคนไว้คนเราจะมีแก่นจะต้องมีคุณธรรมถึง5ข้อ1มีศรัทธาคือความเชื่อความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเชื่อว่าโลกนี้มีโลกหน้ามีบุญบาปมีทำดีได้ดูทำชั่วได้ชั่วเรียกว่ากรรมมัสกตาศรัทธาชื่อว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตัว2มีศีลตั้งมั่นอยู่ในศีล5ศีล8ศีล10 207 3มีสุตตะคือการสดับตรับฟังธรรมะฟังปริยัติปฏิบัติเวทเหมือนเราฟังอยู่อย่างนี้4มีจาคะเสียสละบริจาคสร้างบุญสร้างกุศลหาผลกำไรแห่งชีวิต5มีปัญญารู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษรู้ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์รู้ทางเข็ดสายละทางต่ำดำเนินชีวิตไปในทางสูงจูงจิตใจของตนให้ส่งสูงขึ้นไปตามลำดับคนอย่างนี้จะเป็นชายก็ตามหญิงก็ตามท่านกล่าวว่าสาราทายีผู้ถือเอาแต่แก่นวราทายีผู้ถือเอาแต่สิ่งที่ประเสริฐตาทิโสเป็นคนหนักแน่นมั่นคงสัพปุริโสเป็นสัตบุรุษวิจักขโนเป็นคนมีปัญญาอาติยติสารมิเทวะระโนถือเอาแต่แก่นเพื่อตัวเองแท้ๆนี่ก็เป็นแก่นหนึ่งการทั้งหลายก็จะได้แก่นถึงหลายอย่างแล้วสัมมาทิฏฐิมีวัตถุ10ก็เป็นแก่นและก็ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาก็เป็นแก่นถ้าคนมีแก่นอย่างนี้พระพุทธเจ้าสรรเสริญว่าเป็นผู้ถือเอาแต่แก่นถือเอาแต่ของประเสริฐเป็นคนคงที่เป็นคนหนักแน่นมั่นคงเป็นสัตบุรุษเป็นคนมีปัญญาเรียกว่ามาดีไปดีแท้
และนอกจากนี้ในพระไตรปิฎกเล่ม22หน้า152บรรทัดที่11พระองค์ก็แสดงไว้อีกว่าแก่นก็มี5ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณนะอันนี้เอาวิมุตตินะนี่แก่นแท้นะศีลสมาธิปัญญาหมายถึงผู้ที่เจริญสมวิปัสสนากรรมฐานมีปัญญาศีลสมาธิปัญญาหมายถึงศีลสมาธิปัญญาในมรรค8อันต้นนั่นหมายถึงศีลนอกมรรคแต่หมวดนี้หมายถึงศีลสมาธิปัญญาในมรรค8เมื่อเจริญศีลสมาธิปัญญาในมรรค8ก็คือเจริญวิปัสสนาแล้วจึงจะเกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาคือวิปัสสนาญาณขึ้นมาจึงจะพบวิมุตติวิมุตติคือมรรคโสดาปัตติมรรคสกิทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรคนี้แหละเป็นแก่นแท้ของศาสนาถึงแก่นแท้เรียกว่าวิมุตติวิมุตติสาระเมื่อถึงวิมุตติแล้วก็วิมุตติญาณอันนี้หมายถึงผลวิมุตติก็มีนิพพานเป็นอารมณ์กิเลสขาดตรงนี้ถึงวิมุตติครั้งแรกกิเลสตายไป5ถึงวิมุตติครั้งที่2กิเลสตายไปไม่ตายอ่อนกำลังถึงวิมุตติครั้งที่3กิเลสตายไป2ถึงวิมุตติครั้งที่4กิเลสตายหมดไม่มีเหลือส่วนวิมุตติญาณหมายถึงผลโสดาปัตติผลสกิทาคามิผลอนาคามิผลอรหัตผลนี่ก็แก่นแท้ของศาสนาทีนี้ในพระไตรปิฎกเล่มที่19หน้า305 306ก็แสดงว่ายอดคือแก่นยอดหมายถึงปัญญาปัญญินทรียังหมายถึงปัญญาเช่นในโพชฌงค์เกตถือปัญญานั่นแหละสำคัญที่สุดเป็นแก่นถ้าไม่มีปัญญากิเลสขาดไม่ได้ถึงวิมุตติไม่ได้เพราะฉะนั้นในที่นี้ท่านหมายเอาปัญญาอติโรจติปัญญายะสัมมาสัมพุทธสาวกสาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่จะต้องมีปัญญามีหมายปัญญินทรียังในที่นี้หมายอันนี้นะนี่เพื่อจะให้ญาติโยมได้ทราบว่าคำว่าแก่นแท้ของศาสนาตั้งชื่อว่าอย่างนี้แล้วก็เอาแก่นมาเป็นอย่างให้ฟังแก่นนี่มันแปลว่าแข็งนะโยมแข็งแกร่งทนทานทั้งทนทั้งทานทั้งมั่นทั้งคงทั้งท้าทั้งวรท้าวรไม่เหลวไม่ไหลเนื้อแท้เป็นหลักเป็นฐานเป็นประธานถ้าเรียกว่าแก่นแล้วก็จะได้พบมาเป็นขั้นเบื้องแรกได้ถึง10เรียกว่าสัมมาทิฏฐิมีวัตถุ10ท่านก็กล่าวว่าอายังสาโรนี้คือแก่นการแสดงธรรมะที่เป็นอุปนิสัยปัจจัยแก่สัมมาทิฏฐิ10นั้นนี้ก็เป็นแก่นได้2แก่นแล้วขั้นมาถึงพระไตรปิฎกเล่มที่22นี้มี5แก่นศรัทธาสาระแก่นคือศรัทธาศีลสาระแก่นคือศีลสุตตสาระแก่นคือการสดับปรับฟังธรรมะจาคะสาระแก่นคือการเสียสละบริจาคทำบุญทำกุศลปัญญาสาระแก่นคือปัญญารู้จักประโยชน์โลกนี้โลกหน้ารู้จักบาปบุญคุณโทษแล้วก็ละสิ่งที่เป็นโทษทำสิ่งที่เป็นคนนี้ก็เป็นแก่นถ้าผู้ใดมีแก่นอย่างนี้ท่านเรียกว่าถือเอาแต่แก่นถือเอาแต่ของดีๆเป็นนักปราชญ์เป็นคนฉลาดเป็นสัตบุรุษที่นี่มาถึงพระไตรปิฎกเล่มที่22หน้า152ก็ว่าถึงแก่นอีกอันนี้แก่นลึกเข้าไปแล้วศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณถึง5แก่นอันนี้ท่านเรียกว่าธรรมขันธ์หมวดของธรรมะที่เป็นแก่นแท้ๆศีลสมาธิปัญญาเมื่อเราเจริญมรรค8ตัวนี้หมายถึงมรรค8แล้วนะศีลสมาธิปัญญาในมรรค8เมื่อเจริญศีลสมาธิปัญญาศีลก็ยึดรูปนามสมาธิก็ยึดรูปนามปัญญาก็ยึดรูปนามเป็นอารมณ์นี่เป็นศีลในมรรคเมื่อยึดรูปนามพิจารณาขันธ์5เป็นอารมณ์ก็จะเกิดปัญญาขึ้นมาสามารถจะแยกรูปแยกนามออกจากกันได้นี่เรียกว่าเป็นปัญญาขั้นหนึ่งสามารถจะเห็นเหตุและผลของรูปและนามเห็นรูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นรูปนามเกิดดับเห็นเฉพาะความดับไปของรูปนามฝ่ายเดียวเห็นรูปนามเป็นของน่ากลัวเห็นทุกข์เห็นโทษของรูปและนามเกิดความเบื่อหน่ายในรูปนามใจกระวนกระวายอยากออกอย่างนี้อยากหลุดอยากพ้นจากรูปในนามจิตใจเข้มแข็งตั้งใจจริงปฏิบัติจริงต่อไปก็วางเฉยดูความเกิดดับของรูปในนามอยู่ต่อไปก็จะเห็นรูปนามเกิดดับชัดและเห็นอริยสัจสี่ชัด 99%
ต่อไปก็ทิ้งรูปและนามยึดนิพพานเป็นอารมณ์หนึ่งขณะจิตต่อไปจึงจะถึงวิมุตตินี่ถึงวิมุตติตรงนี้นี่คือแก่นแท้ของศาสนาเรียกว่าวิมุตติได้แก่มรรคญาณคือญาณที่14และกิเลสมันขาดตรงนี้จึงได้ชื่อว่าวิมุตติหลุดพ้นตรงนี้ส่วนวิมุตติญาณนั้นรู้ว่าหลุดพ้นแล้วนั่นเป็นผลญาณนี่มีนิพพานเป็นอารมณ์วิมุตติก็มีนิพพานเป็นอารมณ์แต่ว่าผลญาณไม่ได้ตัดกิเลสอุปมาเหมือนอย่างนี้วิมุตตินะตัดกิเลสในแก่มรรคญาณเหมือนกันกับไฟไหม้เสาเรือนโยมก็เอาน้ำมาดับไฟมันก็มอดแล้วดับแล้วแต่ไออุ่นยังอยู่ขายน้ำถังที่สองโยมดับลงไปอีกเย็นเช็ดนี่แหละผลญาณเหมือนกับน้ำขันที่สองวิมุตติเหมือนกับน้ำขันแรกหรือน้ำถังแรกมันก็ดับแล้วแต่ว่าไออุ่นยังอยู่เมื่อเอาน้ำถังที่สองมาเทราดมันเย็นเนี่ยนั่นตัววิมุตติญาณเหมือนอย่างนั้นนี่ได้แล้วนะได้แก่นเพิ่มขึ้นอีกแล้วถึงแล้วนะถึงแก่นแท้แล้วนะแต่ว่าเพื่อให้ได้ความรู้อาตมาก็เอามามีแก่นอยู่แทนให้เอามาเท่าที่จะค้นได้ในพระไตรปิฎกทีนี้ในพระไตรปิฎกเล่มที่19พระองค์ก็เอาปัญญาถูกต้องวิมุตตินี่แหละเรียกว่ามรรคญาณนี้คือตัวปัญญาแท้ๆที่ตัดกิเลสตัดตรงนี้ตัดตรงปัญญินทรีย์ตรงมรรคญาณนี่แหละปัญญาก็ดีปัญญินทรีย์ก็ดีแล้วก็คือปัญญาก็ได้แก่ญาณมรรคญาณนั่นเองถูกต้องแล้วตัวนี้หมายเอาเฉพาะอันเดียวเอายอดเลยในที่นี้หมายเอายอดอยู่พระองค์ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่ม19นี่ว่าอื่นๆไม่เอาที่มันยอดแท้ๆก็คือปัญญินทรีย์ปัญญินทรียังเอาอย่างเดียวที่มันเป็นตัวยอดจริงๆหัวหน้าใหญ่จริงๆคือตัวปัญญาถ้ามีปัญญาถึงขั้นนี้แล้วก็หมายความว่าแน่นอนแล้วกิเลสขาดดูไม่ได้แล้วอื่นหมดสำคัญตรงนี้ทีนี้พอไปถึงธรรมบทภาคหนึ่งหน้า101บรรทัดที่7ที่8คำว่าสาระคือแก่นนี้ท่านแสดงไว้ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงแก่นแท้มี6คือเนี่ย1ศีล2สมาธิ3ปัญญา4วิมุตติ5วิมุตติญาณทัศนะ6ปรมัตถสารังนิพพานังหมายถึงนิพพานเนี่ยในที่นี้ท่านแสดงไว้เป็น6แก่นแล้วนะศีลสมาธิปัญญาวิมุตตินี่ว่ามาแล้วที่มีวิมุตติญาณทัศนะอันนี้ก็คือผลนั่นเองวิมุตติก็คือมรรควิมุตติญาณก็คือผลดังที่กล่าวมาแล้วแต่นี่มีเลยไปอีกปรมัตถสารังนิพพานังว่าท่านว่าบาลีมาเลยนิพพานนั่นแหละเป็นแก่นแท้ๆเนี่ยปรมัตถสารังนิพพานังพระนิพพานเป็นแก่นแท้ๆปรมัตถะแท้ๆสารังเป็นแก่นนิพพานนี่เป็นแก่นแท้ของศาสนานี่คือแก่นแท้นะวิมุตติก็เป็นแก่นแท้แต่ว่าสูงที่สุดก็ท่านเอานิพพานในที่นี้หมายเอาปรมัตถสารังนิพพานังพระนิพพานเป็นแก่นแท้ของศาสนานี่เราก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นถึง5แล้วนะโยมนะ5หมวดใหญ่ๆแล้วทีนี้ลองไปถึงปฏิสัมภิธามรรคที่พระไตรปิฎกเล่มที่31หน้า69บรรทัดที่17ท่านแสดงถึงว่าแก่นของศาสนาเป็นขั้นไปเรียกว่าแก่นว่าถึงแก่นของศาสนามีถึง16แก่นทีนี้ไปถึงวิสุทธิมรรคภาค3หน้า205บรรทัดที่13ก็มี16แก่นเอาล่ะทีนี้ก็จะว่าถึงแก่น16นี่มันคืออะไรอันนี้ว่าถึงแก่นเล็กแก่นน้อยเหมือนเปลือกเหมือนกับพีของต้นไม้อันเนี้ยเมื่อกี้นี้เอาแต่แก่นแท้ๆที่ว่านิพพานหรือวิมุตตินะทีนี้แตกในที่นี้หมายเอาทั้งเปลือกทั้งกระพี้ไปด้วยกันทั้งสะเก็ดหมดเราจนกระทั่งถึงแก่น2หมวดนี่นะอะไรกันแน่ทีเนี้ยแก่น16มันในอะไรว่าถึงแหล่งแก่นธรรมแล้วทีเนี้ยแก่นเล็กแก่นน้อยตั้งแต่สะเก็ดไปจนกระทั่งถึงแก่นใหญ่หมายถึงผลของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเมื่อปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้วมันจะพบแก่นขึ้นไปโดยลำดับถึง16แก่นนี่เรียกว่าแก่นธรรมแก่นที่1เรียกว่านามรูปปริเฉทญาณมีปัญญาแยกรูปแยกนามออกจากกันได้คือเห็นคนไม่เป็นคนแต่ไม่ใช่เห็นคนเป็นนกหนูปูปีกอะไรทั้งสิ้น
เห็นคนสักแต่ว่ารูปกับนามนี้คือปรมัตถ์ไม่ใช่สัตว์และก็ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาสัตว์ก็ไม่ใช่บุคคลก็ไม่ใช่ตัวตนเราเขาก็ไม่ใช่แล้วมันเป็นอะไรเป็นรูปกับนามเรียกว่าสักแต่ว่ารูปกับนามนี่เป็นตัวปรมัตถ์แท้ๆส่วนสมมติสัจจะจริงโดยสมมติที่เขาตั้งชื่อเราเป็นพระกอพระขอเนนกอเนนขอนายกอนายขอนั้นยกไว้คนละส่วนอย่าเอามาปะปนกันอันนั้นเป็นโลกบัญญัติสมมติว่าโยมนี่แหละชื่อนางกอเรียนรู้ธรรมะว่าอ๋อมีแต่รูปกับนามไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาถ้ากลับไปถึงบ้านลูกเรียกแม่จ๋าแม่ฉันไม่ใช่แม่เรามีแต่รูปกับนามไม่ใช่อย่างนั้นเข้าใจให้ถูกคือเขาสมมติว่าเป็นแม่นั่นจริงโดยสมมติเขาเรียกว่าสมมติสัจจะจริงโดยสมมติขณะนี้เขาสมมติเราเป็นแม่เราก็ต้องเป็นแต่จริงอันนี้ไม่ใช่จริงแท้ๆมันจริงหลอกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็เปลี่ยนไปได้เหมือนกันเพราะอะไรล่ะเพราะมันยังไม่แน่ชื่อมันเปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นอันนี้ยังไม่ใช่จริงแท้แต่ก็จริงอยู่แต่ยังไม่ใช่จริงแท้เพราะจริงนี่มันเปลี่ยนได้ทั้งที่เขาเรียกว่าเราแม่เราก็ทราบอันที่จริงแม่นี่ก็มีแต่รูปกับนามนะรู้ไว้ในใจอันนั้นเราเรียกเขาว่ารูปก็ชูที่จริงก็คือรูปกับนามรู้ไว้ในใจแม่มาแล้วจ๋าแม่แม่มาแล้วก็ต้องรับว่ามานี่เป็นลูกก็รับว่าลูกแต่ในใจอีกอันหนึ่งเรารู้ซ้อนกันลงไปถึงเขาจะเรียกว่าเราเป็นแม่ที่จริงก็มีแต่รูปกับนามถึงเราจะเรียกเขาว่าลูกอันที่จริงก็มีแต่รูปกับนามนี่เป็นปรมัตถสัจจะจริงโดยปรมัตถ์จริงโดยสมมุติกับปรมัตถ์อยู่ด้วยกันนะไม่ได้แยกกันหรอกแต่แยกตัวสภาวะเท่านั้นเหมือนอย่างดอกไม้ดอกขาวๆเนี่ยที่โยมมาบูชาพระถ้าเอาขาวๆน่ะเป็นปรมัตถ์เอาเฉพาะกลิ่นนั่นแหละเอาดอกขาวๆน่ะเป็นบัญญัติแต่ว่ากลิ่นหอมนั่นแหละกลิ่นนั่นแหละเป็นปรมัตถ์ถ้าหอมเราก็เป็นบัญญัติกลิ่นน่ะเป็นปรมัตถ์พอหอมเข้าไปแล้วเป็นบัญญัติแล้วมันอาศัยอยู่ด้วยกันใกล้ๆอย่างนี้นั่นนี้เรียกว่าแยกรูปแยกนามให้เห็นคนไม่เป็นคนและเห็นเป็นสัตว์แต่ว่ารูปกับนามเท่านั้นพอหอมเข้าไปแล้วเป็นบัญญัติแล้วมันอาศัยอยู่ด้วยกันใกล้ๆอย่างนี้นั่นนี้เรียกว่าแยกรูปแยกนามให้เห็นคนไม่เป็นคนและเห็นเป็นสัตว์แต่ว่ารูปกับนามเท่านั้นทีนี้ข้อที่สองปัจจยปริคายานนี่เป็นแก่นที่สองรู้เหตุและผลของรูปและนามหมายความว่าเมื่อมีรูปกับนามแล้วคือกายกับใจสองอันนี้จะต้องเป็นเหตุเป็นผลของกันและกันบางครั้งรูปเป็นเหตุและก็นามเป็นผลบางครั้งนามเป็นเหตุรูปเป็นผลสิ่งใดเกิดก่อนสิ่งนั้นเป็นเหตุสิ่งใดเกิดทีหลังสิ่งนั้นเป็นผลเช่นผลกล้วยผลมะพร้าวผลมะนาวกี่ผลกล้วยกี่ผลหรือกล้วยกี่ลูกอันนี้มันเกิดทีหลังต้นเราเรียกว่าผลสิ่งไหนเกิดก่อนสิ่งนั้นเป็นเหตุทีนี้รูปกับนามเหมือนกันบางครั้งรูปเป็นเหตุเพราะเกิดก่อนเช่นยังไม่ได้ว่าขวาย่างเลยมันไปซะก่อนแล้วส้นกระดกซะก่อนเนี่ยอย่างนี้รูปเกิดก่อนเขาเรียกว่ารูปเป็นเหตุพองหนอยังไม่ได้ว่าพองในท้องมันนูนไปซะก่อนแล้วอันนี้รูปเกิดก่อนใจตามทีหลังอย่างนี้เขาเรียกว่ารูปเป็นเหตุนามเป็นผลทีนี้บางครั้งใจคอยจ้องจะกำหนดท้องจึงนูนขึ้นอย่างนี้นามมาก่อนเรียกว่านามเป็นเหตุรูปเป็นผลเนี่ยทุกคนทุกวันทุกคืนมันมีรูปมีนามมีเหตุมีผลอยู่เราอยากจะไปทำงานใจที่อยากจะไปทำงานนี้เป็นตัวเหตุตัวเขาก็ลุกขึ้นไปขี่รถขับรถไปทำการทำงานนี่เป็นผลแล้วอยากจะทานข้าวนี่นามเป็นเหตุมือก็เปิดข้าวเข้าปากในรูปเป็นผลมันมีเหตุมีเหตุมีผลมีรูปมีนามอยู่อย่างนี้ในตัวเราเนี้ยใครจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามเราเรียนรู้รูปนามคือรู้ข้อเท็จจริงในชีวิตประจำวันเท่านั้นให้ทราบตามความเป็นจริงของเขาเมื่อทราบตามความเป็นจริงแล้วเป็นอย่างไรถึงข่าวโศกเขาก็ไม่โศกถึงข่าวทุกข์มันก็ไม่ทุกข์เกินขอบเขตมันปลงตกซะเนี่ยถ้าคนไม่ได้พิจารณาไม่ได้เห็นอย่างนี้ทุกข์ก็ทุกข์มากเหลือเกินโศกก็โศกมากจนถึงฆ่าตัวตายกินยาตายสารพัดที่จะเป็นได้ฆ่ากันตายเสียอกเสียใจนิดหน่อยก็เอาแล้ว
นี่อย่างนี้แหละถ้าคนปรงตกเสียแล้วไม่คิดไม่ทำแล้วเห็นว่ามันเป็นธรรมดาเมื่อมีรูปมีนามอยู่ที่ไหนหลักอนิจจังทุกขังตาเขาจะต้องมีอยู่อย่างนี้ตรงตกเสียอันนี้เขาเรียกว่าต่างกันกับผู้ที่ไม่ได้ปรงนะอัตสโตโตปิโขภิกขเวเนี่ยผู้ที่ได้พิจารณาเห็นแล้วกับผู้ไม่เห็นต่างกันทีนี้ต่อไปถึงขั้นที่สามขั้นที่สามนี่เป็นแก่นธรรมขั้นที่สามเรียกว่าสัมมสนญาณแก่นขั้นนี้พิจารณาสังขารร่างกายรูปนามที่เห็นมาแล้วเมื่อกี้นี้ให้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาการพิจารณาขั้นนี้แบ่งเป็นหมวดกลาปะนึกถึงร่างกายทั้งหมดว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจะเป็นใครก็ตามร่างกายทั้งหมดในตัวเราของคนอื่นก็เหมือนกันอย่างนี้นี่ก็ใช่หรือนึกถึงการไกลๆที่เราเคยเป็นเด็กไปวิ่งเล่นอยู่ที่ไหนโน้นเป็นอดีตเสร็จไปหมดแล้วตายไปหมดแล้วเอากลับคืนไม่ได้แล้วอันนี้ก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานึกถึงความสืบต่อของสังขารร่างกายของวันเดือนปีเมื่อวานนี้อากาศมันร้อนวันนี้อากาศเย็นร้อนหายไปเย็นเกิดขึ้นเมื่อเช้าเนี่ยอากาศร้อนเดี๋ยวนี้เย็นอย่างนี้แหละมันเปลี่ยนกันไปอยู่เมื่อเช้านี่จิตใจก็เป็นหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนึกถึงความสืบต่อและมันเปลี่ยนแปลงไปของดินฟ้าอากาศของสังขารร่างกายของมนุษย์เราเทียบนอกเข้ามาหาในเทียบในออกไปหานอกอย่างนี้ก็ใช่เป็นลักษณะของแก่นธรรมเหมือนกันนอกจากนี้พิจารณาทุกขณะลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าหายใจออกก็เป็นรูปเป็นนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเข้าไม่ออกก็ตายออกไม่เข้าก็ตายเนี่ยอย่างนี้ก็ใช่ตลอดจนเห็นสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างนี้ก็ใช่นี้ก็เป็นแก่นที่สามพอถึงแก่นนี้จะต้องเกิดนิมิตเกิดอุปกิเลสทั้งหลายนั่งไปเห็นพระพุทธเจ้านั่งไปเห็นพระอรหันต์นั่งไปเห็นนรกนั่งไปเห็นสวรรค์อะไรต่างๆจิตมันสร้างขึ้นมานี่อยู่ในจินตญาณหลงทางตรงนี้อันนี้แก่นนี้จังก็เป็นแก่นแท้แต่ว่าแท้ไม่จริงมันเป็นแก่นที่สามแก่นธรรมในศาสนาอันนี้มันยังเป็นเปลือกยังเป็นกระพี้ยังไม่ไปเป็นแก่นแต่เราก็เรียกว่าแก่นเพราะมันดีกว่าธรรมดาแต่ว่ายังไม่แท้ยังอยู่ในเปลือกในกระพี้พอถึงขั้นที่สี่นี่แก่นที่สี่แก่นธรรมละถ้าเทียบกับแก่นแล้วอันนี้ยังเป็นเปลือกยังเป็นกระพี้นะแต่ว่าผู้ปฏิบัติถึงอันนี้ก็หาได้ยากจึงถือว่าเรียกสมมติก็ว่าเป็นแก่นธรรมะก็แล้วกันแก่นธรรมแต่จะเป็นธรรมขั้นโลกีหรือโลกุตระยกไว้ก่อนมาถึงขั้นที่สี่แก่นที่สี่เรียกว่าเห็นรูปเห็นนามมันเกิดดับชัดเช่นนั่งกำหนดทางหูได้ยินน้อยินน้อยินน้อเขาจะขาดวุบให้เรารู้เลยนั่งกำหนดพองน้อยุบน้อพองน้อเมื่อได้ปัจจุบันดีเขาก็จะขาดวับให้เราเห็นเลยนี่แหละเรียกว่าเริ่มเข้าแล้วนะเริ่มเข้าเขตแก่นแท้แล้วได้มา 50% แล้วแต่ยังไม่แท้ที่สุดมันยังมีแท้ในแท้เข้าไปอีกนะเรียกว่าใสในใสอีกอย่างที่พระท่านเทศน์นี่มันเรียกว่าแท้ในแท้มันยังมีต่อไปอีกอันนี้เรียกว่าเข้าเขตแล้ว 50% นะเมื่อกี้ก่อนนั้นได้ 15% ก่อนนั้นได้ 3% ก่อนนั้นได้ 1% ถึงตรงนี้มันได้ 50% แล้วจวนแล้วนะมันต้องเอาเทาะเรือกระเทาะกับพี่ออกไปแล้วเมื่อถึงตรงนี้สำคัญมากพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าถ้าผู้ใดเห็นอย่างนี้นะตายเสียในวันนี้ดีกว่าคนไม่เห็นเป็นอยู่ตั้ง100 ปีมีพระบาลีว่าโยจะวัดสัสตังชีเวอปัสสังอุทยัพพยังเอกหังชีวิตังเสโยปัสสตูอุทยัพพยังจริงอยู่ผู้ใดเห็นรูปเห็นนามเกิดดับอย่างนี้ผู้นั้นมีชีวิตอยู่ได้วันเดียวตายซะยังดีกว่าคนผู้ไม่เห็นแต่เป็นอยู่ตั้ง100 ปีนี่แหละสำคัญแล้วนะน้อยคนที่จะเห็นได้ไม่ใช่ง่ายถ้าเห็นแล้วประเสริฐต่อไปก็เป็นแก่นที่5เรียกว่าพังขยานแก่นนี้นะรู้สึกว่าตัวเบาบางทีมือซ้อนกันหายแล้วก็รู้สึกเฉพาะเห็นเฉพาะที่ดับเห็นพองน้องสุดพองมันชัดสุดยุบมันชัดเหล่านี้เป็นตัวอย่างต่อไปถึงแก่นที่6แก่นธรรมแก่นที่6พยญาณน่ากลัวรูปนามเหล่านี้ถ้ามันเกิดมันดับอย่างนี้โอ้ไม่น่าอยากได้แล้วมันน่ากลัวไป
เดี๋ยวมันดับพบไปเดี๋ยวดับพบไปโอ้มันเต็มไปด้วยทุกข์ด้วยโทษไม่เป็นของที่น่าอยากได้เลยแต่ก่อนเห็นแล้วมันชอบใจมัวเมาแต่พอมาเห็นอย่างนี้แล้วไม่มีสาระอะไรแล้วนี่แต่ก็ต้องอาศัยเขาอยู่ต่อไปถึงแก่นที่เจ็ดแก่นธรรมแก่นที่เจ็ดเขาเรียกว่าอาทินวญาณตอนนี้ทุกโทษมันเกิดเหลือเกินในสกลร่างกายเนี่ยมองเข้าไปตรงมุมไหนจุดไหนโอ้ไม่มีที่ดีเลยในร่างกายของคนเรามันเต็มไปด้วยตัวจินิชาติเต็มไปด้วยโรคเป็นรังของโรค108 ประการมันก็อยู่นี่แหละมีฟันปวดฟันมีตาปวดตามีขาเจ็บขามีท้องปวดท้องสารพัดที่เขาจะเกิดนั่นเต็มไปด้วยกองทุกข์ทั้งนั้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับจะทุกข์ก็จะเบียดนิ้วจะคู่จะเบียดจะก้มจะเงยมันมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นหายใจเข้ามันก็ทุกข์หายใจออกก็ทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกข์กระเบียดนิ้วไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วไม่มีอะไรที่เป็นสาระจากร่างนี้แล้วนี่ก็เป็นแก่นที่เจ็ดต่อไปอีกถึงแก่นที่แปดนิพพิทายานจิตก็จะเบื่อแต่ก่อนนี้รู้สึกว่าอยากจะไม่เกิดเป็นมนุษย์หรอกอยากจะไปสวรรค์หรือบางทีเขาเป็นคนธรรมดาก็ไม่ค่อยดีอยากจะยศถาบรรดาศักดิ์อยากจะเป็นคนยิ่งคนนายอยากจะเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณอยากจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์เป็นนายพลนายพันกันจิตมันก็คิดแต่ก่อนแต่ก็มาถึงอย่างนี้แล้วเป็นอะไรก็ตามเถอะมันก็ต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนแล้วเนาะนึกว่าเมืองมนุษย์ไม่ดีอยากจะไปสวรรค์สวรรค์มีรูปมีนามมันก็ต้องทุกข์อย่างนี้เนาะเมื่อไม่ไปสวรรค์ไปพรหมโลกมีรูปมีนามก็ต้องทุกข์อย่างนี้อารูปภพก็ต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเปลี่ยนต้องแปลต้องแก้ต้องไขกันอยู่เนาะจิตมันก็ปลงไปมันก็นึกเบื่อในกามภูมิเบื่อในรูปภูมิเบื่อในอรูปภูมิเบื่อในขันธ์ทั้งห้าเบื่อในตัวในตนนี่เลยว่าไม่มีชิ้นอะไรที่ดีแล้วเนาะเมื่อเกิดนิพพิทาคือเขาเบื่อใจมันก็เศร้าเมื่อใจเศร้าหงอยเหงาแห้งแล้งนั่นแหละกิเลสมันจึงจะจางไปอันนี้เบื่อนี้โดยอำนาจกิเลสมันจะจางจะลดน้อยลงไปแล้วที่ตั้งของตัณหามันก็หายากมันก็ค่อยจืดค่อยจางลงไปแต่เพราะเมื่อเห็นอย่างนี้เมื่อเห็นว่าไม่ดีเห็นว่าเป็นทุกข์เป็นโทษเห็นว่าเป็นของไม่น่าเอาแล้วจิตใจมันคือจึงจะเบื่อที่เห็นว่าเป็นตัวตนเราเขามันก็จึงจะถอนไปนี่ตัวสักกายทิฏฐิต่อไปอีกไปถึงแก่นที่เก้าจิตใจก็กระวนกระวายไม่เห็นมีอะไรดีใจก็อยากออกอยากหนีอยากหลุดอยากพ้นเมื่อไรจึงจะพ้นจากรูปจากนามจากขันธ์นี้เสียทีเนาะแต่จะทำอะไรก็ไม่ได้ผุดลุกผุดนั่งกระวนกระวายใจขั้นในร่างกายแต่ก็ยังปฏิบัติอยู่นี่เป็นแก่นขั้นที่9ต่อไปถึงแก่นขั้นที่10เมื่อถึงแก่นนี้จะรู้สึกว่าเข้มแข็งมีอาการเหมือนเข็มแทงเจ็บแป๊บๆทางโน้นทางนี้หนักตั้งใจจริงสู้ตายเลยเมื่อถึงตรงนี้มุ่งมั่นที่จะปฏิบัติให้ได้ที่จะให้ได้ผลไม่ยอมท้อถอยแล้วต่อไปอีกจะถึงแก่นที่11เรียกว่าแก่นธรรมถึงแก่นนี้ใจสบายละความดีใจความเสียใจความเบื่อใจไม่ฟุ้งซ่านไม่รำคาญไปเรียบนั่งเพลินเวทนาไม่กวนอุปมาเหมือนรถวิ่งในถนนดีๆหรือเครื่องบินที่ไปเรียบไม่มีมรสุมเข้ามาเลยนั่นแหละเหมือนกับมันอยู่รออยู่บนฟ้าเฉยๆหรือเหมือนกับอยู่เฉยๆเวลาเครื่องบินขึ้นสูงแล้วเรารู้สึกว่ามันเหมือนมันนิ่งๆอยู่เฉยๆไม่เหมือนกับมันไปแต่สังเกตดวงดาวอะไรก็มีเครื่องวัดแต่คล้ายมันไม่ไปไม่มาเลยเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันมาถึงตรงนี้เราจิตสบายเพลินกำหนดพองน้อยอยู่เนาะกำหนดได้ง่ายสะดวกสบายไม่มีกวนกวายเวทนาก็ไม่กวนนี่สังขารุปปิขยานเป็นแก่นที่11แล้วต่อจากนั้นจึงถึงแก่นที่12เรียกว่าอนุโลมญาณหรือสัจจานุโลมิกญาณเมื่อถึงญาณนี้อริยสัจสี่จะเห็นชัดเช่นพองเนาะเริ่มพองกันนี้แหละคือตัวสมุทัยพอพองแล้วมันทนอยู่ไม่ได้พองมากเข้ามาเข้าอันนี้เป็นตัวทุกข์มันดับลงไปตรงไหนตอนไหนผู้ที่รู้ว่าดับลงไปนี่ตัวนี้เป็นมรรคอาการที่ทุกข์กับสมุทัยดับลงไปตัวนี้เป็นนิโรธนี่
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคพร้อมกันเหมือนดับไฟดับเทียนนะเทียนที่เราจุดไว้เนี่ย1ไส้2ขี้ผึ้ง3แสงสว่าง4มืด4อันนี้พร้อมกันชั้นใดก็ดีอริยสัจ4ทำหน้าที่พร้อมกันนี่คือสัจจานุโลมิกญาณนี่เป็นแก่นที่12เมื่อถึงแก่นนี้พระไตรลักษณ์ชัด 100% อริยสัจ 99% ต่อจากนั้นจึงจะถึงแก่นที่13โคตรภูญาณแก่นนี้อยู่ในระหว่างโลกิยะกับโลกุตระเรียกว่าโคตรภูครอบงำโคตรของปุถุชนเป็นปุถุชนมานานแล้วจะทิ้งโคตรของปุถุชนกำลังครอบอยู่แล้วจะขึ้นโคตรอริยะจึงได้เรียกว่าโคตรภูญาณครอบโคตรของปุถุชนไว้ทิ้งโคตรของปุถุชนนิดหนึ่งแล้วเข้าโคตรพระอริยะนิดนึงแต่ยังห่วงกันอยู่คล้ายๆยังกึ่งกลางกันอยู่อุปมาเหมือนโยมชงกาแฟถวายฝ่ายพระช้อนชิมดูรู้รสกาแฟของโยมแล้วหรือชนหรือหุงต้มแกงปลาแกงเป็ดแกงไก่ถวายพระหรือแกงทานก็แล้วแต่โยมเอามาชิมดูช้อนหนึ่งช้อนชานิดนั่นแหละเท่ากับนั้นแหละโคตรภูญาณท่านอุปมาในบาลีว่าเหมือนกับผู้ที่ไปจะถวายสารพระเจ้าแผ่นดินพบพระเจ้าแผ่นดินเห็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วกำลังอยู่ในราชรถหรือในบนหลังช้างแต่ยังไม่ได้ถวายสารเหมือนอย่างนั้นถ้ากำลังได้ถวายสารนั่นคือถึงนิพพานหรือถึงวิมุตติถึงแก่นตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างท่านเรียกว่าโคตรภูญาณในระหว่างโลกิยะกับโลกุตระแต่ว่ายึดนิพพานเป็นอารมณ์1ขณะตอนนี้แหละท่านเรียกว่าโคตรภูเหมือนกับขาของเราขาหนึ่งอยู่นอกบ้านขาหนึ่งอยู่ในบ้านจะบอกว่าอยู่ในบ้านก็ไม่ใช่อยู่นอกบ้านก็ไม่เชิงถ้าเขาบอกอ้าวแม่อยู่ในบ้านอีกขาแม่ขาหนึ่งอยู่นอกถ้าบอกแม่อยู่นอกบ้านอีกขาแม่หนึ่งอยู่ในบ้านเนี่ยเหมือนอย่างนั้นถ้าเป็นพระเนรอยู่ในโบสถ์อ้าวขาหนึ่งอยู่ในโบสถ์ขาหนึ่งอยู่นอกโบสถ์จะว่าอยู่ในโบสถ์ก็ไม่เชิงจะอยู่นอกโบสถ์ก็ไม่ใช่ท่านจึงเรียกว่าโคตรภูญาณนี่ถึงแก่นแล้วจวนนี้จวนแก่นแท้แล้วนะ 99.9 แล้วพอถึงญาณที่14มรรคญาณตรงนี้เรียกว่าแก่นแท้ในที่นี้ 100% แล้วกิเลสมันขาดตรงนี้โลภะโทสะโมหะตายไปตรงนี้จึงได้ชื่อว่าแก่นแท้ของศาสนาแท้หมายความว่าไม่มีวันที่จะกลับมาอีกแล้วเพราะคำว่าแท้นั้นมันแปลว่าเนื้อแท้มันแปลว่าไม่เหลวไหลมันแปลว่าแข็งแกร่งแปลว่าทนทานแปลว่ามั่นคงแปลว่าถาวรเป็นหลักเป็นประธานไม่มีวันที่จะกลับมาอีกแล้วขาดเด็ดไปเลยจึงชื่อว่าแท้จะมาให้เป็นใหม่ไปอีกไม่ได้แล้วขาดก็ขาดไปเลยแหละนี่คือแก่นแท้ของศาสนาในแก่มรรคญาณคือญาณที่14แล้วก็มีนิพพานเป็นอารมณ์ต่อจากนั้นก็เป็นญาณที่15ผลญาณมีนิพพานเป็นอารมณ์2ขณะจิตหรือ3ขณะจิตต่อจากนั้นปัจเจเวคขณะญาณย้อนกลับไปพิจารณากิเลสทีละที่เหลือนี้แหละวิมุตติรสศาสนามีวิมุตติคือความหลุดพ้นเป็นแก่นมีวิมุตติคือความหลุดพ้นเป็นหัวใจของศาสนาในปฏิสัมในพระสูตรสุดหนึ่งพระพุทธเจ้าแสดงถึงเรื่องเปลือกเรื่องกระพี้และเรื่องแก่นพระองค์ก็ตัดอวิมุตตินี่แหละเป็นแก่นของศาสนาเมื่อเป็นอย่างนี้ธรรมเทศนากันนี้ว่าถึงเรื่องแก่นแท้ก็พอจะสรุปใจความได้แล้วถ้าจะว่าในแนวปฏิบัติปริยัติพระไตรปิฎกมี45เล่มมีพระธรรมขันธ์อยู่ 84,000 พระธรรมขันธ์เมื่อจะย่อให้สั้นๆก็ได้3ได้แก่ศีลสมาธิปัญญาย่อให้สั้นที่สุดมี1ได้แก่ความไม่ประมาทนี้เป็นแก่นแท้ในแนวปริยัติยังไม่ใช่ปฏิบัติส่วนแก่นแท้ในแนวปฏิบัติมี3อย่างย่อก็ได้แก่ปัจจุบันรูปนามปัจจลักษณ์มรรคผลนิพพานอย่างกลางก็วิสุทธิ7อย่างพิสดารก็ญาณ16และเมื่อย่อที่สุดแก่นแท้มี1คือวิมุตติใส่เกิดพิสดารก็มี9โลกุตตรธรรม9มรรค4ผล4นิพพานอันนี้เรียกว่าแก่นแท้ของศาสนานะถ้าจะเอาอย่างเดียวกับวิมุตติเอาอย่างเดียวกับนิพพานอันเดียวกันนั่นแหละถึงวิมุตติกับนิพพานนั่นแหละวิมุตติก็ต้องมีนิพพานเป็นอารมณ์เพราะฉะนั้นตอบนิพพานสุดท้ายเลยก็ถูกต้องในบาลีท่านกล่าวไว้ปรมัตถสารังนิพพานังจานิพพานเป็นแก่นแท้ก็ถูกต้องไม่ผิดถ้าไม่ถึงวิมุตติก็ถึงนิพพานไม่ได้ในวิมุตติก็ต้องมีนิพพานจึงจะถึงวิมุตติได้แต่สุดหมายปลายทางแท้ๆต้องการนิพพานเป็นยอดปรารถนาท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย
เทศพุทธเทศกันนี้เทศเดียวต้องการจะอธิบายถึงแก่นแท้ของศาสนาเพราะวันนั้นเทศที่ทำลานอโศกวันวัดธาตุในงานมหาจุฬาลงกรณ์เวลาน้อยไปเทศพุทธาวิจารณาก็ไม่ค่อยได้เข้าแก่นแท้นะเป็นเวลาไม่ค่อยให้ก็เลยถือโอกาสมาบรรยายที่นี่ซะเลยเพื่อให้ญาติโยมได้ฟังแก่นแท้ของศาสนาเท่าที่อาตมาจะนำมาบรรยายได้เพื่อให้ญาติโยมได้คงรู้คงเข้าใจหลายแง่หลายมุมจึงยกหลักฐานในพระไตรปิฎกอัตถกถาและก็ดีกาพร้อมทั้งอธิบายมาขยายความให้ญาติโยมได้สดับรับฟังเป็นการประกอบความรู้ก็นับว่าสมควรแก่การเวลาแล้วก็จะสรุปความอีกครั้งหนึ่งแก่นแท้ในที่นี้ว่าถึงในหลักฐานหมายเอาสัมมาทิฏฐิมีวัตถุ10จนเห็นว่าให้ทานทำบุญนำทานมีผลสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตัวทำดีดีทำชั่วได้ชั่วโลกนี้โลกหน้ามีพระคุณของพ่อของแม่มีเทวดามีผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบมีอันนี้ก็เป็นแก่นเหมือนกันแม้พระที่ตันเทศเข้ากันเป็นอุปนิสัยปัจจัยแก่การสัมมาทิฏฐิ10ข้อนี้ส่งเสริมให้คนตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิก็ชื่อว่าเป็นแก่นแท้ในส่วนเบื้องต้นเพราะคนเราจะได้แก่นแท้ก็ต้องมีความคิดความเห็นที่ถูกต้องเรียกว่ามีความดำริเป็นโคจรดำริถูกจึงจะพบแก่นแท้ดำริผิดไม่พบเลยนันสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายอาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องแก่นแท้ของศาสนามาให้ท่านได้สดับรับฟังก็นับว่าสมควรแก่การเวลาแล้วขอยุติไว้เพียงเท่านี้ในที่สุดนี้โดยอำนาจคุณบศรีรัตนตรัยอติไสยบุญญาเขตและบุญกุศลที่ท่านสาธุชนได้บำเพ็ญมาในระหว่างพรรษานี้ก็ขอจงมาเป็นตบะเดชะปกป้องรักษาให้ญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยเจริญหน่วยราบยศอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติตลอดการเป็นนิจมีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในทานศีลภาวนานำพาตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขกันไพบูลย์กล่าวคือมาพ้นนรพานด้วยกันทุกท่านเทินเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลสุเทพทุกท่านเทศบาลเมืองสุเทพขอเชิญร่วมงานการแข่งขันกีฬาประชาชนตำบลสุเทพประจำปี 2569 สุเทพเกมในวันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคม 2569 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาณสนามกีฬาเทศบาลเมืองสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ภายในงานพบกับการแข่งขันกีฬาหลากหลายประเภทอาทิเปตองกรีฑาและกีฬาพื้นบ้านเพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนประชาชนและผู้สูงอายุได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เสริมสร้างสุขภาพความรักความสามัคคีในชุมชนและรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านร่วมเชียร์ร่วมแข่งขันและร่วมสนุกไปพร้อมกันแล้วพบกันในงานสุเทพเกมวันที่ 15 มีนาคมนี้นะครับขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์วัดพระสิงห์วรมหาวิหารโรงเรียนธรรมราชศึกษาเทศบาลนครเชียงใหม่ร่วมกับกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนปีที่28ประจำปีพุทธศักราช 2569 น้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสเจริญพระชน
มายุ 71 พรรษา ณ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร ตำบลพระสิงห์อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 2 ถึง 13 เมษายน พุทธศักราช 2569 วันพุธที่ 1 เมษายน เวลา 14 นาฬิกา เชิญร่วมพิธีปลงผม ณ อาคารเรืองวิสุทธิ์ โรงเรียนธรรมราชศึกษา วันพฤหัสบดีที่ 2 เมษายน เวลา 8 นาฬิกา ขอเชิญร่วมพิธีบรรพชาเป็นสามเณร ณ พระวิหารหลวง วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร ร่วมเป็นเจ้าภาพบรรพชาสามเณรรูปละ 1,500 บาท หรือถ้าเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร น้ำปานะถวายสามเณรภาคฤดูร้อนทุกรูป ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พระครูปริยัติกิจจาภิวัตรโทรศัพท์ 089-264-2485 หรือบริจาคสมทบทุนได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี โรงเรียนธรรมราชศึกษา เลขที่บัญชี 540-0138-136 ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันแรม12 ค่ำเดือน 4วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่15 มีนาคมพระพุทธศักราช 2569รายการคดีโลกคดีธรรมมีให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้ทุกวันนอกจากรายการคดีโลกคดีธรรมแล้วยังมีรายการธรรมะสาระที่ดีๆอีกเป็นจำนวนมากให้ท่านสาธุชนเลือกรับฟังได้ตลอด24 ชั่วโมงและสามารถรับฟังได้ทุกพื้นที่ของโลกถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพราะแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยนี้ต้องอาศัยสัญญาณโทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องมือในการรับข้อมูลมาถ่ายทอดผ่านโทรศัพท์มือถือของทุกท่านสามารถที่จะเปิดฟังพร้อมๆกันได้ทั้งโลกจะกี่ล้านเครื่องก็สามารถฟังได้จึงขอเชิญชวนศรัทธาสาธุชนถ้าใครต้องการจะรับบุญแบบง่ายๆโดยไม่ต้องออกแรงเยอะแค่เพียงใช้วาจาของเราบอกต่อผู้อื่นให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยไว้ในโทรศัพท์เท่านั้นแค่นี้เราก็ได้บุญแล้วและถ้าผู้ที่เราบอกไปนั้นเขาเปิดฟังรายการต่างๆจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาที่รวมอยู่ในแอปพลิเคชันดังกล่าว40 กว่าสถานีด้วยแล้วเนี่ยบุญนั้นก็จะตกถึงผู้บอกเพิ่มขึ้นมากขึ้นมีคนดาวน์โหลดจากการบอกของเราเท่าไหร่แล้วฟังธรรมะเท่าใดเราก็จะได้รับบุญ
ตามจำนวนเท่านั้นมีแต่จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณลักษณะการกระทำเช่นนี้แหละเรียกว่าdirect บุญคือได้บุญตรงๆตัวเราเลยคล้ายๆกับการค้า direct sell ที่เรียกว่าขายตรงพ่อค้าก็เดินไปตามบ้านเคาะประตูป๊อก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 พ่อแม่พี่น้องมีใครอยู่ไหมคะมีใครอยู่ไหมครับวันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอแล้วก็กล่าวถึงคุณสมบัติของสินค้ายกแม่น้ำทั้ง8มาพูดจนกระทั่งเจ้าของบ้านยอมควักกระเป๋าจ่ายเงินซื้อของนั้นมาใช้ของบางอย่างก็ใช้ดีของบางอย่างก็ไม่ดีตามที่โฆษณาชวนเชื่ออันนี้ถือว่ายังเสี่ยงต่อการสูญเสียแต่สำหรับdirect บุญแล้วไม่มีคำว่าเสียมีแต่ได้อย่างน้อยๆคนที่บอกก็ดีคนที่ดาวน์โหลดแล้วรับฟังก็ดีได้บุญทั้งคู่แล้วถ้าไปบอกต่อกันอีกบุญก็จะเกิดขึ้นเพิ่มอีกไปตามลำดับนี่แหละเขาเรียกว่าdirect บุญใครต้องการบุญแบบง่ายๆสะดวกลงทุนน้อยแต่ได้บุญเยอะบอกต่อให้ผู้อื่นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยได้บุญแน่นอนขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกท่านที่ช่วยกันนำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปมอบให้กับญาติธรรมของเราเพื่อนมิตรสหายญาติพี่น้องลูกหลานของเราเพราะการกระทำเช่นนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสยืนยันไว้ว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงการบอกต่อให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเนี่ยถือว่าเป็นการให้ธรรมะเป็นทานนะโยมถึงแม้ว่าเราจะแสดงธรรมไม่ได้จะกล่าวธรรมไม่เป็นแต่เราบอกให้ผู้อื่นเขามาฟังธรรมะที่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวท่านแสดงเราผู้บอกนั่นน่ะได้บุญบอก1 คนก็ได้บุญ1 คนคนนั้นไปบอกต่ออีกคนหนึ่งเราก็ได้บุญต่อจากนั้นอีกข้ามมาที่เราอีกเขาไปบอกคนอื่นบุญคนอื่นเท่านั้นคนที่3บุคคลที่4 50 500ก็ตกมาถึงเราคนบอกคนแรกเอาสิเห็นไหมนี่แหละจึงเรียกว่าdirect บุญบอกครั้งเดียวแบบบุญกระจายไปทั่วไปหมดช่วยกันนะโยมนะอย่าไปคิดจำนวนอย่าคิดจะได้โยมทำอะไรเนี่ยอย่าคิดจะได้จะเอาแต่จงทำเพื่อให้เพื่อปรารถนาดีต่อเพื่อนของเราพอไม่ใช่ว่าฟังรายการคดีโลกคดีธรรมแล้วไอ้เชื้อเก่าเคยเป็นdirect sellมาก่อนมันขึ้นแหมอยากจะได้บุญเยอะก็เลยหวังซะใหญ่เชียว่าฉันต้องได้บุญขนาดนั้นขนาดนี้เนี่ยแค่คิดก็ผิดแล้วเห็นไหมความอยากมันแทรกอย่าไปอยากโยมทำไปเถอะได้บุญเองบุญก็เกิดขึ้นโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วไม่ต้องให้มีใครมาบีบบังคับหรือว่ามาเรียกร้องที่จะเอามันไม่ได้ยังไงมันก็ไม่ได้หรอกถ้ามันไม่ได้บุญจะดึงยังไงจะยื้อยังไงจะแย่งไงก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นทำเองเลยบอกต่อนะ
ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้กันแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าขออภัยแหมลิ้นมันพันกันแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยสาธุชนผู้ฟังทุกท่านเมื่อวานนี้วันเสาร์ที่14มีนาคมพระพุทธศักราช2569อ่านคำว่าพศให้เต็มๆอย่างอาตมาอ่านนะนักจัดรายการวิทยุของสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาพวกท่านทั้งหลายควรเป็นแบบอย่างให้ประชาชนอ่านให้เต็มพระพุทธศักราชให้มีคำว่าพระนำหน้าเป็นการเทิดทูนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่ว่าผู้ดำเนินรายการนี่อยากจะเป็นหนึ่งอยากจะเท่อยากจะดังไม่ต้องดังแล้วอาตมาเนี่ยเขารู้จักกันทั่วอยู่แล้วเพราะเป็นผู้ดำเนินรายการสถานีโทรทัศน์อยู่ไม่จำเป็นหรอกท่านไม่ใช่ดังครับแต่มันจำเป็นครับเพราะพวกเราถูกตัดรอนตัดทอนกันมาโดยตลอดแต่เราไม่รู้ตัวกันเองคำว่าโรงเรียนวัดมีวัดนำหน้าก็ถูกตัดทิ้งพวกเราก็เฉยมีไม่เฉยอยู่ไม่เท่าไหร่หรอกก็คือกลุ่มพวกอาตมานี่แหละไปทักท้วงไปต่อต้านเขาย้ายพระพุทธรูปออกจากห้องทำงานของรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยที่ตั้งมาอยู่เป็น100 ปีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5พระราชทานไว้ให้มันก็ย้ายออกเราก็ต้องไปทักท้วงแล้วก็นำกลับมาก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นองค์เดิมหรือเปล่าเพราะคุณย้ายออกไปแล้วเพราะเดี๋ยวนี้เขาล่ำเขาลือกันว่ามีการปลอมแปลงเหมือนกับของเดิมเป๊ะเลยโยมมันมีนะอาตมาก็ไม่มั่นใจนะโยมแต่เอาละยังไงก็คือรูปเคารพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราอัญเชิญกลับคืนมาได้ก็ดีแต่อย่าให้ผีไล่ออกไปอีกนะบอกไว้ก่อนนะเนี่ยพระพุทธนวราชบพิตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ที่พระองค์ทรงพระราชทานไว้ทั่วราชอาณาจักรที่ศาลาว่าการต่างๆในจังหวัดต่างๆยังประดิษฐานอยู่ในศาลากลางจังหวัดเหมือนเดิมไหมหรือหายไปแล้วฝากข้าราชการในศาลากลางจังหวัดต่างๆทั่วประเทศสืบดูหน่อยนะช่วยกันดูหน่อยเป็นพระพุทธรูปพระราชทานจากองค์พระประมุขของชาติแต่ไม่รู้ผีหาซาตานที่ไหนมันมาขโมยเอาไปหรือมันย้ายไปไหนจากศาลาว่าการของจังหวัดนั้นๆหรือเปล่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะเรื่องใหญ่นะฮะที่มาพูดไม่ใช่พูดเพื่อที่จะหาเรื่องใครหรอกแต่อยากมีเรื่องเองคนที่ทำอย่างนั้นนะถือว่าเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นแผ่นดินตัวเองนะก็ไม่ควรจะอยู่ให้มันหนักแผ่นดินนะคนที่ทำแบบเนี้ยไปย้ายพระพุทธรูปประจำศาลากลางจังหวัดต่างๆออกไปเนี่ยพวกนี้ไม่ควรจะอยู่บนแผ่นดินนี้หรอกเพราะมันหนักอยู่ไม่ไหวแม่ธรณีรับไม่ไหวคนพวกเนี้ยน่ากตัญญูไงมาอยู่บนผืนแผ่นดินของเขาแล้วไม่รู้จักบุญคุณของแผ่นดินทำอะไรเลอะเทอะเนี่ยย้ายพระพุทธรูปออกจากสถานที่สำคัญของชาติเนี่ยเห็นไหมเลอะเทอะไอ้พวกเนี้ยทำอะไรกันเนี่ยไม่ว่าใครทั้งนั้นจะใหญ่โตยังไงก็ถือว่าเลอะเทอะทั้งนั้นแหละนะอาตมาไม่ยินดีด้วยหรอกกับการกระทำเช่นนั้นเพราะถือว่าเป็นการลบหลู่ประเทศชาติบ้านเมืองนี้การกระทำต่อพระพุทธปฏิมาโดยเฉพาะพระพุทธปฏิมาที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ได้พระราชทานไว้ให้ด้วยแล้วเนี่ยใครที่ไปทำเช่นนั้นน่ะอาตมาไม่อยากจะพูดคำนี้เลยเดี๋ยวโยมรับกันไม่ได้คือไม่ดีสุดๆเอาอย่างนี้แล้วกันอาตมาจะไม่พูดว่าเลวสุดๆนะโยมไม่ดีสุดๆนั่นหน่อยแล้วกันเพราะโยมฟังกันไม่ค่อยได้สมัยนี้ฟังภาษาไทยกันไม่ค่อยได้อาตมาก็พยายามจะพูดให้เป็นภาษาไทยมากที่สุดโยมก็ว่าพูดหยาบกันอีก
ไม่รู้จะพูดยังไงนะญาติโยมเรานี่ก็เหมือนกันไหลไปตามกระแสกันหมดเลยอยู่เป็นคนไทยน่ะดีแล้วโยมอย่าไปเป็นพวกคนเทศต่างชาติต่างศาสนาต่างลัทธิเลยความรู้สึกนึกคิดอะมันเป็นไทยๆอย่างเรานี่แหละไม่ต้องไปโอ้ยอะไรกันนักหนาภาษาไทยเราก็ดีๆกันอยู่แล้วเราก็พูดกันมาด้วยความจริงใจตรงไปตรงมาแต่พออยู่มากลับกลายเป็นคำพูดอะไรนะเขาเรียกคำพูดที่หยาบโลนอะไรต่างๆว่าไปนู่นอย่างคำว่าส้นอย่างเงี้ยเอาอีกคำหนึ่งมาใส่ก็หาว่าหยาบอีกก็มันเป็นภาษาไทยมันหาว่าภาษาไทยเราหยาบก็เลยไม่พูดกันเนี่ยนั่นแหละก็ตามกันมานั่นแหละแต่มาก็ไม่พูดหรอกเพราะว่าคนไทยรับไม่ได้ภาษาไทยบ้านตัวเองแท้ๆเอาไม่พูดแล้วกันโยมเดี๋ยวญาติโยมก็ว่าอาตมาอีกพูดคำหยาบโยมก็ติดเชื้อเข้ามาเหมือนกันเอานะโยมนะยังไงก็ตามอย่างที่ได้ปรารภในเบื้องต้นว่าการบอกต่อให้ผู้อื่นได้รับสิ่งดีๆเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ดีในที่นี้เนี่ยอาตมาภาพไม่ได้หมายถึงดีตามที่คุณถือกันนะแต่ดีตามหลักการที่ถูกต้องหลักการที่ถูกต้องในโลกใบนี้มีอยู่หลักการเดียวคือพุทธศาสตร์เป็นหลักที่ถูกต้องที่สุดเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นคือผู้รู้ขออภัยท่านผู้ฟังคือผู้รู้ที่สุดในจักรวาลทุกจักรวาลของยูนิเวอร์สทั้งหมดไม่มีใครที่จะรู้เกินพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศาสดาใดๆในบรรดาจักรวาลสกลจักรวาลทั้งหลายทั้งปวงทั้งในโลกทั้งนอกโลกทั้งดวงดาวไหนเนี่ยก็ไม่รู้เท่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรอกจริงๆถ้าหากอยากจะรู้จริงอยากจะพิสูจน์ก็อธิษฐานจิตสิอธิษฐานเลยพุทโธโหหิอนาคโตอนาคตข้าพเจ้าจงเป็นพระพุทธเจ้าอธิษฐานอย่างเงี้ยโยมตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วก็บำเพ็ญบารมีไปและไม่ต้องถามนะว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จไม่มีคำถามนี้สำหรับบำเพ็ญบารมีเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้ายังมีคำถามนี้อยู่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยไม่ต้องมาบำเพ็ญหรอกเสียเวลาเปล่าถ้าผู้บำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์เพื่อจะบรรลุเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาจะไม่ถามว่าเมื่อไหร่แต่เขาจะทำอย่างเดียวบำเพ็ญอย่างเดียวบำเพ็ญบารมีอย่างเดียวเลยยอมทุกอย่างเลยแต่ไม่ใช่ยอมเหมือนคนไม่มีปัญญานะพระโพธิสัตว์นี่คือบุคคลที่มีปัญญาเฉียบแหลมมากเกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เป็นผู้นำจ่าฝูงสังเกตดูเถอะสัตว์ตัวที่เป็นผู้นำจ่าฝูงมันฉลาดอย่างกรดน่ะนั่นแหละเขาเรียกว่าบารมีธรรมของเขาอาจจะเป็นพระโพธิสัตว์มาอุบัติเป็นหัวหน้าของฝูงสัตว์โขลงสัตว์เหล่านั้นก็ได้มีนะโยมไม่ใช่ไม่มีนี่เรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องแต่งขึ้นมาเป็นนิทานเหมือนใครที่มันกล่าวหาชาดกของพระไตรปิฎกของเราอัตถกถาดีกาของเราเนี่ยหาว่าเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาใหม่บ้างหาว่าเป็นนิทานหลอกเด็กบ้างหาว่าอย่างเงี้ยปากพล่อยใครที่พูดอย่างเงี้ยไม่รู้จริงไม่ได้ศึกษาไม่ได้เล่าเรียนกับเขาแล้วก็มามั่วไปบอกคนอื่นให้หลงผิดให้หลงเชื่อเนี่ยอย่าไปเชื่อนะโยมพระไตรปิฎกอัตถกถาดีกาคันถีโยชนาศรัทธาวิเศษทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านสืบสารรักษาต่อยอดกันมาด้วยชีวิตใช้ความเพียรพยายามถ่ายทอดและรับสิ่งเหล่านี้กันมาเป็นมรดกตกทอดมาโดยลำดับจนถึงรุ่นพวกเราทุกวันนี้โยมต้องขอบคุณพระสงฆ์สามเณรคฤหัสถ์ที่เขาศึกษาเล่าเรียนทรงจำพระไตรปิฎกและศึกษาภาษาบาลีกันด้วยนะให้รู้คุณของเขาเหล่านี้ด้วยเพราะเขาเหล่านี้แหละจึงทำให้เราเนี่ยมีพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มาศึกษาและปฏิบัติจนเป็นผลสำเร็จตามอัตภาพของเราได้ถ้าไม่มีท่านมหาปรริญญาเหล่านี้พวกเรานะหรือเรียบร้อยไม่มีวันหรอกที่เราเนี่ยจะมีสติมีปัญญารอบรู้สิ่งเหล่านี้ได้เพราะฉะนั้นให้พวกเราช่วยกันสืบสารรักษาต่อยอดสิ่งเหล่านี้กันต่อไปนะใครมีกำลังความสามารถอย่างไรก็ช่วยกันส่งเสริมสืบสารรักษาต่อยอดกันอย่างนั้นพระสงฆ์สามเณรแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาที่มีความสามารถไปนั่งศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านพระปริยัติธรรมได้ก็ไปนั่งเรียนเขียนอ่านกันเมื่อเรียนเขียนอ่านจบแล้วก็นำมาถ่ายทอดมาบอกมาสอนมากล่าวมาแสดงมาเทศนามาปาฐกถามาบรรยายมาเสวนาให้ผู้อื่นได้รู้สิ่งเหล่านั้นด้วยก็เป็นบุญกับบุญโดยส่วนเดียวนี่คือการสืบสารรักษาต่อยอดภารกิจบุญที่บรรพชนเราสืบสารรักษาต่อยอดกันมาแบบนี้เราก็จะต้องรักษากันต่อไปสืบสารกันต่อไปต่อยอดกันต่อไปนะใครมีหน้าที่อย่างไรก็ทำกันไปอย่างนั้นใครที่ไม่มีโอกาสไม่มีเวลามานั่งศึกษาเล่าเรียนเหมือนอย่างครูบาอาจารย์ท่านเราก็สนับสนุนเป็นภัตตาหารเป็นน้ำปานะเป็นเครื่องอาศัยที่จำเป็นที่ท่านจะต้องใช้ต้องจ่ายต้องอะไรต่างๆถวายไปเถอะโยมไม่ต้องไปฟังพวกอีแร้งอีกามันพูดหรอกว่าถวายปัจจัยพระแล้วเป็นบาปพระที่รับปัจจัยนั้นก็เป็นมหาโจรพวกอีแร้งอีแร้งอีกามันจะมักจะพูดว่าอย่างเงี้ยพวกเราอย่างเงี้ยเพื่อจะตัดรอนประโยชน์ที่เราจะควรมีควรได้เพราะฉะนั้นอย่าไปฟังพวกอีแร้งอีกาพวกนี้นะโยมนะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมีแต่จะเสียประโยชน์ด้วยถ้าโยมไปเชื่อคนพวกนั้นอีแร้งอีกาพวกนั้นนะบุญโยมก็จะไม่ได้ใจโยมก็จะตกต่ำเพราะมันเกิดความรังเกียจพระสงฆ์และคฤหัสถ์ญาติโยมที่กระทำกันอยู่อย่างเนี้ยแล้วสืบสารรักษาพระศาสนากันมาได้ก็เพราะเราทำกันอยู่อย่างเนี้ยมันเลวทรามต่ำช้าตรงไหนการถวายปัจจัยพระและพระรับปัจจัยโยมไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อพระศาสนาเนี่ยมันเลวทรามยังไงถึงมาด่ากันอยู่เนี่ยไอ้พวกอีแร้งอีกาด่าว่าเป็นพระว่าเป็นมหาโจรคนที่ถวายก็เป็นบาปมันเอาตรรกะวิบัติที่ไหนมาจากโลกไหนก็ไม่รู้มาเที่ยวเป่าหูคนโง่ให้หลงเชื่อกันอยู่ในบ้านในเมืองทุกวันเนี้ยโยมจำไว้นะใครก็ตามที่มันพูดในลักษณะที่กล่าวมาเนี่ยไม่ว่าพระไม่ว่าโยมทั้งนั้นน่ะพวกนี้ไม่ได้หวังดีต่อพระศาสนาในชาติบ้านเมืองเราหรอกมันมีแต่ความอิจฉาริษยามีแต่ความอาฆาตพยาบาทจองเวรทำลายร้างถึงแม้รูปลักษณ์ภายนอกมันดูดีมีสกุลรุนช่องแต่ใจกับปากเนี่ยมันต่ำซามยิ่งเสียกว่าอะไรอีกทำไมจึงพูดอย่างเนี้ยทำไมอาตมาถึงต้องปากจัดแบบนี้ด้วยก็จัดกับไอ้คนที่มันทำลายพวกเรานี่แหละมาว่าพระเป็นมหาโจรมาว่าโยมเราที่ถวายพระเป็นพวกคนบาปเนี่ยอาตมาก็ว่าไอ้คนพวกเนี้ยญาติโยมน่ะไม่โดนหรอกเพราะโยมทำบุญกันอยู่แล้วให้ทำต่อไปโยมพระสงฆ์ไม่ใช่เทวดานะไม่ใช่โอปปาติกะนะโยมเกิดขึ้นมาแล้วโตทันทีแล้วไม่ต้องกินไม่ต้องใช้จ่ายไม่ต้องมีอะไรนะไม่ใช่เป็นคนเหมือนโยมนั่นแหละแต่เปลี่ยนสภาวะมาเป็นนักบวชให้มีสัญลักษณ์มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนเฉพาะตนแล้วก็ใช้ศีลเป็นเครื่องอยู่ก็ต้องมีการสำรวมระวังในการพูดการคิดการทำต่างๆให้พอเหมาะพอควรแก่อัตภาพแก่พระธรรมวินัยการถวายปัจจัยพระสงฆ์ให้ไปใช้จ่ายในปัจจัยอื่นๆที่จำเป็นในยุคปัจจุบัน
ถือว่าเป็นบุญนะ แต่ไอ้พวกใจบาปมันบอกว่าไม่ได้บุญแล้วก็เป็นบาปด้วยนี่ไอ้พวกใจบาปมันก็พูดแต่เรื่องบาปนั่นแหละโยมไอ้เรื่องดีๆมันไม่เคยพูดหรอกไอ้พวกเนี้ยนะเอาดีพูดแต่พวกตัวเองไงแล้วก็ความชั่วก็โยนให้คนอื่นเขาไอ้คนประเภทนี้มันหวังดีหรือเปล่าล่ะโยมลองคิดดูที่มันหวังดีต่อพวกเราเปล่าแล้วจะมาให้อาตมาว่าได้ไงใช่ไหมแล้วมานั่งกันเฉยๆทนกันอยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่เราไม่ใช่อรหันต์เนี่ยอาตมาก็ไม่ใช่โสดาบันด้วยยืนยันมาโดยตลอดว่าเป็นพระปุถุชนนะแล้วก็พร้อมที่จะตอบโต้แล้วก็แก้ไขสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดโดยเฉพาะแก้ไขความคิดหรือทิฏฐิของพวกเราที่ถูกพวกนี้มันล้างสมองกันมานานเนี่ยให้พวกเราได้กลับมายืนอยู่ณจุดของพวกเรากันให้ถูกต้องเหมือนเดิมอย่าไปหลงไปเชื่อไอ้สื่อประเภทพวกนี้แมลงวันพวกนี้ข้างนอกมันดูดีนะดูเป็นผู้ดีเชียโอ้ยแต่ละคนเนี่ยดูเป็นผู้รากมากดีแต่ปากวาจาเนี่ยเป็นไงมองเข้าไปข้างในไม่รู้มีหนอนหรือเปล่าไม่รู้ว่าชัยอยู่เนี่ยออกมาแต่ละคำก็พระเลวพระชั่วพระอนุนไอ้นี่อะไรต่างๆด่าแต่พระว่าแต่พระตำหนิแต่พระโยมมันจะเอาพระให้ตายยังไงไม่รู้แค่รับปัจจัยญาติโยมมันก็ด่าทั้งวี่ทั้งวันทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วนะมันก็ว่าเป็นมหาโจรอยู่น่ะแต่เป็นใครอย่างไรโยมก็ไปถามอปปสกันเองนะจดเบอร์กันไว้หรือยังเคยบอกไปตั้งหลายรอบแล้วนะโยมไม่จดไว้ก็ช่วยไม่ได้แล้วอาตมาไม่บอกบ่อยๆหรอกแค่บอกแค่นี้ก็พอว่าไปถามเขานั่นน่ะเขามีข้อมูลเขารู้หมดแหละว่าพวกนี้เป็นใครยังไงมาจากไหนส่วนโยมจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่จะไปปกป้องเขาก็แล้วแต่นะอาตมาไม่ได้ห้ามก็จะได้รู้ไงว่าเป็นพวกเดียวกันคนที่ไปพูดปกป้องเขาว่าจะได้รู้ไว้แล้วจะได้พูดจาให้มันถูกตัวหน่อยว่าเป็นใครยังไงนะไม่ได้นะโยมนะเรื่องของวัฒนธรรมจารีตประเพณีวิถีชีวิตของพวกเราคนไทยที่เราสืบสานรักษาต่อยอดวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามเหล่านี้กันมาช้านานแสนนานกว่าจะมาเป็นรูปเป็นร่างกันได้อยู่ๆก็จะมาพังทลายเพราะไอ้ปากพล่อยๆของคนพวกนี้ไม่กี่คนเนี่ยมันคุ้มไหมล่ะถามหน่อยว่ามันคุ้มไหมไม่คุ้มเลยอย่าไปคล้อยตามคนพวกนั้นดินี่ฟังครูบาอาจารย์ท่านเทศท่านแสดงท่านกล่าวอยู่ในสถานีวิทยุต่างๆเนี่ยแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยที่ให้ดาวน์โหลดกันอยู่เนี่ยนั่นแหละฟังเขาไปเถอะไม่มีเสียหายเลยนะดีๆทั้งนั้นอย่างวัดบ้านปลาคูนเมื่อวานเนี้ยท่านทำบุญสถานีวิทยุญาติโยมก็นำกองพระป่ามาทอดถวายกันหลายต่อหลายครอบครัวนำต้นพระป่าสวยงามเลยเดินเข้ามาภายในศาลากองอำนวยการแล้วก็มาตั้งไว้ที่โต๊ะรับบริจาคมากบ้างน้อยบ้างเห็นแล้วชื่นใจเหลือเกินโยมชื่นใจแทนท่านพระครูสมุนิติศาสตร์ยานิสโรผู้อำนวยการสถานีวิทยุวัดบ้านปลาคูนท่านองค์นี้หนังเหนียวนะโยมข้างหลังท่านอยู่สักเต็มเลยโอ้ดีๆทั้งนั้นเลยยันเนี่ยโยมเคยเอามีดไปลองฟันดูบ้างหรือยังอย่าไปฟันนะโยมบาปนะพูดเล่นนะถือว่าท่านนี่ก็เป็นไม่ธรรมดาแล้วกันนะเนี่ยท่านพระครูสมุนิติศาสตร์เนี่ยสมัยเป็นวัยรุ่นเนี่ยเอาหน้าดูเหมือนกันนะเนี่ยท่าทางเนี่ยนั่นแหละแต่ท่านมาบวชแล้วเนี่ยโยมไม่ต้องกลัวหรอกฤทธิ์เดชท่านหมดไปตั้งนานแล้วจะเหลือแต่ปาฏิหาริย์นั่นแหละโยมท่านที่มีอยู่ตอนเนี้ยรู้ไหมอะไรปาฏิหาริย์น่ะของท่านพระครูอนุสาสนีปาฏิหาริย์นี่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องสรรเสริญเหลือเกินเลยอนุสาสนีปาฏิหาริย์เนี่ยคืออะไรรู้ไหมอนุสาสนีปาฏิหาริย์คือการแสดงธรรมเป็นอัศจรรย์ก็คือการเผยแผ่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละเป็นอัศจรรย์คนที่ฟังสถานีวิทยุวัดบ้านปลาคูนไม่เคยรู้ธรรมะมาก่อนพอฟังแล้วรู้กันหมดเลยพอรู้แล้วก็เกิดศรัทธามีปัญญาพอมีปัญญาก็รู้ว่าอะไรควรจะทำอะไรไม่ควรท
อะไรควรสนับสนุนอะไรไม่ควรสนับสนุนโยมก็แห่กันมานำปัจจัยมาบำรุงสถานีวิทยุวัดบ้านปลาคูนเมื่อวานนี้ทราบว่าได้หลายหมื่นหลายแสนอยู่นะไม่รู้แสนอะไรนะก็ไปฟังท่านพระครูประกาศเอาก็แล้วกันนะโยมเนาะอาตมาก็ไม่ได้ทราบตัวเลขแต่ว่าทางอาตมาเองก็ได้ร่วมทำบุญไปจำนวนหนึ่งกับทางสถานีวิทยุเมื่อวานก็พาโยมแม่ของอาตมาไปด้วยโอ้ยโยมแม่ของท่านพระครูนิสมุนิติศาสตร์นี่ดีอกดีใจใหญ่จะอาตมาไปต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีนั่งเมานั่งคุยกับโยมแม่อาตมาเป็นวรรคเป็นเวรสนุกสนานส่งภาษาลาวกันโอ้ยเป็นอย่างน้ออายุเท่าใดน้อเจ้าอะไรก็ว่ากันไปอาตมาก็พูดไม่ค่อยเป็นหรอกโยมอย่าเพิ่งหัวเราะนะโยมชาววัดบ้านปลาคูนโยมแม่สุบินแสงสาคูก็ได้รับล็อกเก็ตหลวงพ่อพระพุทธเมตตาจากประเทศอินเดียอาตมามอบไว้ให้กับโยมที่ทำบุญกองทุนละ 1,000 บาทหรืออะไรก็แล้วแต่เธอโยมอาตมาก็ให้ญาติโยมไว้จำนวนหนึ่งใครทำบุญเข้าสถานีวิทยุวัดบ้านปลาคูนนะจำนวนเท่านี้แล้วแต่โยมแม่สุบินท่านกำหนดเถอะโยมก็ได้เหรียญล็อกเก็ตล้อมเพชรหลวงพ่อพระพุทธเมตตาเนี่ยเป็นเข็มกลัดนะสวยงามมาก1ล็อกเก็ตหรือ1อันโยมก็ติดต่อไปที่สถานีวิทยุวัดบ้านปลาคูนแล้วกันไม่รู้หมดหรือยังนะเนี่ยเพราะมีไม่เยอะโยมมีไม่เท่าไหร่เองมันไม่กี่สิบชิ้นน่ะเพราะว่ามันยังเหลือน้อยแล้วมันไม่มีนะมีมาแค่นั้นแหละก็นำมาร่วมบุญกับทางสถานีวิทยุก็ยังไงก็ตามนะญาติโยมขอให้ญาติโยมชาวบ้านปลาคูนตำบลท่าหาดยาวอำเภอโพนทราย101ชาวทุ่งกุลาร้องไห้ที่ฟังรายการอยู่นะมาช่วยกันโยมช่วยกันทำรงรักษาหอกระจายธรรมอาตมาเนี่ยไม่เรียกสถานีวิทยุหรอกจริงๆแล้วต้องใช้คำว่าหอกระจายธรรมของวัดบ้านปลาคูนเนี่ยให้มีความเจริญมั่นคงแข็งแรงแล้วก็ให้วัดบ้านปลาคูนเนี่ยเป็นหลักชัยให้แก่พวกเราให้ลูกหลานของเราต่อไปสิ่งที่จะทำให้วัดบ้านปลาคูนดำเนินกิจกรรมช่วยเหลือสังคมอบรมลูกหลานอบรมศีลธรรมลูกหลานเยาวชนของเราต่อไปในอนาคตก็คือแรงสนับสนุนของญาติโยมเรานี่แหละพี่ป้าน้าอาพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเด็กของเยาวชนนี่แหละเวลามีงานมีการก็มาร่วมงานร่วมบุญกันครั้งหนึ่งหลังจากว่างจากไร่จากนาจากภารกิจต่างๆแล้วเดือนมีนาคมเมษายนเนี่ยมันแห้งแล้งนาก็ไม่ได้ลงสวนก็ไม่ได้ทำไร่ก็ไม่ได้ไถเพราะมันไม่มีน้ำส่วนมากนะโดยเฉพาะทุ่งกุลาเนี่ยเขาว่ามันแห้งแล้งจริงๆฤดูแล้งทีนึงแต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่รู้เป็นยังไงนะระบบน้ำระบบท่าก็คงจะเข้าถึงกันได้มากขึ้นนะโยมก็มาร่วมสนับสนุนทำบุญส่งเสริมการเผยแผ่ธรรมะที่สถานีวิทยุวัดบ้านปลาคูนกันนะโยมนะใครมาไม่ทันในวันงานก็มาภายหลังได้ทางสถานีวิทยุนั้นท่านพระครูก็จะอยู่รับศรัทธาของญาติโยมได้อย่างต่อเนื่องตลอดไปนะโยมแต่ถ้าโยมอยากจะได้เบอร์โทรศัพท์ของผู้อำนวยการสถานีวิทยุวัดบ้านปลาคูนโยมก็เตรียมจดหมายเลขโทรศัพท์ไว้ได้เลยเดี๋ยวอาตมาจะบอกให้นะแล้วโยมก็โทรมาสอบถามครูบาอาจารย์ว่าจะให้โยมช่วยเหลือส่วนใดอย่างไรก็ขอให้พระคุณเจ้าจงแจ้งจงบอกกับโยมมานะถ้าโยมช่วยได้ทำได้โยมก็จะทำให้เลยแต่ถ้ายังช่วยไม่ได้ก็จะไปบอกบุญให้ญาติธรรมเพื่อนมิตรสหายรวมกันแล้วค่อยนำกองพระป่ามาทำให้อะไรอย่างเนี้ยโยมก็โทรไปคุยกับท่านได้เลยหมายเลขโทรศัพท์นะวัดบ้านปลาคูน0811839
อาตมาบอกช้าที่สุดในโลกแล้วนะโยมถ้าจดไม่ทันเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอาตมาก็คงบายบายแล้วเนาะจดให้ทันโยมเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเวลาสงสัยอะไรก็โทรศัพท์มาถามที่สถานีได้เลยสมมุติว่าสงสัยรายการคดีโลกคดีธรรมก็โทรมาถามท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุโยมมาถามเลยว่าพระรูปนี้มาจากไหนทำไมพูดจาแบบเนี้ยท่านให้มาออกอากาศได้ยังไงเดี๋ยวท่านอาจารย์พระครูสมุนิติศาสตร์ญาณิสโรก็จะตอบปัญหาโยมคนนั้นเองเหมือนกับท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจสถานีวิทยุวัดฝายหินนั่นน่ะเป็นตัวอย่างรายการคดีโลกคดีธรรมพูดรายการไปพูดรายการมามีคนโทรศัพท์มาท้วงติงที่พระครูสมุวิสุวัตชงเชงขมงเขม็งชิงชังชุงเชงช่างเสียงนี่โอ้ยแปลนไปหมดเลยพระครูท่านพูดเพียงไม่กี่คำเท่านั้นแหละวางหูหนีไปเลยโยมนั่นไม่ต้องพูดอะไรเยอะโยมคนพวกนี้พูดสั้นๆง่ายๆนะเพราะว่าใจเขาเปราะบางคนพวกนี้ใจเขาไม่ได้เข้มแข็งพอหรอกนะเพราะฉะนั้นยิงคำตอบไปให้มันเด็ดสักคำสองคำนั่นแหละคนพวกนี้ก็อยู่ไม่ได้หงายท้องผึ่งโยมนะท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจเนี่ยรับโทรศัพท์รายการคดีโลกคดีธรรมเนี่ยบ่อยหมายถึงรับญาติโยมที่เขาฟังนะเขาสงสัยอย่างโน้นอย่างนี้พระครูก็ช่วยตอบให้อะไรให้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจไว้ณโอกาสนี้ด้วยที่คอยเป็นธุระให้กับรายการคดีโลกคดีธรรมด้วยดีเสมอมาต้องกราบแล้วกราบอีกขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูเนี่ยท่านเป็นพระที่มีความขยันทำงานสื่อมากๆเลยโยมสังเกตดูเถอะโยมมาสังเกตดูท่านทำงานเนี่ยไองานอื่นเนี่ยยังเป็นรองนะแต่งานเผยแผ่พระศาสนาของท่านเนี่ยท่านรักจริงๆสถานีวิทยุวัดฝายหินเนี่ยอย่าว่าแต่ของตัวเองเลยนะวัดตัวเองเนี่ยมีกิจกรรมอะไรเนี่ยถ่ายทอดน้อยมากแต่ส่วนมากก็นู้นนะไปถ่ายทอดให้กับวัดครูบาอาจารย์ต่างๆต่างอำเภออะไรต่างๆเนี่ยเผลอๆก็ข้ามจังหวัดไปด้วยไปถ่ายทอดให้เขาทั้ง Facebook ไลฟ์ทั้งอะไรต่างๆทั้งวิทยุเนี่ยใจท่านรักไงเพราะท่านรู้เมื่อมีเครื่องมือแล้วที่ทันสมัยแล้วท่านก็เอาไปช่วยวัดวาอารามต่างๆให้ประชาสัมพันธ์ให้ประกาศให้อะไรให้ในงานเลยพอญาติโยมได้ดูได้เห็นภาพได้อะไรก็เกิดศรัทธาเริ่มใสก็ไปทำบุญกันเห็นไหมนี่แหละเขาเรียกว่าบุญต่อบุญพวกเรานี่เน้นการทำบุญโยมเราจึงได้บุญกันทุกวันส่วนคนที่ทำบาปก็ทำบาปกันทุกวันก็ได้บาปกันทุกวันเหมือนกันบุญกับบาปเป็นผลนะเป็นผลโยมการกระทำคำพูดจิตนึกคิดนะเป็นเหตุทีนี้เราสร้างเหตุอะไรล่ะสร้างเหตุดีหรือเหตุไม่ดีถ้าสร้างเหตุดีผลก็จะเป็นผลที่ดีแน่นอนแต่ถ้าสร้างเหตุที่ไม่ดีผลมันจะออกมาดีได้ไหมเล่าโยมไม่ได้มันก็ไม่ดีตามไปด้วยเป็นผลตามไปด้วยเห็นไหมหลักลอยิกหรือว่าหลักเหตุผลหรือตรรกะง่ายๆโยมนะไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอกวิชาตรรกะวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยอาตมาเนี่ยเรียนเก่งนะคณิตศาสตร์เนี่ยสมัยเป็นเด็กนักเรียนน่ะอาตมารู้ตัวเลยว่าเรียนเก่งชอบมากเลยบวกลบคูณหารเนี่ยนะ2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 7 14 2 8 16 2 9 18 2 7 21 2 11 22 22 24ท่องสูตรคูณกันใช่ไหมก็ได้แค่แม่12นั่นแหละโยมตอนนี้หลายๆคนก็ท่องไม่ได้แล้วใช่ไหมเอาแม่9สิโยมแม่9 919 92 18 93 27 94 36 95 15 96 54 97 63 98 72 99 81 90 99 99อะไรเนี่ยนะอาตมาก็ลืมได้ไหมมันเคยท่องได้แล้วเดี๋ยวมันทบทวนแป๊บเดียวมันก็ท่องได้โยมนะมันสัญญามันมีอยู่ข้างในเนี่ยมันดึงมาใช้ได้
เพียงแค่ทบทวนข้างนอกตาเราเห็นตัวหนังสืออักษรนั่นแหละแล้วก็ท่องตามวาจากล่าวตามกระทุ้งเข้าไปลงไปสู่ที่ใจไปกระตุ้นตัวสัญญาเอาสัญญาเก่ากลับขึ้นมาเดี๋ยวท่องได้หมดกอไก่ขอไก่ขอขวดขอควายขอคนขอระฆังงองูจอจานชอฉิงชอช้างโซโซชอเชยยอหญิงรอเชดาตัวประตักถอฐานทอนอมุโทตัวพระเท่านอนเนนดอเด็กตอเต่าตอตุงตอทหารตอตงนอหนูใบไม้ปอปลาปอพึ่งฝอฝาปอพันปอฟันเห็นไหมมันจำได้ถ้าเราทบทวนนี่อัตโถอัครสัญญาโตคราปาทโยเอกจตาลีสังตโถทันตาสระอัฏฐะละหุมัตตาตโยรัสสาเยทีคาเสนเสสาปัญญชนาวคาปัญจปัญจโสมันตาอังอิติอินิคาหิตังพระสมัญญาปโยเคปุพพมโทธิตะมัสรังสเรนะวิโยชเยนี่หลายคนไม่รู้นะท่องอะไรเนี่ยเป็นมนต์บทไหนเลยพระคุณเจ้าท่านพระอาจารย์ผมไม่เคยได้ยินเลยคืออะไรกัจจายนสูตรครับใครที่เคยเรียนบาลีใหญ่จะต้องท่องสูตรพวกเนี้ยจนกระทั่งจบ500กว่าข้อท่องปากเปล่าต้องจำให้ได้ทั้งหมดนะโยมเนี่ยอย่างที่มาท่องเมื่อกี้เนี่ยนะจำได้นะจำได้สัญญาเก่ามันมีอยู่ไปรื้อฟื้นแป๊บเดียวไปหยิบหนังสือมาทวนปุ๊บเดี๋ยวก็ได้แล้วเราเคยทำได้แล้วเคยท่องได้แล้วไม่ลืมโยมไม่มีลืมสัญญามันจำไว้อยู่ข้างในเป็นเมมโมรี่การ์ดอย่างดีและมีจำนวนอันลิมิตสัญญาของคนเราเนี่ยโยมสัญญาขันเนี่ยของมนุษย์เราเนี่ยและสัตว์ทั้งหลายมันเป็นอันลิมิตมันเป็นบิ๊กดาต้าที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลก็คืออยู่ในจิตของเรานี่แหละหลายคนไม่เชื่อนะเรื่องเนี้ยจริงๆนะเป็นอย่างนั้นจริงๆญาติโยมไม่เช่นนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงระลึกชาติได้กลับไปอย่างมากมายมหาศาลไม่มีที่สิ้นสุดได้ยังไงเล่านั่นแหละบิ๊กดาต้าของพระองค์ท่านคือเก็บข้อมูลเอาไว้แต่อดีตชาติหลายล้านแสนล้านชาติจำได้หมดเลยเห็นไหมนี่แหละเขาเรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณอย่างรู้การระลึกอดีตชาตินะอดีตชาติปุพเพนิวาสานุสติคือถิ่นที่อยู่ในสมัยเก่าๆก่อนในสมัยอดีตเนี่ยได้รู้เลยว่าเป็นใครหน้าตาเป็นยังไงชื่ออะไรมีพ่อแม่ชื่ออะไรทุกภพทุกชาติรู้หมดเรื่องนี้มีอยู่ในชาดกในพระไตรปิฎกขุททกนิกายโยมไปหาอ่านดูเถอะสนุกเป็นนิทานชาดกเรื่องเล่าในอดีตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรื่องของนิทานชาดกทั้งหลายทั้งปวงได้สาระได้ความรู้ได้ความบันเทิงครบทั้ง9รสเลยโยมนวังคะสัตถุศาสตร์นี่แหละคือคำสอนของพระพุทธเจ้ามีรสครบทั้ง9ของศาสนาอื่นไม่รู้อาตมาไม่เคยนับถือแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระธรรมคำสอนของพระองค์ท่านเท่านั้นส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นอาตมาไม่ทราบแต่ดีก็มีนะในระดับศีลนะกับสมาธิมีในศาสนาอื่นนั่นก็มีแต่ในระดับปัญญาเนี่ยไม่มีโยมในศาสนาอื่นในศาสดาอื่นไม่มีอริยบุคคลนะนี่คือคำตรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสยืนยันไว้เลยว่านอกเหนืออริยมรรคมีองค์8แล้วไม่มีอริยบุคคลนะมีแต่อริยมีองค์8ใครปฏิบัติตามนี้เป็นอริยบุคคลได้หมดแต่ถ้าไม่มีการสอนเรื่องอริยมรรคมีองค์8ศาสดาใดไม่สอนเรื่องนี้นะในศาสนานั้นไม่มีสาวกที่เป็นอริยบุคคลแม้แต่คนเดียวไม่มีและตราบใดที่มนุษย์ในโลกยังปฏิบัติตามหลักของอริยมรรคมีองค์8อยู่พระพุทธเจ้าตรัสว่าไงรู้ไหมตราบนั้นโลกยังไม่สิ้นพระอรหันต์คำว่าอรหันต์โยมอย่าไปอ่านผิดนะถ้าอ่านผิดมันจะเพี้ยนเลยความหมายเพี้ยนไปเลยที่ถูกต้องออกเสียงว่าอรหันต์มีใครไปออกเสียงเป็นอย่างอื่นไหมโดยเฉพาะออกว่าอรหันต์ผิดตอบทันทีเลยในฐานะเรียนบาลีใหญ่มาเนี่ยครูบาอาจารย์สอนเลยตอบผิดนะแล้วก็คำสวดก็เหมือนกันนะคำสวดเนี่ยมีคำว่า
คำอาราธนาธรรมที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำมาอาราธนาผิดกันมาตั้งไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วพวกเราเนี่ยไม่รู้ไปหลงเชื่อใครเขาอยู่หนังสือมนต์พิธีป่ะเขาไม่ได้แก้เพราะว่าเขาเขียนผิดในพระไตรปิฎกเนี่ยเขาไม่ได้อาราธนาอย่างนั้นนะอาราธนาอย่างที่ผิดกันเขาอาราธนาทำกันยังไงพรหมาจะโลกาทิปปตีสหัมปติกัดอัญชลีอันทิวรังอายาจทะเราจะอาราธนากันได้ยินอาราธนากันแบบนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วผิดนะอันทิวรังก็ผิดนะฮะแล้วก็คำว่ากัดอัญชลีก็ผิดนะไม่ใช่กัดอัญชลีที่ถูกก็คือกะกอไก่ตัวเดียวนะกะตันต่อเต่าไม่กัดยอหญิงแล้วก็ชอช้างรอลิงสระอีกัดกะตันชลีกะตันยูกะตันชลีอะนะทิวรังโยมไม่ใช่อันทิวรังนะผิดอาราธนาเสียงแบบนี้ผิดหมดไม่ว่าคุณจะเป็นหน่วยราชการกรมการศาสนาหรือสำนักงานพุทธผิดนะฮะผิดตามหลักภาษาครูบาอาจารย์สายบาลีใหญ่ท่านย้ำเลยเรื่องนี้ไปอาราธนากันให้ใหม่ทั้งหมดเลยให้ถูกต้องตามพระไตรปิฎกถ้าใครยังอาราธนาผิดอยู่ถือว่าไม่ยอมแก้ไขแต่จะแก้ตัวเรื่อยไปคนแก้ไขกับคนแก้ตัวโบราณเขาพูดเอาไว้คล้องจองกันว่ายังไงญาติโยมก็คงจำได้ใช่ไหมคนดีชอบแก้ไขคนอะไรอันนี้คำถามนะคนอะไรชอบแก้ตัวถ้าใครเคยได้ยินภาษิตของโบราณเขากล่าวก็คงจะได้ยินคำนี้ดีใช่ไหมโยมว่าคนอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าแก้ตัวจงแก้ไขในสิ่งผิดพรหมาจะโลกาทิปติสหัมปติกะตัญชลีอานะทิวรังนี่ต้องอย่างนี้นะถึงจะถูกนะแล้วมีญาติโยมเราพระคุณเจ้าของเราที่เป็นเครือข่ายสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาปัจจุบันนี้อาราธนาอย่างถูกต้องกันแล้วในจังหวัดเลยเนี่ยท่านไปดูเถอะวัดป่าจริยธรรมเป็นผู้นำวัดศรีอุดมบงเป็นผู้นำวัดวารีสารเป็นผู้นำเดี๋ยวนี้เขาอาราธนาธรรมถูกต้องกันหมดแล้วพรหมาจโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลีอนะทิวรังอยาจทะสันติทะสัตตาปรชขะชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะชังอาราธนากันถูกหมดแล้วโยมเพราะฉะนั้นแก้ไขนะใครที่ผิดอยู่นะอันนี้บอกกันแล้วเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกที่มาที่ไปก็มีแล้วคนที่แนะนำและสอนให้พวกเราอาราธนาธรรมให้ถูกต้องก็คือพระอาจารย์มหาสมปองมุทิโตเจ้าอาวาสวัดวิหารธรรมตำบลโสมเยี่ยมอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีพระอาจารย์บาลีใหญ่อาตมาเองรุ่นที่หนึ่งอาตมาเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของท่านรุ่นแรกที่ท่านสอนบาลีใหญ่สอนอยู่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์นี่แหละอาตมาเลิกเรียนบาลีน้อยแล้วไปเรียนบาลีใหญ่กับท่านแล้วท่านก็ให้ความรู้เรื่องบาลีอย่างละเอียดจนกับผมและอาตมาเนี่ยเป็นที่พอใจมากก็เลยเรียนอยู่กับท่าน2 ปีเรียนได้2 ปีก็ท่านก็ย้ายไปอยู่อุดรอาตมาก็ไม่ตามไปตั้งแต่นั้นมาก็เลยไม่ได้เรียนพระบาลีต่อไปนั่งแปลพระไตรปิฎกกับครูบาอาจารย์อักขถาดีกาคันถีกันแปลกันสนุกฟังมหาปริยธรรม7 ประโยคกับโยมที่เขาเรียนบาลีใหญ่มาเขานั่งแปลกันเราก็ถือตำรับตำรากองพเนินเทินทึกนะแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีตำรากองไว้เต็มเลยพระบาลีอรรถกถาดีกาโยชนาคันถีศรัทธาวิเศษโดยเพราะศรัทธาวิเศษเนี่ยนะอีกตั้งหนึ่งโยมศรัทธานีติปกรณ์เนตติปกรณ์
นะแล้วก็โมคคัลลานะกัจจายนะปัทะรูปสิทธิโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนั่งแปลกันแล้วก็มีเนติเปตโกประเทศอันเนี้ยหารา16เนี่ยโอ้ยน่าสนใจมากเลยเล่มนี้ถ้าใครได้ศึกษานี่จะรักบาลีมากเลยเนี่ยอาตมาเนี่ยพอนั่งฟังครูบาอาจารย์ท่านแปลนะเปตโกประเทศเนี่ยมีความรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตเราเนี่ยมันโคตรโชคดีขออภัยที่ใช้คำนี้ครูบาอาจารย์แล้วก็ญาติโยมนะขอเข้ามาด้วยโชคดีจริงๆที่ชีวิตเราได้มาศึกษาพระบาลีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นภาษาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนมนุษย์ในโลกดีใจมากเลยโยมมาลึกซึ้งตอนที่มาฟังครูบาอาจารย์ท่านแปลคัมภีร์เนติเปตโกประเทศเนี่ยโยมนี่แหละคือวิธีการรักษาพระบาลีมาจนถึงพวกเรานี่แหละการทำตัวต่างๆเนี่ยโอ้ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้วใครที่มาเปลี่ยนแปลงมาปรับปรุงหลักสูตรการเรียนบาลีเนี่ยพอแล้วนะไม่ต้องมาปรับปรุงอะไรเขาแล้วเขาดีอยู่แล้วนะเอาไว้อย่างนั้นแหละนะไม่อย่าให้เหมือนกับผู้อำนวยการอภิธรรมโชติกาวิทยาลัยสมัยหนึ่งที่คุยกับอาตมาที่เคยเล่าให้ฟังนะว่าจะเปลี่ยนแปลงหลักสูตรอภิธรรมโชติกาวิทยาลัยให้ลดเหลือจำนวนเวลาเรียนน้อยลงอาตมานี่แหละเป็นคนทักท้วงท่านแล้วท่านก็ไม่คิดอย่างนั้นอีกเลยอาตมาพูดแรงพูดเจ็บบอกว่าการทำอย่างนั้นคือความอกตัญญูต่อบูรพาจารย์นะครับเท่านั้นแหละเงียบเวลาโยมวันนี้เวลาหมดลงแล้วโยมนะโอ้ว่าจะอนุโมทนาบุญกับอันนิดนึงแล้วกันนะคุณโยมแม่สุบินแสงศักดิ์คูได้ร่วมทำบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่สวนป่าสามัคคีธรรมมา500 บาทคุณแม่ประนอมเนืองนันร่วมบุญมา500 บาทคุณโยมแม่ลำพูนสุภาโพธนี่เป็นโยมแม่แท้ๆของท่านพระครูสมุนิติศาสตร์ญาณิสโรผู้อำนวยการสถานีวิทยุบ้านปลาคูนของเรานะคุณโยมแม่ลำพูนก็ทำบุญมา500 บาทนะอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนด้วยนะญาติโยมใครที่จะร่วมบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมก็เชิญนะอาตมาก็จะลงมือในสัปดาห์หน้านี้แล้วช่างก็จะเข้ามาแล้วล่ะหน้างานแล้วเดี๋ยวจะถ่ายทอดให้กับญาติโยมได้เห็นภาพเห็นบรรยากาศในบางช่วงบางตอนกันนะเอาละเวลาของรายการหมดวันนี้ต้องขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภีก็พระนางน่ะสิราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือนชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิเจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนักเพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่นแต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้วราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้วมันจึ้งมากไม่มีฝุ่นเลย wow. คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วนปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ท่องขุมนรกตอนชมขุมนรกห้อยหัวลงสมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุกนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเซียนเซ็งร่างทรงเอกไปท่องยมโลกชมขุมนรกห้อยหัวลงเมื่อวันที่29 เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2519 เรื่องราวมีดังนี้
ซากวิญญาณกลาดเกลื่อนเตือนเศร้าโศกเลือดโสโครกไหลเป็นฐานซ่านรากหญ้าประพฤติชั่วโทษกลับหัวห้อยลงมาเรื่องบาปหนาอย่าก่อไว้ให้ลูกหลานกระแสคลื่นลมหนาวพัดกระหน่ำเป็นคราฟกรรมของคนจนต้องทนเอาสำหรับบ้านของชาวเศรษฐีคนมั่งมีเงินทองนอกจากติดตั้งเครื่องทำความอบอุ่นแล้วแต่ละคนยังสวมใส่เสื้อผ้าขนสัตว์ไว้ป้องกันความหนาวเย็นอีกทั้งได้กินอาหารที่เพิ่งทำเสร็จยกขึ้นมาจากเตาใหม่ๆร้อนๆและในโอกาสเดียวกันให้หันไปมองภายในกระท่อมของคนที่ยากจนดูบ้างจะเห็นว่าคนทั้งบ้านแทบจะไม่มีเสื้อผ้ากันหนาวสวมใส่กันเลยนอกจากไม่ค่อยจะมีอาหารกินกันแล้วยังได้ยินเสียงฟันกระทบกันเพราะความหนาวจนสั่นรัวมีสภาพความเป็นอยู่ที่ต้องทนทุกข์ทรมานจนสุดที่จะสมเพชทั้งนี้เพราะปางก่อนพวกเขามิได้ประพฤติชอบปฏิบัติธรรมแล้วไม่ได้สร้างสมบุญกุศลไว้ครั้นมาเกิดในชาตินี้จึงต้องยากจนแร้นแค้นและมาถึงฤดูหนาวยังต้องขาดความอบอุ่นอีกเกี่ยวกับเรื่องนี้อาตมาหวังว่าชาวโลกที่อยู่ดีกินดีและมีความสุขแล้วทั้งหลายควรจะได้มีน้ำใจเผื่อแผ่ไปถึงคนที่ยากจนบ้างซึ่งเป็นการสั่งสมผลบุญกุศลเอาไว้ให้กว้างขวางสูงส่งยิ่งขึ้นเพื่อเป็นฐานรองรับให้เกิดความสมบูรณ์พูนสุขต่อไปอีกในภายภาคหน้าดังที่ชาวจีนเขาพูดกันว่าส่งทานไปแจกจ่ายให้คนยากจนเมื่อยามหิมะตกซึ่งก็เหมือนกับพวกเราชาวไทยให้ความร่วมมือช่วยกันจัดหาเสื้อผ้ากับเครื่องใช้และยารักษาโรคนำออกไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ตามภาคต่างๆของประเทศไทยในฤดูหนาวทั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างความสามัคคีของชนในชาติเท่านั้นหากแต่ยังเป็นการสั่งสมมหากุศลเอาไว้และจากผลบุญนี้จะหนุนเนื่องให้มีความสุขความเจริญในชาติหน้าอีกมิฉะนั้นถ้าบุญกุศลที่สร้างสมไว้แต่ปางก่อนหมดไปชาติหน้าต้องเวียนว่ายไปสู่การเกิดอยู่ในครอบครัวที่ยากจนเพราะฉะนั้นคนที่ฉลาดและจะเป็นผู้วางแผนที่ดีของอนาคตเรื่องของการทำบุญให้ทานจะไม่เตรียมการเอาไว้ก่อนไม่ได้เอียเสิงวันนี้เตรียมตัวออกเดินทางไปท่องยมโลกพร้อมแล้วให้ขึ้นพุ่มดอกบัวได้กระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ขอรับถึงแล้วเอียเสิงลงจากพุ่มดอกบัวโอ้โหกระผมได้ยินเสียงร้องที่น่าสงสารดังมาจากข้างหน้าเหมือนกับเสียงร้องของหมูที่ถูกชาวบ้านจับมัดเตรียมเอาไปลงฆ่าสัตว์เอียเสิงอย่าพูดมากนะเจ้าขุนนรกกับคณะท่านกำลังมาอยู่ข้างหน้าโน่นแล้วให้รีบเดินล่วงหน้าไปกราบถวายความเคารพท่านกระผมขอกราบถวายเจ้าขุนนรกพร้อมคณะยมเทพทุกท่านครับเนื่องโดยองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ทรงมีบัญชาให้สมเด็จพระจี้ฮุกกับผมเดินทางมายมโลกเพื่อหาข้อมูลนิพนธ์หนังสือท่องขุมนรกสำหรับให้การอบรมเตือนใจแก่ชาวโลกและการเดินทางมาถึงที่นี่ในวันนี้เพื่อขอความร่วมมือและข้อแนะนำจากท่านครับเอี่ยเสี่ยงเซ็งไม่ต้องเกรงใจเชิญตามสบายข้าทราบกิตติศัพท์ความยิ่งใหญ่ของศาลาเสี่ยเฮียงตึงมานานแล้วว่าเป็นศาลาประทับทรงที่ให้การอบรมและพิมพ์หนังสือธรรมะแจกจ่ายเป็นธรรมทานแก่ชาวโลกเพื่อโปรดสัตว์ทั้งมวลให้พ้นทุกข์และจากการนี้ช่วยให้คนที่หลงไหลมัวเมากับพวกเสเพลที่ประพฤติมิชอบทั้งหลายได้กลับตัวกลับใจเป็นคนดีนับจำนวนไม่น้อยนอกจากนี้ยังช่วยลดช่องว่างของกฎหมายบ้านเมืองเป็นอย่างดีอีกด้วยซึ่งเป็นการสร้างมหากุศลที่ยิ่งใหญ่มากจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทั้ง3 ภพและเป็นบุญวาสนามากที่ได้พบกับท่านในวันนี้เชิญสมเด็จพระจี้ฮุกกับเอี้ยเสี่ยงเชงข้าจะนำท่านเข้าไปชมภายในขุมนรกแต่บัดนี้เลย
กระผมขอขอบพระคุณท่านเจ้ากลุ่มนรกครับอ๋อมีป้ายเขียนบอกไว้ที่หน้าประตูว่าขุมนรกห้อยหัวลงถูกต้องวันนี้เรามาท่องชมขุมนรกห้อยหัวลงให้รีบเดินตามท่านเจ้าขุมนรกกับยมเทพเข้าไปดูข้างในกันกระผมได้ยินเสียงร้องด้วยความโศกเศร้าดังออกมามิได้ขาดเหมือนกับเสียงคนร้องไห้ที่ส่งศพของพ่อแม่ไปฝังในป่าช้าภายในขุมนรกเป็นสนามที่กว้างใหญ่มากและมีต้นหญ้าเล็กๆสีแดงขึ้นอยู่ทั่วไปที่นี่คือขุมนรกห้อยหัวลงอยู่ในความปกครองของศาลาว่าการสังฆาตมหานรกที่3โดยสมเด็จซ่องตีวังทรงเป็นองค์พญายมสภาพเหตุการณ์ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้ากับผมในขณะนี้เหมือนเป็นสนามสำหรับลงโทษทรมานคนที่ยังมีชีวิตอยู่ที่หน้าสนามหญ้ามีเสาเหล็กตั้งเรียงรายอยู่เป็นแถวๆและมีเหล็กเส้นขึงติดต่อถึงกันโดยตลอดทุกปลายเสาพวกวิญญาณบาปแต่ละคนถูกจับกลับหัวขึ้นห้อยไว้โดยใช้ลวดเหล็กแทงร้อยทะลุเข้าฝ่าเท้าทั้งสองข้างแล้วนำขึ้นแขวนปล่อยให้หัวห้อยลงมาและที่ฝ่าเท้ามีเลือดสดๆไหลย้อยลงมาโสมทั่วร่างกายบ้างร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดบ้างพยายามดิ้นแต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บและบ้างมีเลือดไหลออกมาทางหูตาจมูกปากบ้างก็หยุดดิ้นไปเองเพราะทนต่อความเจ็บปวดไม่ไหวพวกวิญญาณบาปที่ถูกแขวนอยู่กับราวเหล็กเส้นบนปลายเสานี้มีสภาพเหมือนกันกับแขวนตากเส้นหมี่ไว้ที่กลางแจ้งเรื่องนี้ก็ผมขอเรียนถามท่านเจ้ากลุ่มนรกว่าเพราะเหตุใดวิญญาณบาปพวกนี้จึงต้องมารับกรรมทรมานอยู่ในลักษณะเดียวกันอย่างมากมายขอรับได้เนื่องจากชาวโลกทุกวันนี้มีคนบางจำพวกไม่คำนึงถึงคุณธรรมความถูกต้องของการเป็นมนุษย์ที่มีศีลธรรมก็จึงได้เสื่อมทรามลงต่ำสุดเช่นจำพวกคนที่ดูถูกเหยียดหยามนินทาให้ร้ายครูบาอาจารย์และบ้างก็ไม่แยกความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูกเมียกับพี่น้องคนที่มีพฤติการดังกล่าวหลังจากตายแล้วร่างวิญญาณของพวกเขาต้องถูกนำมาขังอยู่ในขุมนรกแห่งนี้และนับวันจะเพิ่มมากขึ้นการลงโทษทรมานพวกวิญญาณบาปเหล่านี้ทำให้มีเลือดสดๆไหลนองไปทั่วพื้นดินและเกิดมีต้นหญ้าเล็กๆสีแดงงอกขึ้นทั้งนี้เนื่องจากมีเลือดสดๆไหลแช่นองอยู่กับพื้นดินเป็นเวลายาวนานจึงเป็นธรรมดาอยู่เองที่ต้องมีต้นหญ้าสีแดงเกิดขึ้นเหมือนกับชาวโลกที่กำลังเพาะเห็ดอยู่ในขณะนี้ต้องหมักเชื้อราไว้ก่อนใช่ไหมถึงจะเพาะเป็นเห็ดลายซึ่งก็เช่นเดียวกันเพราะเลือดของพวกวิญญาณบาปสกปรกโสโครกจึงเกิดเป็นเชื้อราและทำให้หญ้าชนิดนี้งอกขึ้นการอยู่ร่วมกันของคนในครอบครัวเป็นเวลายาวนานถ้าไม่ระวังรักษาความถูกต้องและศีลธรรมอย่างเคร่งครัดแล้วเป็นธรรมดาอยู่เองที่จะมีสิ่งผิดขนบธรรมเนียมประเพณีเกิดขึ้นจึงเหมือนกับต้นหญ้าสีแดงๆหรือเชื้อราของเห็ดเกิดขึ้นได้ดังกล่าวมาแล้วข้างต้นก็ผมได้กลิ่นเหม็นคาวเลือดมากระทบจมูกเหม็นแทบจะทนไม่ไหวและจะอาเจียนอยู่แล้วครับเอียเสงเจ้าต้องตั้งสติให้ดีเพื่อไม่ให้อุปสรรคเกิดขึ้นระหว่างทำหน้าที่นี้คนในสื่อข้าจะสั่งให้นำวิญญาณบาปลงมาเล่าเรื่องให้เอียเซียนเซ็งได้ทราบถึงการกระทำความผิดของเขาเมื่ออดีตชาติด้วยตนเองเลยขอบพระคุณท่านเจ้าขุมนรกครับยมเทพให้ปล่อยวิญญาณบาปที่อยู่ตรงหน้าแล้วลอยหัวลงมาเอาลงมาก่อน1 ตนเพื่อจะได้เล่าเรื่องที่มันก่อกรรมทำเข็นไว้ในโลกมนุษย์เมื่ออดีตชาติให้เอี้ยเสี่ยงเซ็งเขาได้ทราบครับได้ปล่อยวิญญาณบาปลงมาแล้ว
ผมขอถามคุณผู้นี้ว่าเหตุใดจึงต้องมาถูกแขวนให้โชยลมหนาวอยู่ที่นี่ โอ้ยข้าพเจ้าต้องตกลงมาทนทุกข์ทรมานอย่างเหลือเกินขาทั้งสองข้างยืนไม่ไหวเจ็บปวดมากและถูกแขวนห้อยหัวลงจนไส้พุงกระทะลักหลุดออกทางปากแล้วสำหรับเรื่องของข้าเมื่ออดีตชาติข้าพเจ้าอยู่ภาคใต้ของเกาะไต้หวันเนื่องจากอาเป็นคนไม่มีบุตรข้าพเจ้าจึงยกให้เป็นลูกของอาแต่เมื่อเล็กๆจากนั้นจึงถืออาเป็นพ่อตลอดมาและเขาก็เป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูจนเติบโตข้าพเจ้าได้รับการศึกษาอยู่ในระดับปานกลางที่บ้านของอาเป็นห้างสรรพสินค้าภายในบ้านมีข้าพเจ้าคนเดียวที่เป็นเด็กผู้ชายฉะนั้นอาจึงรักข้าพเจ้ามากกิจการภายในห้างสรรพสินค้าอายกให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ดำเนินการเองทั้งหมดต่อมาระหว่างที่ข้าพเจ้าอายุ37 ปีมีเพื่อนบ้านใกล้เคียงบอกข้าพเจ้าบอกว่าข้าพเจ้าไม่ใช่ลูกที่เกิดจากอาจากการที่ได้รู้เรื่องนี้ทำให้จิตใจของข้าพเจ้าเปลี่ยนแปลงไปทันทีและคิดว่าถ้ากลับไปอยู่กับพ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าได้ยังจะดีกว่าจากนั้นข้าพเจ้าจึงลอบนำเงินทองส่งไปเก็บไว้ที่บ้านพ่อเสมอเรื่องนี้ผู้เป็นพ่อบังเกิดเกล้าของข้าพเจ้ามิได้ห้ามปรามแต่อย่างใดมินำซ้ำยังยุส่งและก็ส่งเสริมให้นำของมีค่าที่มีอยู่ในห้างสรรพสินค้าออกไปขายในราคาถูกเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ข้าพเจ้ายังเอาเช็คเปล่าที่อาเซ็นชื่อไว้ให้กรอกรายการจำนวนเงินเองและลงวันที่ล่วงหน้าแล้วก็นำไปขายลดเช็คทำให้ได้เงินมาอีกเป็นจำนวนมากจากนั้นข้าพเจ้าจึงหลบหนีออกจากบ้านอากลับไปอยู่กับพ่อแล้วก็มีเงินอยู่กินจับจ่ายใช้สอยอย่างสุขสบายเมื่ออาต้องมาประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้เข้าถึงกับขบเคี้ยวฟันด้วยความเจ็บใจครั้งเมื่อเช็คถึงกำหนดสั่งจ่ายอาไม่สามารถจะหาเงินสดนำมาชำระได้ทำให้เจ้าหนี้ต่างไปรุมล้อมทวงถามถึงบ้านเพราะอามีชื่อเป็นผู้สั่งจ่ายในเช็คแล้วก็เป็นเจ้าของบัญชีในธนาคารเรื่องนี้อาต้องถูกบีบบังคับจนไม่มีทางออกทางเลือกในที่สุดข้าพเจ้าก็ต้องฆ่าตัวตายด้วยความโกรธแค้นเมื่อร่างวิญญาณของอามาถึงยมโลกจึงนำพฤติการของข้าพเจ้ากับพ่อขึ้นฟ้องร้องต่อองค์สมเด็จพญายมเรื่องนี้องค์สมเด็จพญายมทรงรับฟ้องแล้วก็สั่งให้ดำเนินคดีต่อไปหลังจากอาตายแล้ว1 ปีข้าพเจ้ากับพ่อก็เกิดอาการป่วยขึ้นต้องใช้จ่ายเงินทองไปจนหมดสิ้นแต่อาการป่วยก็ยังไม่หายมีหนำซ้ำกลับต้องหนักยิ่งขึ้นและถึงแก่ความตายในที่สุดต่อเมื่อร่างวิญญาณของข้าพเจ้าถูกควบคุมมาดำเนินคดีที่ศาลาว่าการพญายมที่3สังฆาตมหานรกจึงทราบว่าข้าพเจ้าต้องถูกทอนอายุให้สั้นลงเรื่องทั้งหมดองค์สมเด็จพญายมไม่โปรดให้ความปราณีพร้อมกับพิพากษาตัดสินให้ข้าพเจ้าตกลงมารับกรรมทรมานอยู่ในขุมนรกห้อยหัวลงและได้ทราบจากคำบอกเล่าว่าพ่อของข้าพเจ้าก็ต้องถูกพิพากษาตัดสินให้ตกลงไปรับกรรมทรมานอยู่ในขุมนรกแห่งอื่นด้วยเช่นกันเจ้าสัตว์ชั่วทรพีแหมผู้เป็นอาและเมตตาอุปการะเลี้ยงดูเจ้าจนเติบใหญ่นอกจากเจ้าไม่คิดจะตอบแทนพระคุณแล้วแต่เจ้ายังกลับเนรคุณอีกพฤติการของเจ้านี่เป็นการจงใจฝ่าฝืนขนบธรรมเนียมประเพณีของผู้เป็นบุตรเจ้าหันหลังให้แก่ผู้มีพระคุณเป็นการกระทำที่ผิดวิสัยของความเป็นลูกฉะนั้นจึงต้องพิพากษาให้เจ้าตกลงมารับกรรมทรมานอยู่ที่นี่เป็นโทษที่สาสมแล้วเจ้ายังมีอะไรจะพูดแก้ตัวอีกไหมนักการยมบาลให้รีบคุมตัวเจ้าสัตว์ชั่วคนนี้กลับขึ้นไปแขวนทรมานต่อไป
แล้วปล่อยร่างวิญญาณบาปที่อยู่ข้างซ้ายนั่นลงมาอีก2 คนเพื่อให้บอกเล่าพฤติการเมื่ออดีตชาติให้กับเอี้ยเซี่ยงเซ็งเขาได้ทราบจะได้นำข้อมูลไปตีพิมพ์ลงในหนังสือท่องขุมนรกสำหรับเป็นข้อเตือนใจแก่ชาวโลกได้นำร่างวิญญาณบาปลงมาแล้ว เมื่ออดีตชาติเจ้าก่อกรรมบาปหนาใดไว้จงรีบบอกเล่าตามความเป็นจริงให้เอี้ยเซี่ยงเซ็งผู้เป็นชาวโลกแห่งศาลาเซี่ยเฮียงตึงได้ทราบด้วยเร็ว ขณะนี้ข้ากำลังเจ็บปวดทรมานเหลือเกินเพราะในแต่ละวันต้องถูกลงโทษในการใช้ลวดเหล็กแทงร้อยทะลุเข้าฝ่าเท้าแล้วนำขึ้นแขวนไว้บนราวเหล็กเส้นปล่อยให้ห้อยหัวลงถึงกับพูดไม่ออกแล้วก็ดวงตาทั้ง2 ข้างนี่ถลนแทบจะหลุดจากเบ้าต้องทุกข์ทรมานแล้วก็เจ็บปวดสาหัสสากันมากเมื่ออดีตชาติข้ามีพัญญาและบ้านอยู่ที่นครไทจุงภาคกลางของเกาะไต้หวันต่อมาได้รู้จักชอบพอกับหญิงสาวอีกคนหนึ่งจนเกิดความเกี่ยวข้องผูกพันกันอย่างลับๆและเนื่องจากฝ่ายหญิงนี่เป็นลูกกำพร้าพ่อมีแต่แม่ที่เป็นหญิงม่ายอายุ40 ปีเศษอยู่เพียงคนเดียวนางนี่เป็นหญิงที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามและก็ผิวพรรณดีฉะนั้นข้าจึงมักแอบอ้างหาเรื่องเพื่อฉวยโอกาสไปพบนางที่บ้านอยู่เสมอและเมื่อนางถูกข้าพูดหลอกล่อหวานล้อมด้วยประการทั้งปวงจึงทำให้หญิงม่ายที่ซื่อสัตย์ต่อสามีมาก่อนต้องตกเป็นเหยื่อของข้าต่อจากบุตรสาวของนางในที่สุดก็ได้เป็นที่รู้กันอย่างเปิดเผยและข้าต้องเลือกกลัวอยู่กับข่าวโลกีที่ทำให้คนหลงไหลมัวเมาจนถอนตัวไม่ขึ้นต่อมารถจักรยานยนต์ที่ข้าขับขี่เกิดอุบัติเหตุถูกชนจนแหลกละเอียดก็ทำให้ข้าถึงกับสลบแน่นิ่งไม่รู้สึกตัวและในขณะที่ข้ากำลังนอนสลบอยู่นั่นต้องถูกยมทูตหัวควายก็ยมทูตหน้าม้าใช้โซ่ล่ามแล้วก็คุมตัวมายังยมโลกจากนั้นต้องมาผ่านการตรวจสอบพฤติกรรมด้วยกระจกส่องกรรมขณะที่กำลังทำการตรวจสอบนั่นก็มีภาพการกระทำที่สุดจะบัดสีของข้านี่ปรากฏออกมาให้เห็นอยู่ที่หน้าบานกระจกก็ทำให้อับอายมากจนไม่อาจจะเงยหน้าขึ้นมองใครได้เรื่องนี้องค์สมเด็จพญายมไม่โปรดให้ความปราณีแก่ข้าเลยแม้แต่น้อยพระองค์ทรงพิพากษาตัดสินให้ข้าตกลงมารับกรรมทรมานอยู่ในขุมนรกห้อยหัวลงมีกำหนด30 ปีถึงบัดนี้เพิ่งผ่านไปเพียง2 ปีเศษเท่านั้นวันเวลาที่จะต้องทนทุกข์ทรมานต่อไปนี่ยังอยู่อีกยาวนานมากข้าเสียใจที่กระทำเรื่องขึ้นเพียงเท่านั้นแต่ต้องตกลงมารับกรรมด้วยความเจ็บปวดทรมานและยาวนานถึงขนาดนี้ เจ้าสัตว์ชั่วเจ้าได้เกิดเป็นคนแต่ว่าจิตใจกับการกระทำของเจ้าเลวสามต่ำช้ายิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานเจ้ารู้หรือเปล่าว่าเรื่องมากๆในกามารมณ์เป็นบาปหนาอันดับแรกของความชั่วทั้งปวงเจ้ามีภรรยาอยู่คนหนึ่งแล้วยังรอบไปล่วงเกินประเวณีกับหญิงสาวชาวบ้านเรื่องนี้เป็นความผิดที่ต้องโทษตามกฎแห่งภพยมโลกในสถานหนักอยู่แล้วแต่เจ้ายังบังอาจไม่นับถือยกย่องเทิดทูนผู้เป็นพ่อแม่ของหญิงสาวมิหนำยังกับทำลายนางซึ่งเป็นหญิงม่ายผู้บริสุทธิ์ด้วยการกระทำล่วงประเวณีทั้งแม่และลูกจากพฤติกรรมอันสุดชั่วของเจ้านี้ต้องรับโทษกรรมอย่างมหันต์ยิ่งนักฉะนั้นเมื่อครบกำหนดชดใช้กรรมการทรมานอยู่ในขุมนรกแห่งนี้แล้วยังจะต้องตีขัดเจ้าให้ตกลงไปจมอยู่ในมหานรกอบายภูมิโดยไม่ต้องได้ผุดได้เกิดอีกต่อไปผู้ที่ไม่ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมของครอบครัว5 ประการเช่นถ้าชาวโลกผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามให้ความเคารพนับถือครูอาจารย์หรือใช้กริยาวาจาหยาบคายต่อผู้อาวุโสกับประพฤติผิดในการระหว่างสายเลือดที่ใกล้ชิดและอกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าตลอดจนไม่ซื่อสัตย์สุจริตต่อเพื่อน
นอกจากนี้ยังร่วมประเวณีทั้งแม่กับลูกดังวิญญาณบาปตนนี้ถือว่าเป็นผู้ทำลายศีลธรรมและขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีตามหลักธรรมของครอบครัว5 ประการอย่างร้ายแรงผู้คนที่มีพฤติกรรมดังกล่าวต้องตกลงมาอยู่ในขุมนรกห้อยหัวลงนี้เมื่อเทียบกับพฤติกรรมที่กรอกระทำไปตามโทษานุโทษแล้วนับว่าเป็นการถูกลงโทษทรมานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ที่มหานรกอบายภูมินั่นล่ะจึงจะเป็นที่เหมาะสมสำหรับใช้ฝังตัวของคนจำพวกชั่วช้าเหล่านี้ฉะนั้นอาตมาจึงหวังว่าชาวโลกทั้งหลายจะได้ใคร่ครวญการกระทำของตนที่แล้วมาจนถึงปัจจุบันให้ดีถ้าสำนึกได้ว่ากระทำความไม่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมไว้จงรีบแก้ไขเปลี่ยนแปลงซะโดยพลันเพื่อป้องตนไว้เมื่อตนหมดอายุขัยแล้วร่างวิญญาณจะได้ไม่ต้องตกลงมาทนทุกข์ทรมานอยู่ในขุมนรกแห่งนี้ท่านเจ้าขุมนรกเวลาสำหรับคืนวันนี้หมดแล้วอาตมากับศิษย์จะต้องเตรียมตัวเดินทางกลับโลกมนุษย์แล้วกระผมขอขอบพระคุณเจ้าขุมนรกกับท่านยมเทพที่ประทานการอธิบายสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์แก่ชาวโลกให้ทราบและกระผมต้องติดตามพระอาจารย์เดินทางกลับศาลาเสี่ยเฮียงตึงจึงขอกราบลาท่านทั้งสองขอรับเชิญตามสบายสำหรับการถวายต้อนรับในวันนี้หากต้องบกพร่องประการใดแล้วข้าพเจ้าขอสมเด็จพระจี้ฮุกกับเอี้ยเซี่ยงเซ็งได้ประทานอภัยท่านเจ้าขุนนรกไม่ต้องเกรงใจและอาตมาขอขอบใจเอี้ยเซ็งเตรียมตัวเดินทางกลับกระผมนั่งสมาธิบนพุ่มดอกบัวเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ขอรับถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแล้วเอี้ยเซ็งลงจากพุ่มดอกบัวได้กายทิพย์เข้าสู่ร่างท่องขุมนรกตอนสัมภาษณ์พญายมศาลาว่าการคืนร่างวิญญาณสัตว์4 ประเภทสมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงหัวฮุกนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเซี่ยนเซ็งร่างทรงเอกไปท่องยมโลกสัมภาษณ์พญายมศาลาว่าการคืนร่างวิญญาณสัตว์4 ประเภทเมื่อวันที่8 เดือนมกราคมพุทธศักราช 2520 เรื่องราวมีดังนี้ใช้หนังคลุมเอาเขาสวมสิ้นร่างคนด้วยพาตนเที่ยวก่อกรรมทำบาปหนาความดีชั่วหมุนเวียนเหมือนโลกาพวกชั่วช้าเกิดเป็นสัตว์เพราะขัดธรรมเอี้ยเซ็งวันนี้เตรียมตัวออกเดินทางไปท่องยมโลกให้ติดตามข้าขึ้นพุ่มดอกบัวโดยเร็วขอรับพระอาจารย์วันนี้กระผมไม่ทราบว่าท่านจะไปทางทิศใดขอรับเอี้ยเซ็งที่เราจะไปชมกันในวันนี้ไม่เหมือนกันกับที่เคยไปดูก่อนนะเพราะมีบรรยากาศภาวะแวดล้อมอีกแบบหนึ่งเจ้าต้องตั้งใจให้ดีอย่าตื่นกลัวเพื่อจะไม่กระทบกระเทือนต่อการหาข้อมูลสร้างหนังสือขอรับกระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้โอ้โหที่ข้างล่างนู่นเพราะเหตุใดจึงมีรัศมีสีทองพวยพุ่งขึ้นเป็นประกายแวววาวและบนศีรษะของคนที่อยู่ภายในนั้นยังมีรัศมีเป็นสีทองพุ่งขึ้นบนอากาศอีกด้วยเอี้ยเซ็งนี่ใครบอกให้เจ้าแอบลืมตาขึ้นดูนี่แหละคือแสงแห่งธรรมะ
ที่เกิดขึ้นจากศาลาเซี่ยเฮียงตึงเนื่องด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับสานุสิตต่างร่วมกันปฏิบัติหน้าที่สำคัญอยู่ในศาลาเซี่ยเฮียงตึงโดยมีกระแสจิตจากสองภาคคือภาควิญญาณกับภาคมนุษย์รวมอยู่ในจุดเดียวกันจึงทำให้เกิดแสงรัศมีอันแหวววาวขึ้นทั้งนี้เพราะแรงศรัทธาต่อการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจจากสานุสิทธิ์ของศาลาเซี่ยเฮียงตึงนั่นเองพระอาจารย์กระผมขอเรียนถามว่าแสงรัศมีของธรรมะที่มีอยู่ในเพื่อนผู้ร่วมปฏิบัติธรรมดังที่เห็นอยู่ในขณะนี้จะยังคงอยู่ต่อไปโดยไม่เปลี่ยนแปลงใช่หรือไม่ขอรับผู้ปฏิบัติธรรมเมื่อออกไปจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วจิตใจยังมั่นคงและพยายามปฏิบัติต่อไปอย่างสม่ำเสมอกันแสงธรรมะจะยิ่งกล้าจะยิ่งสว่างกล้าแข็งมากขึ้นแต่ถ้าขาดความเชื่อมั่นและก็ทำใดๆตามใจชอบโดยไม่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมแสงธรรมะในจิตใจจะค่อยๆมืดลงจนดับสูญไปในที่สุดการที่ได้เห็นรัศมีสีทองพวยพุ่งขึ้นมาเป็นประกายอันเรืองรองนั้นเพราะขณะนี้มีพระอริยเจ้าผู้สูงส่งจากสามภพเสด็จลงมาประทับอยู่ในศาลาเซี่ยเฮียงตึงจึงทำให้มองเห็นแสงของธรรมะสว่างไสวมากเป็นพิเศษฉะนั้นธรรมนุษย์สามารถอยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่มีคุณธรรมหรือตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นวัดสันเจ้าและโบสถ์อยู่เสมอๆธรรมะย่อมจะฝังลึกอยู่ภายในจิตใจสิ่งชั่วร้ายจึงไม่อาจเข้ามากล้ำกลายได้สำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมเมื่อหลังออกไปจากสถานศักดิ์สิทธิ์แล้วถ้าหากกระทำผิดศีลธรรมหรือเรื่องที่ต้องเกิดความร้ายแก่ใจตนเองขึ้นแสงสว่างของธรรมะที่อยู่ในจิตใจซึ่งเรียกว่าดวงปัญญาจะดับลงทันทีในเมื่อจิตใจมืดมนปัญญาย่อมไม่เกิดเพราะขาดธรรมะผู้ใดก็ตามที่ขาดธรรมะก็คือขาดปัญญาซึ่งง่ายต่อการเกิดความโลภโกรธหลงเหมือนกับมารร้ายเข้าสิงสู่อยู่ในตัวแต่ถ้าเป็นคนที่มีธรรมะจะเปรียบได้เหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้ามีแสงสว่างอันเจิดจ้าซึ่งเหมือนกับคนที่มีสติปัญญาย่อมรู้เห็นสิ่งผิดถูกชั่วดีดังนั้นจึงไม่กระทำในสิ่งที่มิชอบทั้งปวงเอี้ยเซ็งหลับตาเราจะเดินทางไปท่องยมโลกต่อไปขอรับกระผมหลับตาแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้พุ่มดอกบัวได้แล้วโอ้โหพระอาจารย์ขอรับเพราะเหตุใดพวกสัตว์ป่ากับไก่เป็ดและนกจึงมารวมกันเดินไปตามเส้นทางเล็กๆสายนี้สัตว์โลก4ประเภทหลังจากตายแล้วดวงวิญญาณของพวกสัตว์จะต้องมาใช้เส้นทางสายนี้เป็นทางเดินกลับขุมนรกและที่เห็นอยู่ข้างหน้านู้นเป็นเขตกันชนแดนระหว่างยมโลกกับโลกมนุษย์ที่กระผมเดินทางมากับพระอาจารย์คราวก่อนเพราะเหตุใดจึงไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ขอรับเนื่องจากเจ้ายังเป็นชาวโลกอยู่ก็เกรงว่าเจ้าจะเห็นอะไรต่อมีอะไรมากเกินไปแล้วจะทำให้ความนึกคิดในจิตใจไขว้เขวสับสนเพราะฉะนั้นจึงทำปาฏิหาริย์บังตาเจ้าไว้เพื่อไม่เห็นสภาพเหตุการณ์เดินทางกลับขุมนรกของพวกวิญญาณสัตว์4ประเภทที่แท้กระผมก็ถูกพระอาจารย์ล้อเล่นด้วยการบังตาไม่ให้เห็นแต่ว่าพระอาจารย์ขอรับดวงวิญญาณของสิ่งที่มีชีวิตเหล่านี้เมื่อมาถึงยมโลกแล้วเพราะเหตุใดจึงยังมีความตื่นกลัวต่างร้องวิ่งและบินแตกตื่นราวกับว่ามีคนไล่หลังมาอย่างกระชั้นชิดสัตว์4ประเภทที่เกิดอยู่ในโลกมนุษย์ส่วนใหญ่จะถูกฆ่าตายฉะนั้นดวงจิตของพวกสัตว์เหล่านี้จึงยังไม่สงบและมีแต่ความตื่นกลัวเพราะขณะที่ชีวิตทางโลกของสัตว์ดับลงร่างวิญญาณของสัตว์ทุกชนิดจะถูกพลังทางยมโลกดึงดูดให้กลับขุมนรกทันทีแสดงว่าสัตว์เหล่านั้นได้ชดใช้หนี้อดีตกรรมกับปัจจุบันกรรมและอนาคตกรรมหมดแล้วไม่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เพื่อใช้หนี้กรรมอีกต่อไปพวกที่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์ใน4ประเภทรู้แล้วแต่เป็นพวกที่ก่อกรรมบาปหนาชั่วช้าไว้เท่านั้นและในจิตวิญญาณของพวกสัตว์เหล่านี้ทึมทึบโง่เขลาทั้งพลังยังอ่อนแอฉะนั้นเมื่อสัตว์พวกนี้ตายจึงไม่ต้องใช้ยมทูตแต่จะถูกพลังธรรมชาติของแกนโลกดึงดูดร่างวิญญาณสัตว์ให้กลับขุมนรกเองได้
เรื่องนี้ชาวโลกส่วนใหญ่ยังไม่รู้ เป็นความจริงขอรับพระอาจารย์ตั้งแต่กระผมเกิดมาเพิ่งได้ยินและรู้เรื่องนี้เป็นครั้งแรกเรายังจะต้องเดินทางต่อไปอีกใช่หรือไม่ขอรับ ใช่เราจะเดินตามพวกร่างวิญญาณของควายม้าแพะและสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ไปสำหรับสัตว์ที่เกิดเป็นสัตว์กรายและเกิดจากความชื้นสัตว์สองจำพวกนี้มีโครงร่างเล็กมากและหลังจะตายแล้วร่างวิญญาณของสัตว์เลยจะยิ่งเล็กลงอีกราวกับเม็ดทรายจึงมักจะถูกลมพัดเอาจนกระจุยกระจายอยู่ทั่วไปกับมีความเร็วสูงมากจนตาเนื้อไม่อาจมองเห็นได้ว่าเป็นอะไรเนื่องจากใช้กรรมหมดแล้วพวกมันจะบินไปรอการรวมตัวอยู่ที่ขุมนรกจนกว่าจะครบเป็นร่างวิญญาณจากนั้นทางการยมโลกจะมีการพิจารณาถึงผลการชดใช้หนี้กรรมที่หมดไปแล้วอีกครั้งขอบพระคุณพระอาจารย์ที่เมตตาอธิบายให้ทราบมิฉะนั้นกระผมจะไม่รู้เรื่องนี้เลยถ้าเป็นประตูทางเข้าของพวกผีวิญญาณแต่เหตุใดร่างวิญญาณของสัตว์4ประเภทเหล่านี้จึงไม่เข้าทางประตูใหญ่ขอรับเนื่องจากประตูใหญ่แห่งนี้จะใช้สำหรับให้ร่างวิญญาณที่เป็นมนุษย์ผ่านเข้าเท่านั้นส่วนร่างวิญญาณของสัตว์4ประเภทมีบาปหนามากจึงให้เข้าเฉพาะประตูเล็กด้านข้าง2ประตูพระอาจารย์ขอรับเมื่อพวกร่างวิญญาณสัตว์ผ่านเข้าประตูแล้วเพราะเหตุใดพวกเขาจึงไม่ต้องไปแจ้งลงทะเบียนยังมีที่อื่นเป็นที่ดำเนินการเรื่องนี้อยู่ซึ่งห่างจากที่นี่ไปอีกไม่ไกลเท่าไรนักเกียรติเรารีบเดินตามพวกเขาไปเร็วๆดีกว่าโอ้โหพื้นที่ที่เห็นอยู่ข้างหน้ากว้างใหญ่และมีต้นหญ้าขึ้นเขียวชอุ่มเหมือนกับเป็นทุ่งหญ้าเรียงสัตว์ส่วนทางด้านซ้ายมีสถานที่ที่เป็นทางการตั้งอยู่กับมีป้ายเขียนไว้ว่าศาลาว่าการคืนร่างวิญญาณสัตว์4ประเภทและมีพวกสัตว์ต่างเดินร้องคร่ำครวญไปรวมกันอยู่ที่หน้าศาลาว่าการพร้อมกับพงกหัวขึ้นลงทำท่าราวกับว่ามีเรื่องจะมาร้องเรียนเอียดเสนถูกต้องที่เจ้าเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือศาลาว่าการคืนร่างวิญญาณสัตว์4ประเภทพวกสัตว์4ประเภทที่เวียนว่ายไปสู่การเกิดอยู่ทางโลกและหลังจากได้ชดใช้หนี้กรรมหมดแล้วจะต้องกลับไปยังศาลาว่าการแห่งนี้เพื่อรอรับการพิจารณาอนุญาตให้พวกเขาได้กลับคืนเป็นร่างวิญญาณของมนุษย์ตามเดิมอีสิเรารีบเดินไปที่หน้าศาลาว่าการท่านพระอาจารย์กระผมเห็นมีข้าราชการเดินออกจากศาลาว่าการ3ท่านแต่ไม่ทราบว่าเป็นใครขอรับท่านคือสมเด็จพระพันวษาทรงเป็นพญายมศาลาว่าการแห่งนี้เสด็จออกมาพร้อมกับข้าราชการเอียสิเจ้ารีบเดินล่วงหน้าออกไปกราบถวายรับเสด็จกระผมขอกราบถวายสมเด็จพระพันวษาพร้อมเซียนผู้อาวุโสขอรับลุกขึ้นแล้วเชิญตามสบายขอถวายการต้อนรับสมเด็จพระจี้ฮุกกับเอี้ยเสี่ยงเสงแห่งศาลาเสี่ยเฮียงตึงมาท่องชมที่ทำการแห่งนี้ด้วยความยินดีท่านพญายมวันนี้อาตมานำชาวโลกจากเกาะคุงที่นครไทจุงศาลาเสี่ยเฮียงตึงซึ่งเป็นสานุสิทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้าชื่อนายเอี้ยเสี่ยงเสงมาท่องชมที่ทำการอันทรงเกียรติแห่งนี้เพื่อขอประทานคำแนะนำสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ต่อมนุษยชาติจากท่านเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของข้าที่จะต้องให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งเชิญท่านทั้งสองข้าจะนำท่านไปที่ห้องรับรองบนศาลาว่าการกระผมขอบพระทัยสมเด็จพระพันวษาที่ประทานการต้อนรับเป็นอย่างดีเชิญท่านทั้งสองนั่งพักผ่อนตามสบายยมเทพนำน้ำชาขึ้นถวายกระผมมาที่นี่รู้สึกแปลกตาแปลกใจมากและไม่เข้าใจเลยครับขอสมเด็จพระพันวษาได้โปรดประทานชี้แจงให้ทราบด้วยชาวโลกที่รู้เรื่องของศาลาว่าการคืนร่างวิญญาณสัตว์4ประเภทมีน้อยเหลือเกินและเนื่องจากศาลาเสี่ยเฮียงตึงได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการให้สร้างหนังสือท่องขุมนรกพร้อมกันนี้เง็กเซียนฮ่องเต้ก็ยังทรงมีพระราชบัญชาเป็นกรณีพิเศษให้เปิดที่ทำการแห่งนี้ต้อนรับท่านเข้าชมได้ความจริงแล้วการเปิดเผยเรื่องของศาลาว่าการคืนร่างวิญญาณสัตว์4ประเภทในครั้งนี้นับได้ว่าเป็นครั้งแรกเพราะไม่เคยปรากฏว่ามีการเปิดเผยมาก่อนเรื่องนี้กับผมขอน้อมเกล้ากราบถวายขอบพระราชหฤทัยองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ที่ทรงพระเมตตาต่อสัตว์โลกยังหาที่สุดมิได้สำหรับเหตุการณ์ทั่วไปของศาลาว่าการแห่งนี้
ขอพระพันวษาได้โปรดอธิบายประธานให้ทราบด้วยขอรับ ข้าเป็นผู้มีอำนาจปกครองสารวาการคืนร่างวิญญาณสัตว์4ประเภทโดยดำรงตำแหน่งเป็นพญายมแต่เนื่องจากมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับพวกสัตว์และสัตว์บางประเภทมีอายุยืนยาวนับพันปีเช่นเต่าเป็นต้นฉะนั้นทางสารวาการแห่งนี้จึงเรียกยกย่องข้าว่าพระพันวษาพระพันปีมิได้เรียกว่าพญายมตามตำแหน่งหน้าที่สำหรับเรื่องของพวกสัตว์ต่างๆโดยทั่วไปกล่าวคือชาวโลกจำพวกที่ก่อกรรมบาปหนาต่ำทรามไว้แต่หลังจากต้องจบชีวิตลงร่างวิญญาณของพวกเขาจะต้องถูกทรมานอย่างหนักจากสารวาการมหานรกทั้ง10 แห่งต่อเมื่อพ้นจากการถูกลงโทษแล้วยังจะต้องถูกพิพากษาตัดสินให้ตกลงไปสู่การเกิดเป็นสัตว์ซึ่งภายในวงล้อวัฏจักรทั้ง6 ช่องนั้นยังมีช่องทวารสำหรับให้ร่างวิญญาณของมนุษย์เวียนว่ายออกไปสู่การเกิดเป็นสัตว์4 ประเภทรวมอยู่ด้วยเมื่อร่างวิญญาณของมนุษย์ต้องตกลงไปสู่การเกิดเป็นสัตว์หน้าตาร่างกายจึงต้องเปลี่ยนแปลงไปเป็นสัตว์ประเภทนั้นๆตามผลกรรมที่ก่อกระทำไว้ซึ่งต้องสูญเสียร่างของการเป็นมนุษย์ไปด้วยความเสียดายยิ่งและสัตว์ทั้ง4 ประเภทแบ่งออกดังนี้คือสัตว์ที่เกิดจากครรภ์เป็นสัตว์ชั้นที่1สัตว์ที่เกิดจากไข่เป็นสัตว์ชั้นที่2สัตว์ที่เกิดจากความชื้นเป็นสัตว์ชั้นที่3และสัตว์ที่เกิดจากการเป็นสัตว์กลายเป็นสัตว์ประเภทชั้นต่ำสุดทั้งนี้เนื่องจากก่อกรรมบาปหนาไว้มากจึงต้องไปสู่การเกิดเป็นสัตว์เพื่อชดใช้หนี้กรรมต่อไปเมื่อเวียนไปเกิดใช้กรรมจนหมดแล้วและตายลงร่างวิญญาณของสัตว์เหล่านี้จะกลับมายังขุมนรกเพื่อขอกลับคืนเป็นร่างวิญญาณของมนุษย์อย่างเดิมสำหรับสัตว์จำพวกที่เกิดจากครรภ์และไข่มีร่างวิญญาณครบถ้วนของความเป็นคนจึงให้กลับคืนเป็นร่างวิญญาณของมนุษย์อย่างเดิมได้โดยง่ายส่วนสัตว์ที่เกิดจากความชื้นและสัตว์กลายสัตว์2 ประเภทนี้บาปหนามากเนื่องจากจิตวิญญาณต้องกระจายออกไปสู่การเกิดฉะนั้นการที่จะให้สัตว์2 จำพวกนี้กลับคืนสู่ร่างเดิมจึงเป็นเรื่องที่กระทำได้ไม่ง่ายนักเพราะจะต้องรอให้จิตวิญญาณส่วนที่กระจายออกไปเกิดเป็นสัตว์จำพวกนั้นๆตายก่อนซึ่งตายไม่พร้อมกันต่อเมื่อกลับมารวมกันจนครบถ้วนสมบูรณ์แล้วจึงสามารถให้กลับคืนเป็นร่างวิญญาณของมนุษย์ตามเดิมได้ท่านพระพันวษาเนื่องจากเวลาใกล้จะหมดแล้วอาตมาและศิษย์ต้องขอลากลับวันหน้าจะมาขอรบกวนท่านอีกให้เป็นที่น่าเสียดายในขณะที่กำลังประทานคำอธิบายก็ต้องจากโดยกลางคันกระผมขอขอบพระทัยสมเด็จพระพันวษาและขอกราบลากลับศาลาเสียเยียงตึงขอรับหาไม่ได้หากบกพร่องประการใดขอได้อภัยและคราวหน้าขอเชิญท่านมาท่องชมอีกครั้งเอียเสิงรีบออกจากสระว่าการแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางกลับขอส่งเสด็จคำอธิบายของสมเด็จพระพันวษาเป็นคุณประโยชน์ต่อมนุษยชาติในหลวงแต่จำเป็นต้องกลับไปกลางคันจึงขอประทานอภัยสมเด็จพระจี้หุกท่านไม่ต้องเกรงใจเนื่องจากถึงกำหนดเวลาที่เอียเสี่ยงเซ็งจะต้องเดินทางกลับข้าจะไม่เหนี่ยวรั้งไว้ให้ต้องเสียเวลาเอียเซ็งจงรีบขึ้นพุ่มดอกบัวโดยเร็วกระผมนั่งสมาธิอยู่บนพุ่มดอกบัวเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางกลับได้ขอรับ ถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแล้วเอียดเสียงลงจากพุ่มดอกบัวกายทิพย์เข้าสู่ร่างท่องขุมนรกตอนชมศาลาว่าการคืนร่างวิญญาณสัตว์4 ประเภทครั้งที่ 2
สมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอั่วคุกนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเสี่ยงเส็งร่างทรงเอกไปท่องยมโลกชมศาลาว่าการคืนร่างวิญญาณสัตว์4ประเภทครั้งที่2เมื่อวันที่18เดือนมกราคมพุทธศักราช2520เรื่องราวมีดังนี้บุญบาปเห็นชัดใครว่าไม่มีหนอกรรมต่างก่อร่างสังขารจึงต่างไปสัตว์ทั้งหลายจงสร้างสรรค์ชีวิตใหม่อย่าชักใจขังตัวเองเหมือนแมงมุมใครว่าผลของกรรมดีกับกรรมชั่วไม่มีการตอบสนองเรื่องนี้ก็จงดูควายม้าเป็ดไก่เต่าปลาและยุงหนอนซึ่งเป็นสัตว์อยู่ในจำพวก4ประเภทเมื่ออดีตชาติพวกเขาก่อกรรมบาปหนาไว้ต่างกันฉะนั้นเมื่อต้องมาเกิดอยู่ในชาตินี้จึงมีรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันสำหรับมนุษย์เป็นสัตว์โลกอันประเสริฐและยังได้รับการยกย่องอีกว่าเป็นสัตว์โลกที่รู้จักใช้สติปัญญามีความรู้ความสามารถสูงเพราะเหตุนี้จงควรรักหวงแหนร่างสังขารของความเป็นมนุษย์เอาไว้ด้วยการกระทำแต่ความดีทั้งเร่งรีบประพฤติชอบปฏิบัติธรรมสตบัดนี้และพร้อมกันนี้จะขอเตือนพวกสัตว์4ประเภททั้งหลายอีกด้วยว่าต่างต้องระวังรักษาตัวเองไว้ให้ดีเพื่อชดใช้หนี้กรรมให้หมดไปและพยายามบุกเบิกจากความเป็นสัตว์มุ่งไปสู่ทางสว่างของชีวิตให้จงได้ทั้งนี้เพื่อหวังกลับคืนร่างเป็นวิญญาณมนุษย์อย่างเดิมได้ในเร็ววันยิ่งขึ้นจงอย่ากระทำตัวเหมือนแมงมุมที่ชักใยขังตัวอยู่ตามใต้ชิคาบานซึ่งไม่สามารถจะหลุดพ้นจากการผูกพันที่ก่อขึ้นด้วยตนเองตลอดชีวิตเอี้ยเส็งเตรียมตัวเดินทางไปท่องยมโลกขอรับกระผมนั่งสมาธิอยู่บนพุ่มดอกบัวเรียบร้อยแล้วและที่เห็นอยู่ข้างหน้าคือศาลาว่าการคืนร่างวิญญาณสัตว์4ประเภทสมเด็จพระพันวษากับข้าราชการเซียนผู้อาวุโสเสด็จออกมาให้การต้อนรับเราแล้วกระผมขอกราบถวายสมเด็จพระพันวษาพร้อมเซียนผู้อาวุโสทุกองค์ครับวันนี้พระอาจารย์กับกระผมขอรบกวนท่านขอได้โปรดประทานคำแนะนำด้วยขอรับเอี้ยเสี่ยงเซ็งไม่ต้องเกรงใจเชิญตามสบายเมื่อวันก่อนมีเวลาคุยกันไม่มากนักและวันนี้ข้าขอถวายการต้อนรับสมเด็จพระจี้ฮุกกับเอี้ยเสี่ยงเซ็งเสด็จมาอีกครั้งด้วยความยินดีท่านคงจะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางมามากเชิญเสด็จขึ้นพักผ่อนที่ห้องรับรองท่านพระพันวษากระผมไม่รู้สึกเหนื่อยเลยขอรับเพราะนั่งบาบนพุ่มดอกบัวเพียงแต่ได้ยินเสียงลมพัดผ่านบ้างเท่านั้นเอี้ยเซ็งเราติดตามสมเด็จพระพันวษาเข้าไปนั่งพักผ่อนกันสักประเดี๋ยวขอบพระทัยสมเด็จพระพันวษาที่เมตตาประทานการต้อนรับเป็นอย่างดีขอรับเชิญท่านทั้งสองดื่มน้ำชาตามสบายและไม่ต้องเกรงใจเนื่องด้วยที่ศาลาเสี่ยเฮียงติงได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการให้จัดทำหนังสือท่องขุมนรกและมีพระบัญชาให้กระผมรับหน้าที่เดินทางมาหาข้อมูลในยมโลกเรื่องนี้กับผมรู้สึกเป็นพระกรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้และมีความภาคภูมิใจเป็นล้นพ้นหากแต่ว่ากับผมเองได้ศึกษาธรรมมาเพียงผิวเผินเท่านั้นเรื่องที่เกี่ยวกับภาวะการต่างๆในยมโลกทั้งหมดที่กับผมไม่ทราบยังมีอีกเป็นอันมากฉะนั้นจึงขอสมเด็จพระพันวษาได้โปรดประทานอธิบายรายละเอียดของเรื่องสัตว์4ประเภทให้ทราบอีกครั้งเพื่อจะได้เป็นที่เข้าใจแก่ชาวโลกและถือเป็นข้อปฏิบัติชาวโลกจะได้มิต้องหลงผิดอีกต่อไปขอรับเขาจะนำเอี้ยเสี่ยงเซ็งไปดูสภาพที่แท้จริงและจะชี้แจงให้ทราบด้วยจะเข้าใจได้ง่ายกว่ากระผมขอบพระทัยสมเด็จพระพันวษาขอรับเขาจะนำเอี้ยเสี่ยงเซ็งไปดูที่หน้าบัลลังก์ของศาลาว่าการขอบพระทัยขอรับ
กวางป่าตัวนี้เหตุใดจึงเข้ามาทำผงกหัวก่อนที่ท่านจะดำเนินคดีและมันทำท่าราวกับว่ามีเรื่องอะไรที่จะร้องเรียนต่อสมเด็จพระพันวษาตามที่เอียเสียงเซ็งเข้าใจนั้นถูกต้องแล้วสำหรับเรื่องของกวางป่าตัวนี้เมื่ออดีตชาติได้บวชเป็นพระภิกษุอยู่ในพุทธศาสนาแต่เนื่องจากต้องล้มป่วยลงอย่างหนักจึงพานโกรธถึงพระพุทธองค์ว่าไม่ทรงโปรดให้ความคุ้มครองแก่ตนในที่สุดจึงเลิกถือศีลกินเจและลาสิกขาบทออกไปใช้ชีวิตทางโลกแต่งงานมีบุตรจากนั้นเขามักจะพูดให้ร้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพระอยู่เสมอหลังจากเขาตายแล้วร่างวิญญาณต้องตกลงไปสู่การเกิดเป็นกวางป่าซึ่งเป็นสัตว์ประเภทที่เกิดจากคันและครั้งนี้เป็นการเวียนเกิดครบ3 ครั้งแล้วในแต่ละครั้งจะต้องไปเกิดอยู่ในป่าดงดิบอาศัยหญ้ากับน้ำตามลำธารเป็นอาหารโดยต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับดินฟ้าอากาศตลอดชีวิตทั้งนี้เป็นการชดใช้หนี้กรรมในอดีตชาติและการที่อาศัยอยู่ในป่าลึกต้องกินหญ้ากับและเล็มน้ำค้างเพื่อประทังชีวิตนี้ซึ่งก็เหมือนกับเป็นนักบวชที่ปฏิบัติธรรมองค์หนึ่งเช่นนี้เรียกว่าเป็นการตอบสนองจากผลกรรมด้วยบัดนี้กวางตัวนี้ได้ชดใช้หนี้กรรมหมดแล้วฉะนั้นเมื่อกวางถึงแก่ความตายร่างวิญญาณจึงถูกพลังดึงดูดจากแกนโลกให้กลับมายังขุมนรกทันทีและที่กวางมาพงกหัวขึ้นลงเป็นการแสดงคารวะเพื่อร้องขอให้ข้าอนุญาตให้เขาได้คืนกลับเป็นร่างวิญญาณของมนุษย์อย่างเดิมอดีตชาติของกวางตัวนี้เพียงแต่ความนึกคิดและกระทำผิดพลาดไปนิดเดียวทำให้ต้องตกลงมารับกรรมร้อนแรงถึงขนาดนี้นับว่าการลงโทษตามกฎแห่งยมโลกรุนแรงมากและไม่สามารถจะหลบหนีได้เป็นที่น่ากลัวจริงๆแต่ว่ากระผมยังไม่เข้าใจที่พวกสัตว์4 ประเภทตายแล้วร่างวิญญาณของสัตว์จะถูกแรงดึงดูดให้กลับมายังยมโลกเองได้เรื่องนี้เป็นเพราะเหตุใดขอรับเอียเสียงเซงเรื่องนี้นะข้าจะอธิบายให้เข้าใจได้ก็คือการเคลื่อนตัวตามธรรมชาติของฟ้าดินล้วนแต่ต้องอาศัยอากาศเป็นเครื่องผลักดันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นตามลัทธิศาสนาเต๋าอากาศอย่างเดียวสามารถแปรเปลี่ยนมลภาวะให้สะอาดบริสุทธิ์ได้ถึง3 ประการแต่ความจริงแล้วอากาศไม่ใช่จะแปรเปลี่ยนมลภาวะได้เพียง3 ประการเท่านั้นหากจะแปรเปลี่ยนได้มากมายจนนับไม่ถ้วนจากสิ่งที่มองเห็นได้ง่ายก็คือบนท้องฟ้าย่อมจะมีอากาศของฟ้าที่พื้นดินย่อมจะมีอากาศของดินและมนุษย์ก็มีอากาศของมนุษย์ฉะนั้นทั้งฟ้าดินและมนุษย์จึงต่างต้องการอากาศสำหรับหล่อเลี้ยงเคลื่อนไหวแล้วก็หายใจอยู่ตลอดเวลาถ้าฟ้าขาดอากาศฟ้าก็จะต้องถล่มลงมาถ้าดินขาดอากาศดินก็จะต้องแตกแยกพังทลายและถ้าคนขาดอากาศคนก็ต้องถึงแก่ความตายทันทีซึ่งอากาศที่ว่านี้ก็คือลมที่หล่อเลี้ยงฟ้าดินและหัวใจของสัตว์โลกนั่นเองเมื่อสมัยไม่นานมานี้นักวิทยาศาสตร์ที่โลกมนุษย์ได้ค้นพบและกล่าวว่าศูนย์กลางของแกนโลกมีพลังดึงดูดเขายังไม่รู้ต่อไปอีกว่าศูนย์กลางของฟ้าก็มีพลังดึงดูดตลอดจิตใจของมนุษย์ก็มีพลังดึงดูดได้เช่นเดียวกันพลังของความดึงดูดเราจะรู้เห็นได้ก็คือว่าสิ่งที่โปร่งใสบริสุทธิ์จะลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าทั้งนี้เพราะได้รับพลังดึงดูดจากศูนย์กลางของฟ้าส่วนสิ่งสกปรกจะตกและรวมตัวกันอยู่ที่ดินโดยถูกพลังดึงดูดจากศูนย์กลางของแกนโลกแม้กระทั่งการเคลื่อนไหวดิ้นรนเรื่องของกามตัณหาในมนุษย์ก็เกิดจากพลังดึงดูดผลักดันของจิตใจและเพราะจากพลังดึงดูด3 ประการดังกล่าวแล้วยังผลให้สรรพสิ่งในโลกมนุษย์มีสภาวะการเกิดขึ้นดังที่เห็นอยู่เช่นทุกวันนี้สำหรับเรื่องของสัตว์ใน4 ประเภทเพราะเมื่ออดีตชาติพวกเขาได้ก่อกรรมทำบาปหนาไว้มากจึงต้องตกลงไปเวียนเกิดเป็นสัตว์ตามผลกรรมที่พวกเขาก่อไว้และหลังจากสัตว์เหล่านี้ตายแล้วร่างวิญญาณของสัตว์จะถูกพลังดึงดูดจากศูนย์กลางของแกนโลกให้กลับตกลงมารอรับการพิจารณาคดีที่ขุมนรกในยมโลกได้เองตามธรรมชาติแต่ถ้าเป็นคนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมและเมื่อหมดอายุไขแล้วร่างวิญญาณจะเบาโปร่งใสบริสุทธิ์และลอยขึ้นสู่เบื้องสูงได้เองถึงแม้ยมทูตจะควบคุมตัว
ให้ลงมาขุมนรกก็ไม่สามารถจะกระทำได้เหมือนกับลูกบอลลูนที่อัดก๊าซไว้เต็มซึ่งกำลังจะลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าจึงไม่มีใครสามารถจะเหนี่ยวรั้งเอาไว้ได้ฉะนั้นชาวโลกอยากจะไปอยู่บนสวรรค์หรืออยากจะไปเป็นผีเฝ้าขุมนรกล้วนแต่อยู่ที่การกระทำของตนเองเมื่อยังมีชีวิตอยู่ทั้งสิ้นส่วนเรื่องของการทำบุญให้ทานเพื่ออุทิศให้แก่บรรพบุรุษนั้นข้อสำคัญอยู่ที่การทำบุญสร้างทานให้ถูกต้องมิฉะนั้นจะเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์เมื่อประสงค์จะอุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่บรรพบุรุษนอกจากประพฤติชอบปฏิบัติธรรมด้วยตนเองแล้วการพิมพ์หนังสือธรรมแจกเป็นธรรมทานถือว่าเป็นการสร้างมหากุศลที่ยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งและการที่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านเสด็จลงมายังโลกมนุษย์นั้นอันดับแรกที่ท่านปรารถนาก็เพื่อจะช่วยโปรดสัตว์โลกทั้งมวลในพ้นทุกข์ฉะนั้นการสร้างทานด้วยตำนานสวดมนต์กับหนังสือธรรมจึงเป็นที่ต้องตามความประสงค์ขององค์พระอริยเจ้าเพราะท่านมีเจตจำนงที่จะช่วยโปรดสัตว์โลกให้ปฏิบัติประพฤติชอบปฏิบัติดีและจะอุทิศมหากุศลนี้ไปช่วยบรรพบุรุษให้พ้นทุกข์ได้โดยเร็วตลอดจนการทำพิธีต่างๆทางศาสนาก็จำต้องใช้ตำนานสวดมนต์เป็นหลักในการสวดทำพิธีเรื่องนี้ชาวโลกจะไม่รู้ไว้มิได้นอกจากนั้นการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ยากไร้กับสาธารณกุศลอื่นๆก็พึงควรจะกระทำด้วยตามที่สมเด็จพระพันวษาได้เมตตาประทานคำอธิบายให้ทราบแล้วนั้นเป็นคุณประโยชน์แก่ชาวโลกอย่างยิ่งเพราะการเทศนาธรรมเพื่อการโปรดสัตว์โลกโดยพระอริยเจ้าทั้งหลายที่แล้วมานั้นล้วนแต่ได้บันทึกเป็นหนังสือธรรมะไว้ทั้งสิ้นฉะนั้นการสร้างทานด้วยหนังสือธรรมะกับตำนานสวดมนต์จึงเป็นการสร้างทานที่ถูกต้องตามเจตนาขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่อยู่เบื้องบนซึ่งนับว่าเป็นการสร้างมหากุศลที่ยิ่งใหญ่มากและเมื่ออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ให้แก่ดวงวิญญาณบรรพบุรุษของตนแล้วไม่เพียงจะช่วยให้พ้นทุกข์เท่านั้นหากยังช่วยทำให้ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษโปร่งใสและจะได้รับพลังดึงดูดจากศูนย์กลางของสวรรค์ให้ขึ้นไปสู่ภพอนันตสุขได้ที่เอเซงพูดถูกต้องแล้วถ้ามนุษย์จะพยายามทำตัวให้ตรงต้องตามหลักธรรมของฟ้าดินคือมีศีลสัตย์มีคุณธรรมและมีความเมตตากรุณาผู้ที่ประพฤติปฏิบัติได้ดังกล่าวย่อมมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ได้เยี่ยเสี่ยงเสียงกวางตัวนี้ไปเวียนเกิด3 ครั้งเลยใช้หนี้อดีตกรรมหมดแล้วข้าจะอนุญาตให้เขาพ้นจากการถูกลงโทษยมเทพให้นำกวางตัวนี้ไปที่ศาลากลับร่างวิญญาณแล้วเอาน้ำคืนร่างให้เขากินทราบและพร้อมปฏิบัติเชิญท่านเอี้ยเสี่ยงเซิงให้ติดตามไปชมการกลับร่างวิญญาณของกวางตัวนี้ด้วยโอ้ดีและขอบพระคุณท่านยมเทพครับกระผมได้เดินติดตามท่านยมเทพมาทางด้านนี้ปรากฏว่ามีศาลาอยู่แห่งหนึ่งและเขียนป้ายไว้ว่าศาลากลับร่างวิญญาณภายในศาลามีชายชราผู้สูงอายุท่านหนึ่งกำลังแจกน้ำเป็นถ้วยๆให้พวกร่างวิญญาณสัตว์ประเภทต่างๆดื่มหลังจากดื่มน้ำแล้วทำให้ร่างวิญญาณของสัตว์แต่ละประเภทกลับคืนเป็นร่างวิญญาณของมนุษย์ทันทีซึ่งมีทั้งหญิงชายคนชราและเด็กเอี้ยเสี่ยงเซิงให้ท่านยืนรอดูอยู่ใกล้ๆข้าพเจ้าจะไปขอน้ำคืนวิญญาณมาให้กวางกินเชิญท่านยมเทพปฏิบัติหน้าที่ตามสบายครับโอ้โหมันกลับเป็นการแสดงผลหลังจากกวางป่าได้ดื่มน้ำแล้วโครงร่างของกวางก็เปลี่ยนทันทีกลับกลายเป็นร่างวิญญาณของคนแก่ที่มีอายุประมาณ50 ปีเศษเส้นผมบนศีรษะไม่ยาวเท่าใดนักและที่กลางขมอมมีรอยแผลเป็นจากการใช้ธูปจี้เป็นจุดๆมีลักษณะเหมือนกับคนที่ลาสิกขาบทแล้วถูกต้องตามที่เอี้ยเสี่ยงเซิงพูดคนนี้เคยบวชเป็นพระภิกษุแต่ลาสิกขาบทแล้วเพราะประพฤติตนผิดศีลจึงถูกกำหนดให้ไปสู่การเกิดเป็นสัตว์ถึง3 ชาติเมื่อได้ชดใช้หนี้กรรมหมดแล้วให้ดื่มน้ำคืนร่างวิญญาณแล้วจึงเหมือนกับลอก
เอาคราบของความเป็นสัตว์ออก และเปลี่ยนคืนกลับให้เป็นร่างวิญญาณของมนุษย์อย่างเดิม ครับผมไม่ทราบว่าทางการกลุ่มนรกจะจัดการกับความคนตนนี้ต่อไปอีกอย่างไรขอรับโดยทั่วไปแล้วที่ศาลาว่าการแห่งนี้มีหน้าที่คืนร่างวิญญาณมนุษย์ให้แก่สัตว์ที่ใช้หนี้กรรมหมดแล้วเท่านั้นดังเช่นกวางคนตนนี้หลังจากได้คืนกลับเป็นร่างวิญญาณของมนุษย์ตามเดิมแล้วจะต้องส่งตัวไปที่ศาลาว่าการที่10โดยสมเด็จจวงหลุ่งอ้วงองค์พญายมจะกำหนดให้ไปสู่การเกิดตามผลกรรมที่กระทำไว้เมื่ออดีตชาติและตามที่ข้าพเจ้าทราบร่างวิญญาณมนุษย์ที่คืนกลับจากร่างสัตว์ที่ส่งไปจากศาลาว่าการแห่งนี้ทางฝ่ายดำเนินการของศาลาว่าการพญายมที่10จะกำหนดให้ไปเกิดอยู่ในครอบครัวที่ยากจนหรือบ้างก็ให้เกิดเป็นคนที่ไม่ครบอาการ32เพื่อให้ใช้กรรมอีกต่อไปแต่ถ้ากระทำตัวเป็นคนดีประพฤติชอบปฏิบัติธรรมสม่ำเสมอโดยตลอดก็จะทำให้ความเป็นอยู่ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับเอียเซิงเนื่องจากมีเวลาจำกัดเราจะลาท่านยมเทพไปก่อนและจะไปทูลลาสมเด็จพระพันวษาในศาลาว่าการด้วยก็ผมขอบพระคุณท่านยมเทพที่กรุณาชี้แจงให้ทราบแต่เนื่องจากถึงกำหนดเวลาที่จะต้องเดินทางกลับโลกมนุษย์แล้วไม่สามารถจะยืดเวลาอยู่ต่อไปอีกจึงขอลาท่านยมเทพไปก่อนขอรับอาตมาขอพระทัยสมเด็จพระพันวษาที่ประธานการอธิบายให้ทราบเนื่องจากเวลาใกล้จะหมดแล้วอาตมากสิทธิ์จะขอเดินทางกลับศาลาเสี่ยเฮียงตึงก่อนวันหน้าจะขอเข้ามากราบเยือนท่านใหม่สมเด็จพระจี้หุกเชิญท่านตามสบายข้าจะไม่ทำให้ท่านต้องเสียเวลาและยินดีที่ท่านจะเสด็จมายังศาลาว่าการแห่งนี้อีกเรื่องของศาลาว่าการคืนร่างวิญญาณสัตว์4ประเภทที่อยู่ในความปกครองของสมเด็จพระพันวษาแห่งนี้ชาวโลกส่วนใหญ่ยังไม่ทราบอาตมาจึงตั้งใจให้เอี้ยเซิงมาดูสภาพเหตุการณ์ต่อไปเพื่อจะนำความไปเปิดเผยให้ชาวโลกได้ทราบฉะนั้นคราวหน้าจึงต้องขอมารบกวนท่านอีกครั้งสมเด็จพระจี้หุกเรื่องนี้ข้ายินดีมากยมเทพทั้งหลายตั้งแถวทรงเสด็จสมเด็จพระจี้หุกกับเอี้ยเซี่ยงเซ็งแห่งศาลาเสี่ยเฮียงตึงเป็นการมิบังควรครับก็ผมขอบพระทัยสมเด็จพระพันวษาพร้อมเสียนอาวุโสทุกพระองค์และกระผมขอกราบลาขอรับเอี้ยเซิงรีบขึ้นพุ่มดอกบัวแล้วเตรียมตัวเดินทางกลับกระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางกลับได้ขอรับถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแล้วเอี้ยเซิงลงจากพุ่มดอกบัวกายทิพย์เข้าสู่รายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไท
ด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวง ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้บังเกิดมีกับพ่อแม่พี่น้องท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมรับฟังรายการนี้ทุกอันโนภะคะวะโตสาวกสะสมความรู้ความรอกอย่างไว้เมื่อเมินก็เลยสร้างไกซาไปใครเนี่ยอย่างก็เอาใจว่าไปเนี่ยไผ่ไข่คือเป็นคนที่เปิ้นฮักเปิ้นแปลงอย่าไปอู้หลอกอู้ลวงเปิ้นยาปากเดียวยาขนาดเดียวแก้ได้กูอย่างซึ่งมันเป็นไปบ่ได้พระรอดองค์เดียวรักษาได้กูอย่างบัดที่แสวงหาโจกหาลาบเกาะใจพระรอดก็ยังใจพระรอดอยู่ฟังไปแล้วมันหลอกลวงกัน ไปอู้ไผ่กระจ้างเด้อไผ่บ่แค่ฮักจะเป็นตุเจ้าพนายกระจ้างเด้อบ่เป็นที่ฮักเมื่อบักกี่วันมานี้มีคนนุ่งขาวห่มขาวไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่ต้นเฟืองหรือที่ห้วยตึงเท่าว่าจะมาแปลงวัดแปลงวาที่หั่นทหารเพิ่นไปบอกว่าแปลงมาได้สถานที่ราชการก็ดื้ออยู่เอาจนได้จนเป็นไปแจ้งตำรวจมาเจิญประโคนพองโอ้มีอย่างหุมีเบาหุเพียวปลัดคิกปลัดเคิกปุ่นผู้ที่บำเพ็ญเพียรทางจิตทางใจหาความสงบยังมีเพียวปลัดคิกปุ่นอันเนี้ยตำรวจก็เลยยับไปเนี่ยพูดจาหลอกลวงเจ้าบ้านบ่หูเรื่องก็ไปไหว้ไปสาดคนอย่างพี่เบาหุต่ำห้วยต่ำห้องต่ำถ้ำพากันเดินทุดงไปอยู่ไปปักหลักตั้งกินเมินเข้าหาศรัทธามาสร้างวัดสร้างวาสร้างความลำบากให้แก่เจ้าหน้าที่อันนี้ห้องกันว่าหลอกลวงตั้งตัวเป็นใหญ่เป็นโตในที่หั่นเนี่ยอย่างก็ไม่ได้ละไผ่ถ้าไปให้เป็นคนดีจะไปอู้หลอกลวงไผ่บ่เป็นที่ฮักเปิ้นได้ยินแล้วเปิ้นหูเรื่องสอง
พูดหวังลาบอู้ไปกำเดียวจะสตางค์ละตั้งขอบตั้งขันพูดหาสตางค์ใส่ตัวเอาสตางค์ขึ้นขอบขึ้นขัน20 บาทกับ30 บาทกับหมู่เนี้ยบ่เป็นที่หักของไผจะไปหวังถ้าอู้ออกไปละของหูแก้วละพี่น้องทั้งหลายก็ฟังอยู่ก่อนถ้าหวังประโยชน์ส่วนตัวแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงเลย100%คนอย่างอี้1พูดหลอกลวง2พูดหวังลาภ3พูดเรียบเคียงหาลาภฟังกว่าทีก่อนเรียบเคียงเพื่อหวังผลประโยชน์ของตัวเพื่อเขาได้เงินเขาได้คองเขาได้นั้นเขาได้นี้อย่างที่เขาตกทองเนี่ยเพิ่นอู้หูฟังแล้วเขาก็บ่เชื่อยังหลงเพิ่นอยู่เอาของพี่มาไว้ให้ข้าเจ้าก่อนมาแล้วก็คือเอาพี่เอาไปขายอันเนี้ยเอาของเขาไปแล้วเพื่อเอาไปขายเป็นทองเก้ไปอย่างหุยกลางกาดจอกก็ยังไปโดนเพิ่นอยู่ก็เพราะว่าบ่ฟังเนี่ยที่ตุลุงว่าตะเกียสุดสูสังละพะเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาฟังไว้อย่าก่อนหวังหาลาภแน่ก็เรียบเคียงจะเอาอย่างกับเฮาก็คือพยายามละหลีกเลี่ยงได้ละคนอย่างอี้ก็บ่เป็นที่ฮักของไผฟังแล้วมันม่วนใจม่วนหู4พูดเพื่อคาดคั้นเพื่อบริจาคนั้นบริจาคนี้อย่างที่เราได้ยินกันนะถ้าเป็นเจ้าภาพจบฟ้าเนอะเนี่ยเกิดมาจัดใดจะได้เป็นใหญ่เป็นสูงได้เป็นใหญ่เป็นสูงเด่นกว่าเปิ้นได้เป็นเจ้าคนนายคนอย่างหมูเนี้ยอันนี้เปิ้นฮ้องกันว่าคาดคั้นคือบริจาคเขาก็ให้เป็นใหญ่เป็นโตเอาเจ้าฟ้าพุ่นบัดทีบ่หินสีมาเอาลงเด่นพุ่นก็คำว่าคนใดบริจาคมาหินสีมาจะมั่นคงถาวรเหมือนแผ่นดิน มีทรัพย์ในดินมีสินในน้ำก็ไปเชื่อเพิ่นเหมาะขึ้นบนหลังคาวิหารก็เชื่อเพิ่นคาดคั้นให้บริจาคฟังแล้วบ่ม่วนใจบ่ม่วนหูเอาตัวหน้าช่วยหันช่วยนี่คาดคั้นเพิ่นกันบอกให้เพิ่นว่าช่วยกันให้มันปันแล้วปันฮอดได้ไว้ได้สาอันนี้ก็ฟังพอฟังได้อยู่อันนี้คาดคั้นเอาจนได้จนเป็นคือบริจาคอย่างที่มีผู้หู้ผู้หลวกเขนายกบริจาคให้เงินจะเป็น 2,000-3,000 ล้านอันนี้ฟังแล้วบ่น่าฟังคาดคั้นให้เปิ้นบริจาคเปิ้นจะหอมต่อใดบริจาคต่อใดเป็นหน้าที่ของเปิ้นอย่างกฐินเนี่ยปีไหนมันมีเตื้องไผ่ทำบุญก็ได้นี่สงแหงทุกเจ้าจะได้เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนครัวปีไหนได้เปลี่ยนเตื้องเป็นธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีของเฮามาเมินแล้วเฮาได้สืบได้สร้างมาก็เพราะพ่อแม่คนเฒ่าคนแก่ได้ทำไว้แต่น้อยลูกหลานก็จะได้สืบได้สร้างมันเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ดียอดปลายมันจัดเท่าไรก็ได้มันม่วนฟังแล้วก็ม่วนไปคาดไปคั้นคือเปิ่นต้องเอาต้องอั้นตัวอีคาดคั้นคือบริจาคข้อ5แสวงหาลาภโดยลาภเอาของไปขายคือเปิ่นมันบ่ใช่เต้าตื่นแสวงหาลาภโดยลาภเอาง่ายๆพอออกไม่ออกพี่น้องทั้งหลายคน4เตียนขายเนี่ยหับจกหับลาภเนี่ยลงทุนน้อย4เตียนขายขี้เพิ่งมันแผ่นเท่าใดต้องไปซื้อมาลงกระดาษแยงมันแผ่นเท่าใดมันไม่ใช่เสี่ยงทุกแผ่นขี้เพิ่งก็เป็นเสี่ยงทุกแผ่นกูจารับโจกกูจาสืบชะตากูจาสะเดาะเคราะห์3 เล่มชุด100เดียว3 เล่มลงไปซื้อบลูมันขี้เพิ่งกี่แผ่นกระดาษแยงมันไม่ใช่เสี่ยงเป็นแผ่นเดียว3 เล่มก็ยังบ่เสี่ยงเด้อชุด100อันเนี้ยคือฟังง่ายๆนะฟังง่ายๆเพื่อหันง่ายๆว่าไปตามทุนที่พวกคุณได้ก่อทำมา
กินของฮ้อนใจจ้อนกลางล้างมือบ่อยๆช่วยป้องกันโรคลุตองอาหารที่มีกะทินมและไข่เป็นส่วนประกอบบ่ควรทำไว้ล่วงหน้าเกิน4ชั่วโมงเพราะเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสอาจปนเปื้อนอยู่กับอาหารทำให้บูดเสียได้ง่ายกินเสร็จก็เก็บใส่ตู้เย็นที่สำคัญห้ามกินอาหารสุกๆดิบๆหรือมีกลิ่นมีฟองเพราะเชื้อที่ปนเปื้อนจะแยกให้เมาหัวมีไข้เจ็บท้องและถ่ายอุจจาระออกมาเป็นน้ำบางรายอาจรุนแรงถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดส่งผลกระทบต่อระบบประสาทเกิดอาการจักเป็นลมหรือรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตโดยเฉพาะละอ่อนและผู้สูงอายุหากเกิดอาการดังกล่าวให้ดื่มน้ำเกลือแร่ทันทีกินอาหารที่ย่อยง่ายและหากรุนแรงถึงขั้น5ถ่ายออกมาเป็นมูกเลือดมีไข้ให้ฟังป้าไปหาหมอทันทีหรือโทรสอบถามได้ที่กลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่1เจียงใหม่053-140-774-6หรือสายด่วน1422อากาศก็ร้อนคนก็เผาเอาจะได้กันดีพี่น้องถ้าบอกร่วมมือกันโรคภัยไข้เจ็บก็จะถามหาเพราะสูดควันพิษเข้าสู่ร่างกายเป็นน้อยๆก็แสบหูแสบตาไอจามเจ็บคอมีน้ำมูกนักขึ้นมาแหมหน่อยก็จะเป็นหอบหืดตาแดงและเคืองตาถ้าหนักกว่านี้จะหายใจลำบากเจ็บหน้าอกโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคหัวใจต้องระวังให้ดีเพราะอาจเกิดอาการหัวใจวายได้คนเฒ่าคนแก่ละอ่อนคนท้องผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจโรคหลอดเลือดและผู้ป่วยโรคเรื้อรังก็จะต้องดูแลตัวเกาให้ดีหลีกเลี่ยงการอยู่นอกอาคารเมินๆไปไหนมาไหนก็ให้ใส่หน้ากากอนามัยคนเป็นโรคปอดต้องเตรียมยาให้พร้อมและที่สำคัญหากมีอาการผิดปกติให้พาไปหาหมอทันทีถ้าใครรู้รายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามได้ที่กลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่1เจียงใหม่053-140-774-6หรือสายด่วน1422นิมนต์โคบาเดี๋ยวเริ่มทำได้เลยครับผมยังปุณพระติทารายรัตนะผ่านแก้วพระเกี่ยวเจ้าต่างๆประการไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสารณะที่เปิ่งของหมู่เฮาต่างหลายขอกราบไหว้สาบุญญาปารมีธรรมท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อผู้อำนวยการสถานีวิทยุมวลชนคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาเจ้าอาวาสวัดปักตังเจริญผู้ดำเนินรายการผู้แสงธรรมแสงเสียงธรรมแสงอรุณและรายการอู้จาภาษาธรรมพร้อมไปด้วยท่านครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระพระสังฆพระสงฆ์องค์เจ้าขอกราบไหว้สาบุญญาปารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุนทรธรรมานุโยคที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าอาวาสวัดพระธาตุโขงขาวขอกราบไหว้สาบุญญาปารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อสาธุกิจญานันท์เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าดอยน้อยพร้อมไปด้วยพระสงฆ์องค์เนรทุกรูปทุกองค์ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดยิ่งครับผมสวัสดีเจเจแล้วก็พ่อน้อยหนุ่มผาจ้อคนรูปหล่อตัวเนอครับ ผมขอกลับไหว้สาครูบาลักเหมือนกันนะครับผม สวัสดีเนอผมขอกลับไหว้สาตุลุงนวลโคนรูปหล่อวัดสันเมียงอำเภอเวียงหนองล่องเหมือนกันนะครับผมสวัสดีเนอครับผมขอตุลุงนวลแข็งแรงนะครับผมเป็นห่วงใจไม้เต่าได้ดีด้วยครับดีขอบคุณเนอครับขอนิมนต์สามนิมนต์โคบาลักโล่นทำได้เลยครับผมนิมนต์ครับผมเจริญพรอย่างคณะสัตยาญาติโยมต
ศรัทธาสาธุชนคนดีเฮาทุกท่าน ผมลืมครับขอประกาศงานนิดหน่อยนะครับขอที่หูจากอุลมูลตานแก้วนะครับเปิ้ลได้เสียชีวิตลงมากแต่ว่ามาต่อนะเนาะติดบ้านหมอยมณฑาทิพย์หมู่ 3เนาะครับเปิ้ลได้เสียศพวันการเนาะคืนนี้จะเป็นคืนรองคือคืนสุดท้ายนะครับเปิ้ลจะเป็นรองคืนสุดท้ายวันทุกนี้จะเป็นคืนวันสุดท้ายเนาะครับวันทุกนี้8 โมงเปิ้ลจะเป็นวันที่ดาคัวเนาะวันจันทร์เนาะครับเปิ้ลจะดาคัวศพอุลมูลตันแก้วเนาะที่หมู่ 3บ้านหมอยมณฑาทิพย์เนาะครับถ้าอยากก็ไปฟังทำคืน2 คืนนี้ก็ไปได้เลยนะครับ กับคืนนี้กับคืนบรรทุกครับคืนบรรทุกนี้จะเป็นคืนสุดท้ายเนาะศพอุลมูลตันแก้วบ้านหมอยมณฑาทิพย์นะครับบ้านหมอยมณฑาทิพย์นะเนาะครับขอในมนต์โคบาลักโล่นทำได้เลยครับในมนต์ครับผมขอบคุณครับขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงบังเกิดแก่คณะสัทธาญาติโยมศรัทธาสาธุชนคนดีเฮาทุกท่านรายการสัพเพเหระปกิณกะธรรมะพรรุ่งไกลแจ้งรายการเสียงธรรมแสงทองปิกมาปะกับคณะสัทธาญาติโยมแถมแล้วเป็นประจำกูวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 3:00 จนถึง 4:30 เขาก็จะได้มาปะกันในรายการนี้โดยมีก้าวกับผมอาตมาภาพสามเณรรักปัญโยนันท์วัดสันเหมืองตำบลหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินรายการนี้ก็ออกอากาศพร้อมกันหลายสถานีมีต้นว่าสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรม 104.50 วัดไฟหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยเมตตาธรรมของท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโยสถานีวิทยุวัดประบัติอุดมน้ำบ่อสาวา 88.5 เมกะเฮิรตซ์อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่โดยเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์ท่านอาจารย์จำเริญโชติธรรมโมสถานีวิทยุห้วยตองซักเรดิโอ 98.75 เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่วัดห้วยตองซักตำบลขวงเปาอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่โดยเมตตาธรรมของหลวงพ่อวาปีวรมานิชกับท่านอาจารย์วริศชยวังโสสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม 106.25 เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่วัดปุพารามตำบลจ้างเครื่องอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่โดยเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมงคลวิสิทธิ์เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มและท่านปลัดอุทัยทั้ง2 ท่านสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อนบ้านดงดำตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่สถานีวิทยุแม่วางเรดิโออำเภอแม่วางสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนาบ้านโฮงัวอำเภอสันปะตองโดยคุณโยมรุจิสมบัติเงาคำสถานีวิทยุบ้านแป้นเรดิโอบ้านแป้นอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนสถานีวิทยุชุมชนคนเมืองลี้อำเภอลี้จังหวัดลำพูนโดยพ่อครูเสน่ห์จินาจันทร์สถานีวิทยุ
สีคำเรดิโอจังหวัดแน่นสถานีวิทยุนิกเนียวเรดิโอห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอบ้านโจงตำบลต้งกวาวอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางสถานีวิทยุอาร์เรดิโอเน็ตเวิร์กทั้งสองคลื่นสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง 106.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝันพจน์สถิตสถานีวิทยุลำปางสตาร์ 101.25 เมกะเฮิรตซ์ของคุณโยมดารุณีสถานีวิทยุลำพูนเรดิโอบ้านป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนและสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนาของคุณโยมรุ่งนิรันดร์ปันดอนตองอันนี้ก็คือสถานีวิทยุต่างๆที่เปิ้นส่งสัญญาณออกอากาศตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปขออนุโมทนาขอบคุณท่านหัวหน้าสถานีทุกสถานีเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายช่างคอนโทรลช่างเทคนิคทุกท่านบ่มีท่านตั้งหลายสถานีก็บ่มีสถาญาติโยมก็บ่มีโอกาสที่จะได้ฟังวิทยุ หรือว่าสถาญาติโยมที่อยู่ไหนต่างจังหวัดก็สามารถจะฟังวิทยุได้หรือว่าสถาญาติโยมที่บ่สะดวกที่จะฟังวิทยุก็เข้า Google เนาะเข้า Google ก็ได้เข้า Google ว่าคลื่นสีขาวชาวประชาเข้า Google คลื่นสีขาวก็ปัดรายการนี้เหมือนกันหรือว่าสถาญาติโยมจะเข้าเว็บไซต์มีโทรศัพท์แบบสัมผัสเท่านี้นะเข้าเว็บไซต์ก็ www.radio.com www.radio.com อีกก็ได้หรือว่าสถาญาติโยมฟังบัดตอนจะมาฟัง YouTube ย้อนหลังก็ได้อันนี้ก็พิมพ์เข้าไปว่าวัดฝายหิน2ก็จะเป็น YouTube ย้อนหลังญาติโยมได้พอได้ฟังกันอันนี้คือช่องทางต่างๆสำหรับญาติโยมที่อยู่ไกลหรือว่าต่างประเทศต่างแดนก็เอาอย่างนี้ถ้าอยู่ใกล้ก็ฟังทางวิทยุถ้าอยู่ไกลก็ฟังทางเข้า Google หรือว่าจะเข้าเว็บไซต์หรือว่าญาติโยมจะพอทาง YouTube อันนี้ก็ญาติโยมก็สามารถเข้าตามที่อาตมาว่ามานี่เนาะมาปะก่อนวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่15 มีนาคมพุทธศักราช 2569 เดือน6เหนือเดือน4ใต้แฮมอันนี้12ค่ำว่าเป็นวันอาทิตย์เดือน6นี่ก็เหลือแฮมเดือน6ก็เหลือแฮม3วันเนาะเดือน6นี่เหลือแฮม3วันก็จะหมดแล้วนะเดือน7จะออกแล้วเดือน7ออกมาเสียรุ่นไหนแต่เดือน7ออกมาวันนั้นก็เป็นวันเสียพอดีหอก371โสรีกุรุเสียเสากพัดออกมา1ค่ำก็บ่ดี3ค่ำก็บ่ดีเป็นวันเสีย ยุ่งแต่ก็ก่อยหาวันเดียวเนาะเดือน7นี่ส่วนมากคนทั่วไปก็มาทำการมงคลอยู่ละเดือนกี่นี่นะเดือนกี่นี่ส่วนมาก
ไฟจะบ่ค่อยจะทำการมงคลเท่าใดถ้าบ่จำเป็นก็บ่มีการทำเนาะเมื่อมาปะกันแล้วก็บ่ได้คลาดแล้วเสียเวลาก็ปาสถานญาติโยมไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลอย่างก่อนเนาะไหว้พระเป็นคู่เป็นกิมสำหรับผู้เดินทางนั่งรถนั่งลาไปไหนก็ดีเอาเสียงนี้ไปคู่ไปกิมนั่งไหว้พระในการเพื่อสถานญาติโยมได้เกิดกำลังใจสวัสดีมงคลเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยเชิญชวนคณะสัตยาญาติโยมในไหว้พระเนาะกราบหนึ่งกราบสองกราบสามอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบเอาสถานญาติโยมได้นำไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยต่อไปนี้อาตมาภาพก็ขอประชาสัมพันธ์ข่าวสารงานบุญคือสถานญาติโยมได้รับทราบกันงานวัดอาตมาภาพวัดสันเมืองตำบลหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนจะได้จัดงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุส่งน้ำพระธาตุเจดีย์พบโชคทวีสลีสันเมืองขึ้นระหว่างวันที่31มีนาคมแล้วก็1เมษายนก็กำหนดการวันที่31ช่วงแรงก็จะมีการแห่น้ำสงฆ์แล้วก็ผ้าห่มพระธาตุนะไปตามบ้านไปทำในบ้านนั่นนะแห่ไปเพื่อให้สถานญาติโยมได้สักการะบูชากันเริ่มตั้งแต่ร้านเบ็ดเกษตรเซ็นเตอร์เก่าไปจนถึงวัดนี่นะประมาณทุ่มหนึ่งก็จะมีการเจริญพุทธมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าก็จะสวดมนต์เพื่อผลเขาว่าสมโภชน้ำสงฆ์พระธาตุและผ้าห่มพระธาตุอันนี้ภาคกลางคืนนะก็ประมาณ2 ทุ่มก็อาจจะมีมวยสถานญาติโยมได้พอได้กอยกันอันนี้วันที่31เนาะส่วนว่าวันที่1เมษายนตั้งแต่เวลา 8 โมงเป็นต้นไปก็จะสถานญาติโยมหัววัดหัววาต่างๆก็จะได้แห่เครื่องทายทานเข้าร่วมทำบุญต่างๆเนาะแล้วก็10 โมงก็จะมีการสืบโหราจตาเจริญพุทธมนต์สืบโหราจตาถวายเครื่องทายทานเดี๋ยวพระสงฆ์อนุโมทนา11 โมงก็ถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณรแล้วก็เลี้ยงสถานญาติโยมแบบโรงทานแล้วก็มีซอให้ฟังตลอดทั้งวันแล้วก็กลางคืนก็เป็นรำวงเป็นดนตรีเนาะอันนี้ก็แจ้งกับสถานญาติโยมไปจะไม่เหี่ยวมาแหวงก็เจิญเลิกมาร่วมกันสละตะลงน้ำพระธาตุก็เจิญเลิกมวยจะมีวันที่อย่างครับ31
ทธาญาติโยมที่จะเป็นฝ่ายที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานเข้าปลาอาหารต่างๆอยากจะร่วมเป็นโรงทานน้ำกะอยากจะเป็นโรงทานของกินของว่าอาหารของหวานต่างๆก็แจ้งที่อาตมาภาพ0892140135และ0837611775อันนี้ก็แจ้งกับอาตมาตามนี้หรือว่าศรัทธาญาติโยมอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพสังฆทานถ้าสังฆทานก็ชุดละ300เนาะชุดละ300ถ้าญาติโยมอยากจะร่วมกองบุญกองกุศลก็น้อมเจริญพรนะมาก็จะฮับไปเรื่อยๆจนถึงวันที่30มีนาเนาะ30มีนานี่ก็คงปิดคอร์สปิดฮับละก็มีศรัทธาญาติโยมก็แม่ทองเครือชัยกันทาคุณโยมวาสนาชัยกันทาเสริมงามลำปางอันนี้เปิ่นก็ฮับมา1,200 บาทแม่ศรีไพรจันก้อนบ้านท่อเชียงใหม่อันนี้ก็ฮับถึง1,200 บาทแล้วก็มีแม่นวลนภาบ้านงัวลายนี่เปิ่นฮับสังฆทาน1 แล้วก็องค์ทาน200 บาทแม่พิสมัยเขื่อนคำแสนลำปางเปิ้นก่อฮับเป็นองค์ทาน200 บาทแล้วก็ยังมีแม่สีทรเปรมจิตนะแม่สีทรเปรมจิตนี่ก็2 ตัง600 บาทเพื่อจะตานไปหาป่อสีทนและก็ญาติต่างหลายที่ได้ล่วงลับดับขันไป1 ตังแล้วก็อุทิศถวายไว้ภายภาคหน้า1 ตังเป็น600 บาทนายอานนท์พี่วงศ์ชัยประการ1 ตัง300 บาทแล้วก็ติดตามลำตุยไปด้วยแม่เขียวแสนสีชัยประการแม่เขียวแสนสีนี่เปิ้นก็ฮับมาแถมสังฆทาน1 สังแล้วก็องค์ทาน200 บาทนี่ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเนอะแล้วก็แม่บุญขวัญอุพามโยมแม่บุญธรรมของอาตมาภาพปัญจังกระดาษเปิ้นก็ฮับ4 สังเปิ้นก็ฮับ4 สังเป็น 1,200 บาทเนอะส่วนน้ำดื่มก็มาแล้วน้ำดื่มนี่ก็ตั้งแม่เพนคนสู้ชีวิตบ้านตาจ้างตำบลหนองร่องพ่อสมศักดิ์แม่สีเพนขาวเตี้ยพร้อมไปด้วยญาติพี่น้องลูกเต้าเหล่าหลานก็ร่วมทำบุญน้ำดื่มเอาน้ำดื่มเป็นองค์การอยู่15 แพ็คเนาะพ่อถาวรแม่ชันกันตูนอันนี้ก็พ่อถาวรแม่ชันกันตูนนี่ก็เตี้ยเนาะนี่ก็4 แพ็คขออนุโมทนาบุญเนอะ4 แพ็คนี่นะแล้วก็แม่จันนวลนายเทิดพงษ์นายพัดพงษ์กันทมูลบ้านเวียงหนองร่องอันนี้ก็1 แพ็ค2 แพ็คสุมาเถอะแม่จันนวล2 แพ็คเนาะ ไปลดจำนวนก็ได้ยังไงเนาะยุ่งละแล้วก็แม่จันทรานันทิสิงห์แม่จันทรานันทิสิงห์นี่ก็
สีเจริญเนาะอันนี้4 แพ็คนะ4 แพ็คนี่ก็อนุโมทนาเนอะแล้วก่อนนายทองสุกนางสมบัติ4 ไม้สีเจริญเหมือนกันอันนี้ก็2 แพ็ค2 แพ็คเนาะอันนี้ก็แล้วก็มีในแดงนางจันยะจอมในแดงนางจันยะจอมนี่ก็หนองล่องเนาะอันนี้ก็1 แพ็คนะแล้วก็ในลินนางดานี่ก็อันนี้ก็ตะจ้างเหมือนกันอันนี้ก็ฮับมา4 แพ็คเนาะ4 แพ็คถ้าหลายจื่อไผ่ตกหล่นก็แจ้งเตือนอาตมาเนอะว่าเตือนมันจำได้เหมือนกันนะเตือนเอามาประกาศก็หลงลืมไปพ่อง โอ้อาตมามาเตือนก็ยุ่งเหมือนกันนะเนาะถ้าหลายจื่อไผ่ตกก็แจ้งมากับเนอะไม่เป็นเนอะเอาแล้วบออันนี้ก็ได้ได้จ่ากันมาแล้วเนาะต่อไปก็จะได้เป็นการเตะน้ำเตะทำเหล่าน้ำเหล่าทำเพื่อสถาญาติโยมได้ฟังกันนะกะวันนี้ทำในเรื่องย่าง7 หัวดอกบัวปันกาบก็อวสานนะเนอะวันนี้นะอวสานละเจ้าภาพลักษณ์ยังเป็นทางการพ่อสมศักดิ์แม่ศรีเพนขาวเตี้ยแม่ฟองคำจินาอินายอเนกนางจินตนาพรน้องปลายฝนตารอดโจนถึงพ่อผู้กองพรศักดิ์แม่คุณนายประนอมพรหมสุวรรณดีนี่เปิ่นก็จะตานไปหาจิตะดวงวิญญาณของพ่ออุ้ยน้อยปอนแม่อุ้ยเงินจินาอิตานไปหาพ่อศรีแม่สอนขาวเตี้ยตานไปหาอุ้ยเกี้ยวอุ้ยอินเชื้อวงตานไปหาอุ้ยสุกอุ้ยทาจินาอิตานไปหาพ่อสอนชัยตานไปหาพ่อสอนชัยแล้วตานไปหาอุ้ยคำอุ้ยทาชัยกาวินแล้วก็นายภาสกรชัยกาวินป่อพร้อมพิมพ์สมอนายประสงค์แล้วก็ตานไปหานายทวัฒนันทิสิงห์ดอกปนตานไปหานักนะแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเวรนายกรรมตั้งหลายเทพยดาอารักษ์ตั้งหลายนี่เปิ้นจะตานไปหลายๆท่านเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเวรนายกรรมตั้งหลายก็ได้รับผลบุญกุศลโดยแล้วก็แม่บุญปอนอุพรรมบ้านจ้างกระดาษตำบลต้งต้อมอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่แม่บุญปอนนี่ก็จะขอตานเป็นเจ้าภาพทำกันนี้เพื่อตานไปหาพ่ออุ้ยน้อยเสาแม่อุ้ยฟองอุพรรมตานไปหาพ่ออุ้ยปุ๊กแม่อุ้ยคำจันโตตานไปหาพ่ออุ้ยปอนแม่อุ้ยมาอุพรรมแล้วก็ยังจะตานไปหาพ่อแก่นแม่อุ้ยจุ่มใจจันก้อนอันนี้เพิ่นจะตานมาเนาะตามเจตนารมณ์ของเพิ่นนะแล้วก็จะตานยังจะตานไปหานายสุขนายบุญนางสาวจัน
เด็กหญิงสุรักษณาหรือว่าเด็กหญิงปัดอุบคำแล้วจะตานไปหายังป้าอุ้ยถาแม่อุ้ยนวลป่อนคำอันนี้ที่เปิ่นเจตนาเปิ่นจะตานเนาะแล้วก็ยังขอตานไปหาหมาชื่อว่าไอ้ฟุกแล้วก็จะตานไว้กับตนตัวตานไว้ภายภาคหน้าเทวบุตรเทวดาผู้ตนผู้องค์พอเกิดไม่เกิดผู้แทนแย่แทนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายตามที่เปิ่นจะตานมาก็ขอพระนาบุญส่วนกุศลจงไปรอดไปถึงท่านทั้งหลายเพื่อได้รับผลบุญกุศลเนาะเอาละอาตมาจะได้เทศน้ำเทศธรรมกับศรัทธาญาติโยมวันนี้เป็นธรรมตอนจบเนอะวันนี้เป็นธรรมตอนจบนะโอ้ฝนตกบ้านไผ่พ่องฮะแต่ว่านี่ฝนตกขนาดนักเนอะตรงบ้านอาตมาแล้วก็หนาวเนอะฝนตกแต่ว่าเมื่อค่ำถึงตะคืนนี่ถึงเมื่อเช้านี่หนาวศรัทธาญาติโยมหนาวอย่างเดือน4เดือน5หอกฝนตกมาอากาศมันเย็นเนาะเนี่ยสภาพมันก็เกือบจะปรับตัวบักให้ตานเนาะศรัทธาญาติโยมเนาะเอาละอาตมาจะได้เทศน้ำเทศธรรมเพื่อศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันกันเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธะโวฟังราโสตุจานาสัพปุริสะตังหลายตั้งยิ่งใจมวลหมู่อันเข้ามานั่งสู่อารามติเตียนถามตุกไตเพื่อน้อมไว้ฟังธรรมจุงดาจำติต่ออย่าขาดข้อบทใดเราจะไข่เก่าจี้ตามดังก่อนที่เดิมแม่ขอศรัทธามวลหมู่จงตั้งโสตะอยู่ด้าฟังไปบัดนี้แด่เตอเอาแล้วศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนดีเอาทุกท่านอาตมาก็ได้ใส่ระบำทำนองเป็นที่เรียบร้อยความเดิมเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วหลังจากที่เจ้านันทกุมารได้ไปเสาะหาช้าง7 หัวดอกบัวปันกาบเป็นที่เรียบร้อยก็ปิกมาหาท่านพระฤาษีแล้วก็มาถามปัญหาของพ่อใจผีป่วยมาถามปัญหาของแม่หญิงผีป่วย32 คนมาถามปัญหาของจ้างตัวที่เอางาขำกับจอมปลวกแล้วก็ปัญหาของจ้างที่เอางาเอาตัวขำกับต้นไม้พระฤาษีก็เล่าถึงวิบากของเขาเรื่อยมาเจ้านันทกุมารก็เลยเอาดอกบัวปันกาบเนี่ยปู่จาทำพระฤาษีเรียบร้อยแล้วก็ปาหมู่ยักษ์บริวารก็ปากันไปไล่บอกวิบากกรรมปวดใจผีป่วยแล้วก็เมื่อถูกน้ำต้นกันตีหล่อมากก็เอาโคตรหล่อไปก็กลายเป็นคนที่มีรูปงามก็พอที่ตามไปตัวแล้วก็ให้เจ้านันทะขุดเอาสมบัติที่ตัวเก่าเฝ้าเนี่ยไปตัวแล้วก็ไปช่วยไม่ยิงช่วยไม่ยิงสาว32 คนเอาน้ำต้นกันตีโฮสรอเขาก็กลับเป็นสาวงามมีเสื้อมีผ้านุ่งก็ขอติดตามไปตัวแล้วก็ไปช่วยจ้างเอาน้ำต้นกันตีโฮสจ้างตัวที่เอางาขำจมปวกนั่นนะ
แล้วก็ได้สมบัตินั่นแถมได้สมบัตินั่นอย่างนักจนถึงว่าหมู่ยักษ์ทั้งหลายต้องถากต้นไม้เสกเป็นคนแหมสมบัติกันแล้วก็จ่วยแจ้งตัวที่เอาตัวคำกับต้นไม้เมื่อจ่วยได้แล้วก็ปากันไปเพื่อจะไปเข้าในวังในเมืองพาราณสีแต่เวลาตอนนั้นเนี่ยมันค่ำเจ้านันทะก็บอกว่าตั้งค่ายยืนนี่ก่อนวันพุธไปเอาจ้าง7 หัวไปถวายแต่ปรากฏว่ามีคนไปทูลพระเจ้าพรหมทัตว่าเจ้านันทะเนี่ยจะมาทำศึกสงครามจะมาฮุบเอาบ้านเอาเมืองพระเจ้าพรหมทัตหูเบาบอกฟังเหตุฟังผลอย่างก็ตีกองตึงหมู่ทหารเสนาอามาตย์ใจโยโหฮ้องกันจะมาฮุบก็จะมาหาว่าเจ้านันทะนี่ทำสงครามก็จะมาฮุบหาว่าเป็นกบฏกาลกินีเป็นกบฏบ้านกบฏเมืองเจ้านันทะก็งานเข้าเราบอกเฮ้ยเขาว่ามันข้ามแล้วมันไม่ใช่เวลาที่จะไปเข้าเฝ้าพระเจ้าพรหมทัตสมบัติถ้าไปตีกองห้องเป่าหมู่ทหารเสนาอามาตย์ปากันเข้ามาเงียบปากันจะออกคบเอาเลี้ยวยุ่งเราบอกเฮ้ยอันนี้ก็วันนั้นอาตมาได้เล่าตื้อๆนะต่อไปนี้ก็จะมาเล่าต่อแล้วเนาะฝ่ายเจ้านันทะแล้วว่าเกิดปัญหาใหญ่ละพระเจ้าพรหมทัตออกมาฮบละก็เลยกำชับหมู่ยักษ์ทั้งหลายบอกว่าหมู่ยักษ์ทั้งหลายถ้าหากคนใดทหารเสนาอามาตย์คนใดฮึกเหิมยับกินได้เลยแต่คนใดที่เปิ้นบัดคนใดที่เปิ้นบ่ออกมาฮบจะไปยับกินเด้อคนใดที่ฮึกเหิมมาหาเฮากำดาบกำหอกมายับกินเด้อคนใดที่ดีไว้ยักษ์นะก็หมู่ยักษ์ทั้งหลายก็หับกรรมของเจ้านันทะบอกว่าได้จากเจ้านายข้าจะยอมตามเจ้านายคนใดมาบดีระวังนะข้าจะยับกินหมด ยามนั้นหมู่เสนาอามาตย์ทหารแม่ทัพนายกองทั้งหลายได้ฟังว่าพระเจ้าพรหมทัตจะออกฮบกับเจ้านันทะก็ป้ากันไหลกันมาจุดจัดไหลกันมาถึงค่ำถึงมืดไหลกันออกมาบางพ่องก็กำหอกบางพ่องก็กำดาบพ่องก็กำปืนดอกปืนก็มีนะถ้าพ่องก็มาได้อย่างถ้าครับพ่องก็ได้ไม้อย่างอันจะไปสู้อย่างเขาเปิดเนาะไม้อย่างอันเดียวเนาะกับเปิดฮบได้ยังไงก็ออกฮบกันแหละกันนั้นออกฮบกับหมู่ยักษ์ทั้งหลายนะหมู่ยักษ์ทั้งหลายคนใดที่เปิดปรารถนาสู้ยักษ์ก็ไปยักษ์กินแต่คนใดฮึกเหิมออกไปกำหอกกำดาบไปจะต่อสู้หมู่ยักษ์หมู่นั้นก็ยับกินเนาะตายสุดดำบอกเนี่ยอยู่ดีว่าดียามนั้นพระเจ้าพรหมทัตก็สู้มันฆ่ามันเห็นหรอก็ออกไปกับเซตหมู่ยักษ์นะกะหมู่ทหารก็โล่นกันเขาปิกคืนบ่ไหวยักษ์เฮ้ยยักษ์หมู่เฮากินไปจะนักเล่าเองพระเจ้าพรหมทัตก็สู้มันแน่สู้เข้าไปกับคนใดออกไปแบบฮึกเหิมจะไปฮบหมู่ยักษ์ก็ยับกำฟัด
กินติ๊กๆอ่ะหมู่คนใดที่ดีเพิ่นบ่มีเจตนาก็หมู่ยักษ์นั่นก็บ่เนี่ยหยังทีนี้พระเจ้าพรหมทัตก็ไปประจานแน่บอกไอ้ถ้อยแห่ฮือคิงเนี่ยไปซ่อหาจ้างเจ็ดหัวดอกบัวปันกับประเด็นนี้เป็นว่าคิงเอาหมู่ยักษ์หมู่หยังมาเพื่อทำศึกสงครามกับแฮแม่นก็คิงนี่มันเป็นตัวกาลกินีเป็นตัวกบฏเลี้ยงไว้เปลืองข้าวสุกนี่หรอวันนี้นี่เป็นวันตายของคิงยามนั้นเจ้านันทะก็บอกว่าข้าแด่พระเจ้าพรหมทัตพระองค์ใจเฮือเฮาไปเสาะหาจ้างเจ็ดหัวดอกบัวปันกับกำหนด7 วันเฮาก็ไปเสาะมุ่งมั่นไปเสาะแห่เฮาบ่มีเจตนาที่จะมาฮบสงครามเป็นตาท่านบ่ฟังเหตุฟังผลเฮาเป็นตาท่านหูเบาบ่ฟังเหตุฟังผลเฮาอุตส่าห์ดันโดนไปเสาะถึงเมืองยักษ์กว่าจะได้จ้างเจ็ดหัวดอกบัวปันกับเนี่ยแต่เฮายังบ่ได้เอาไปถวายเตื้อเพราะว่าเวลานี้มันค่ำเฮาก็เลยตั้งค่ายอยู่นี่เฮาคิดว่าวันพุธเมื่อเจ้าเฮาจะนำเอาจ้างเจ็ดหัวไปถวายคือท่านแต่ว่าท่านกลับคิดว่าเฮาเป็นกบฏตีกองห้องเปล่าให้หมู่ทหารแม่ทัพในกองทั้งหลายออกคบกับเฮาท่านทำอย่างนี้ท่านทำบ่ถูกจ้างเจ็ดหัวเป็นจ้างที่หาได้ยากแล้วเป็นกู้บารมีของผู้ที่มีบุญเท่านั้นผู้ที่มีบาปจะมาได้เลยเอาอุตส่าห์ไปเสาะไปหาวางใจว่าวันพุธไว้ถวายท่านบอกฟังเหตุฟังผลมาฮบส่งทหารมาเพื่อฮบกับเฮาซึ่งบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอย่างอี้เป็นการที่บ่ถูกต้องถ้าท่านอยากได้จ้างเจ็ดหัวท่านจงมาไหว้เฮาแล้วเฮาจะฮื้อปัดโถพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยโกรธนะแหมบาเดียวนี่ถือว่าโตจริงฮื้อหาไหว้จริงกะนี่หรอแหมนี่เป็นจันกษัตริย์มาไหว้คนถอยคนหยังนี่หรอกโหดโลดใส่จ้างเพื่อจะฮื้อไปสู้กับ เจ้านันทะนะใส่จ้างเข้าไปเพื่อจะฮื้อไปสู้กับเจ้านันทะปรากฏว่าจ้างทรงของพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยมันไปหารจ้างเจ็ดหัวมันก็กลัวจ้างเจ็ดหัวเลยจ้างทรงนี่นะก็เกิดหัวแล้วก็ได้หันหมู่ยักษ์ต่างหลาย ยับไอ้หมู่ที่ออกคบเนี่ย ยับหมู่ทหารหมู่นั่นกินโดย หมู่ทีนี้จ้างทรงก็เกิดอาการกลัวอยู่ละมันก็เลยห้องแว่พัดมนหล่นไปเมื่อจ้างทรงหล่นไปก็ทีนี้ พระเจ้าพรหมทัตก็เฮ้ยเนาะเอาขอทรัพย์การอย่างกระจ้างบ่ยอมอยู่แล้วนี่จ้างบ่ยอมอยู่นี่ก็เนี่ยใดต้องเบรกก็เอาแข่งเอาขาตัวเก่ากระลัดแข่งจ้างแหละ เอาขาตัวเก่ากระลัดแข่งจ้างก็นึกก็ตกตึงจ้างตึงโคนน่ะกันเนาะไปกระลัดแข่งปะลูกจ้างมันเสียการทรงตัวนี่ทีนี้ก็ตกตึงจ้างตึงโคนแผ่นดินประอาจจะห้ามคนชั่วอย่างพระเจ้าพรหมทัตได้ แผ่นดินก็เลยสรุปพระเจ้าพรหมทัตตกลงในอเวจีมหานรกส่วนยามนั้นหมู่คนต่างหลายก็ยอมสีเนโรลาบแล้วแหละหมู่คนต่างหลายนี่นะหมู่ที่ออกโคบแล้วนะ
โอ้ได้หันกับหูกับตาแล้วก็ป้ากันยอมสยบยกมือวางอาวุธแล้วบอกว่า ข้าเนี่ยก็ได้มีเจตนาแต่ว่าเจ้าเหนือหัวใจมายอมแล้วนี่ คำว่าวางอาวุธนี่นะทีนี้โรลับยกมือไว้แล้วก็เขายอมเขามอบตัวกับเจ้านันทะแล้วเมื่อนั้นหมู่เสนาอามาตย์ก็กล่อมขอนมาอาราธนาเจ้านันทะไปปล่อยเจ้าอิทนะกุมารซึ่งเป็นน้องที่พระเจ้าพรหมทัตยับไปตัวกาทายไว้นะยับไปตัวประกันไว้เจ้านันทะก็ไปช่วยเจ้าอินทนะกุมารแล้วก็หมู่ทหารทั้งหลายเสนาอามาตย์ทั้งหลายก็ปัดกล่อมขอนขอทูลเชิญเจ้านันทะเข้าไปเป็นพญาเจ้าเมืองไปเป็นพระเจ้าแผ่นดินเมืองพาราณสี เจ้านันทะก็บอกว่าเฮาเป็นบ่ได้แค่เฮาเป็นเรียกว่าเฮาเนี่ยเป็นเชื้อจัดเป็นลูกตุ๊กตาเฮาเป็นลูกตุ๊กตาเฮาบ่อาจจะเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ได้แต่เขาก็ทูลเชิญขอจนเจ้านันทะในใจอ่อนก็เลยได้เขาก็ทูลเชิญเจ้านันทะเข้าไปเมืองพาราณสีแล้วอภิเษกอดิเรกมงคลยกเอาเจ้านันทะได้เป็นพญาเจ้าเมืองหรือว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินในเมืองพาราณสีแห่งนั้นยกเอาเจ้าอินทนะกุมารซึ่งเป็นน้องเป็นอุปราชยกเอาป้อใจที่เป็นผีป่วยนั่นนะแต่ว่าประเด็นนี้เปิ่นเป็นคนหล่อละมีเสื้อมีผ้าละก่อนยกคือเป็นนายยกคือเป็นนายกองคลังยกคือเป็นนายกองคลังแล้วก็ยกนาง32คนเป็นมเหสีของเจ้านันทะนะแล้วก็พาน4คนก็คือเจ้านันทะก็ชุบเลี้ยงเอาไว้ด้วยดีแล้วก็หมู่ยักษ์ทั้งหลายก็ช่วยอยู่จนถึงงานแล้วคนมีป่วยหลวง7 วัน 7 คืนก็หรอกสลมสมโพธิเจ้าพญาองค์ใหม่แล้วหมู่ยักษ์ทั้งหลายก็บอกว่าหมู่เจ้าบ้านทั้งหลายเจ้าเมืองทั้งหลายฝ่ายข้าได้หลัวพ่องฝ่ายข้าได้หลัวมาเอาหลัวเว้ยแล้วก็เสกคาถาหมู่คนทั้งหลายที่หามสมบัติมานั่นนะก็โก่นลงลุละโลละกลายเป็นต้นไม้เพราะว่ายักษ์เสกต้นไม้ไว้หรอกเสกต้นไม้คือเป็นคนน่ะยักษ์เสกต้นไม้คือเป็นคนหามสมบัติของจ้างก็ดีหามสมบัติของพ่อใจคนนี้ก็ดีทีนี้ฝ่ายข้าได้หลัวมาเอาก็เสกหมู่คนที่เป็นต้นไม้นะก็ล้มลงกลายเป็นต้นไม้อย่างเก่าหมู่คนทั้งหลายก็พากันงึดแล้วอย่างใดเนี่ยคนไก่เป็นต้นไม้เขาก็เอาไปเป็นหลัวกันคนต้น หมู่ยักษ์อยู่กับเจ้านันทะ เจ้าพญานันทะได้7 วันก็พากันละสู่เมืองยักษ์ทั้งหลายเจ้านันทะกุมารหรือว่าพญานันทะก็อยู่ครองเรื่องสมบัติมาจนถึงอายุได้100 สาวก็ได้ล่วงลับดับขันไปเมื่อได้ล่วงลับดับขันไปก็เอาจิตตะดวงวิญญาณไปเกิดสวรรค์ชั้นดุสิต พระเอกตายแล้วนะนางเอกก็ตายละเมื่อพระเอกนางเอกทั้งหลายตายก็เรื่องก็จบไปกันเนาะมันมีแล้วหรอมันตายหมดแล้วนี่
ถึงเวลามันตายหมดแล้วนี่ทีนี้พุทธเจ้าเปิ้นก็จักเปิ้นก็จักจากเก่ามาเล่าให้ฟังว่าภิกขเวดูราภิกขุทั้งหลายอ่านว่าพ่อและแม่ของเจ้านันทะกับเจ้าอินทนะนั้นก็หากได้มาเป็นพญาสรีสุโธทนะและนางสิริพระนางสิริมหามายาอันเป็นพ่อเป็นแม่แห่งเฮาตถาคตในกาลบัดนี้ ส่วนอันว่าเจ้าอิทนะกุมารนั้นหากได้เป็นพระอานนท์ในกาลบัดนี้ส่วนว่าพระฤาษีก็คือพระสารีบุตรในกาลบัดนี้ส่วนว่าพรานป่าคนที่หนึ่งก็ได้แก่พระมหากัจจายนะส่วนนั้นว่าพรานคนที่สองได้แก่พระมหาโมคคารานะพรานคนที่สามก็ได้มาเป็นพระมหากัสสปะในกาลบัดนี้ส่วนอันว่าพรานแถมคนหนึ่งก็หากได้มาเป็นพระนันทะเถระในกาลบัดนี้ส่วนอันว่าพญาอินทร์ที่พิโยหนตางครั้งนั้นก็คือพระอนุรุทธะในกาลบัดนี้ส่วนอันว่าปัจจัยผีป่วยคนนั้นก็หากได้มาเป็นพระสุปาพุทธะในกาลบัดนี้ส่วนอันว่านาง32คนก็ได้มาเป็นบริษัททั้งหลายบริษัททั้งสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาในกาลบัดนี้ส่วนว่าหมู่คนทั้งหลายก็ได้มาเป็นพุทธบริษัททั้งหลายได้เป็นบริษัททั้งหลายส่วนอันว่าเจ้านันทะหรือพญานันทะกุมารก็ได้มาเป็นเฮาตถาคตส่วนอันว่าพระเจ้าพรหมทัตนั้นก็คือพระเทวทัตกองจะฆ่าเฮาในกาลบัดนี้ส่วนอันว่าเจ้านันทะหรือว่าพญานันทะก็คือตัวเราตถาคตในกาลบัดนี้เมื่อเทศนาจบแล้วเหล่าบริษัททั้งหลายก็ได้ถึงธรรมวิเศษมีประเทศว่าโสดาสกิทาคานาคาระหันตามบุญสมปานแห่งตนอันได้กระทำมาในจัดก่อนก็มีหั่นแลทำจบลงแล้วเนอะก็ขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพกำเดียวก็ก้อยเกณฑ์สั่งเนาะช่วงที่สองเนาะช่วงที่สองก้อยเกณฑ์สั่งเนาะวันนี้มันเล่ายาวเหยียดไปศรัทธาญาติโยมก็อยู่ดีมีสุขกันเนอะเจ้าภาพทุกท่านเนอะนิทิตังขีญาสังวัฒนาวิเศษจาห้องเหตุยังธรรมเทศนาจ้างเจ็ดหัวดอกบัวปันกาบผูกสุดผูกซ้อยก็บางโปมโสมเรศสาเดสาธุสาธุเอาเวลาของโมดช่วงแรกพอดีเต็ดมือก็เจ็บหลังเจ็บเอวพอดีก็หมดไปช่วงแรกเนอะเลยไปหน่อยหนึ่งเลยไปนาทีหนึ่งบอกว่ากันเนาะก็เดี๋ยวก็มาต่อกันช่วงที่สองเนาะเตะมือไปก็เจ็บหลังเจ็บเอวดอกบัวดอกหนึ่งตึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมา
บเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกเดียวใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ น้องๆหน้าหนาวนี้ไปแอวเหนือเฮาพักที่นี่บ่รีสอร์ทนี้ดีขนาดมีเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สเอาไว้ให้พร้อม แต่ก็ต้องระวังเนอะเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สมีคนตายมาหลายรายแล้ว จะอั้นเลยกะ อ้ายก็นึกภาพเอากะเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สในห้องน้ำถ้าบ่มีพัดลมดูดอากาศการหมุนเวียนของออกซิเจนมันจะดีได้จะใดในเมื่อการเผาไหม้บ่สมบูรณ์ก็เกิดการสะสมแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์สูดดมเข้าไปมันจะไปจับกับเม็ดเลือดแดงและทำให้เม็ดเลือดแดงจับกับออกซิเจนได้น้อยลงเมื่อออกซิเจนเข้าบ่ถึงปอดก็จะย่าให้คลื่นไส้เมาหัวหายใจยากจนถึงขั้นเป็นลมแล้วก็ตายได้โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจโรคเลือดจางหอบหืดถุงลมโป่งพองโรคความดันโลหิตสูงซึ่งจะมีโอกาสสูงกว่าคนอื่นน่ากลัวขนาดเนาะมันก็บ่ถึงขนาดนั้นถ้าหารู้วิธีคือถ้าอาบน้ำด้วยเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สบอดี้อาบเกิน10 นาทีจะต้องเปิดพัดลมระบายอากาศหรือให้อากาศถ่ายเทได้ดีอันนี้ก็จะช่วยได้นักถ้าหมู่เฮาแค่หูข้อมูลเพิ่มเติมโทรสอบถามได้ที่กลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่1เชียงใหม่053-140-774-6หรือสายด่วน1422จนเครียดกินเหล้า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 จนเครียด
กินเหล้าเครียดกินเหล้าก็เลยยิ่งก็เลิกสิเหล้าอ่ะเลิกเหล้าเลิกจนเริ่มต้นพูดภาษาอังกฤษรอสัตว์อีกสักครู่เดียวนะครับนิมนต์ครูบาลักลูกทำด้วยนะครับนิมนต์ครับผมเอามาเลิกสถานญาติโยมสถานสาธุชนคนดีเฮาทั้งหลายอาตมาภาพก็ได้มาปะกับสถานญาติโยมช่วงที่2ของรายการสัพเพเหระปกิณกะธรรมะก้อนรุ่งใกล้แจ้งรายการเสียงธรรมแสงทองก็มาปะกันแล้วเลิกสถานญาติโยมครับเกินชั่วโมงเนาะเกินชั่วโมงก็จะได้มาปะกับสถานญาติโยมประมาณเนี้ยประมาณเกินชั่วโมงนี่นะก็จะได้ดำเนินรายการกันต่อไปเนาะต่อไปก็จะได้ประเคนสังฆทานวัตถุทายทานต่างหลายก็ขอเรียนเชิญคุณโยมรูปจิตสมบัติเงาคำท่านหัวหน้าสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนาแล้วก็คุณโยมรุ่งนิรันดร์ปันดอนตองท่านหัวหน้าสถานีวิทยุน่านฟ้าเรดิโอก็ประเคนกันพระพุทธพระธรรมเนอประเคนกันพระพุทธพระธรรมต่อไปก็พอสมศักดิ์แม่สีเพนมาเลยพอสมศักดิ์แม่สีเพนมาประเคนแล้วก็ในอเนกนางจินตนาพรแม่ฟองคำยมไปถึงคนน่ะพ่อผู้กองพรศักดิ์แม่คุณนายประนอมมาเลยตานหาไผ่พ่องตามเป้าประสงค์ของทุกท่านที่จะตานตะกี้เอาละสถานญาติโยมเมื่อได้ประเคนแล้วดีเนอร์ต่อไปแม่บุญฝันอุพัมแม่แม่บุญปันก็ว่าเอาพอไฟมาหามหัวเฮ้ยแม่กำมั้งแม่มาบ้านนักไงกลัวแม่บัดเจนักขอมาหามเฮ้ยแม่กำเอากลัวบัดเจนักขอหามเฮ้ยแม่กำตานคนหนึ่งก็ยังคนหนึ่งตานคนหนึ่งก็ยังคนหนึ่งลูกเนนเฮ้ยแม่จะตานไปหมดนั่นเนอะได้เลยตานไปถึงเจ้าเวรนายกรรมเจ้ากรรมนายเวรต่างๆตานไปหาที่สุดที่เสี่ยงบ่ได้แม่จะแผ่เมตตาไปเป็นอัปปมโนเนอะคือไม่มีประมาณเนี่ยแผ่เมตตาอัปปมโนเนาะแผ่เมตตาไปโดยบ่มีประมาณตานไปเลยแม่ตานไปเอาพ่อซักแหมพ่อซักนั่นนะลูกง่ายดีคนห่างน้อยมันลูกง่ายดีเนาะแหมดกขนาดครัวบ้านนักในแม่เฮ้ยครัวบ้านนักเนี่ยขอแหมเฮ้ยแม่ก็ไม่ลงถ้าครัวนักแต่ไม่โทถ้าจะปนออกลำล้อพ่วงหรือว่าลำโลดปนออกก็คนใดก็ให้ตานบอกคนใดก็ให้ตานคนใดก็ให้ตานบอกได้เลยได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะ
อ้าวทุกท่านกวดน้ำหยาดน้ำไหมตาลเน้อทุกท่านได้หับแล้วก็เมื่อได้ประเคนแล้วก็เตรียมตัวนั่งที่เก่าแม่นั่งที่เก่านั่งเก้าอี้ฮะนั่งที่เก่าเลยหับปอนเนอหยาดน้ำไหมตาลเนอยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปคปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนาระโสยะถามณีโชติระโสยะถาอัญญัญจะโหทักขินาทินาสังฆมิสุปฏิทิตาตีคารตังนิจายสถานะโสอุปคปติโสยติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตนะปุญญาจกตาอุลาลาปรัญจภิกขุนามนุปทินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติเอเจ้าบุญส่วนกุศลมนผู้นี้ท่านทั้งหลายได้ตานไปหาผู้ใดผู้หนึ่งก็ดีขอได้รับภาระนาบุญส่วนกุศลและอุทิศไว้กับตนตัวตานไว้ภายภาคหน้าก็ดีเทวบุตรเทวดาพวกเกิดไปเกิดผู้แทนญาติแทนเจ้ากรรมนายเวรขอให้เขาเจ้าทั้งหลายได้มารับภาระนาบุญส่วนกุศลและขอให้ทุกท่านได้อยู่ดีมีสุขถึงเจ้าภาพการเทศก็ดีท่านผู้ฟังก็ดีได้อยู่ดีมีสุขเหมือนกันทุกผู้ทุกคนนั่นจงจักมีสัพพิติโยมีวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปัจจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสถาญาติโยมได้ตานในวันนี้โอ้ทำกลางบรรยากาศที่มันหนาวนะแท้มันหนาวฝนนะอันนี้หนาวฝนแท้ละซึ่งฝนหากัดหาเย็นเนี่ยหนาวแท้หนาวหอกแต่ว่าเมื่อค่ำแต่เมื่อหนาวอาตมาเข้านอนตั้งแต่6 โมงนะแต่ว่าเนาะนอนตั้งแต่6 โมงเลยเพราะว่าบัดได้จัดรายการเมื่อบัดได้จัดรายการก็นอน6 โมงก็นอนละนอนไปถึง3 ทุ่มก็เข้ารายการธรรมะคลายเครียดร่วมกับโยมปี่พิสมัยลุงนุยแม่กรแล้วก็ทุกท่านหลายๆท่านเข้ารายการธรรมะคลายเครียดไปจนถึง4 ทุ่มกว่าเกือบ5 ทุ่มละอาตมาก็ขอจำวัดก่อนขอพักผ่อนก่อนเพราะว่าต้องมาออกรายการในเวลานี้แถมถ้าวันเสาร์อาตมาจะบอกค่อยได้อยู่ถ้าวันเสาร์ในส่วนมากอาตมาก็จะประมาณ4 ทุ่มปลายก็ขอลาละเพราะว่าเราจะต้องได้มาจัดรายการมันต้องลุกเจ้าตี 2ก็ต้องลุกแล้วอย่าสถานญาติโยมว่าทำกลางบรรยากาศที่หนาวเนาะสถานญาติโยมก็รักษาสุขภาพร่างกายของญาติโยมเนอะปีใหม่ก็ใกล้เข้ามาแล้วแน่สถานญาติโยมปีใหม่ก็ย่างก้าวเข้ามาทุกทีแล้ววันนี้วันที่15ละแถมเดือนก็มาถึงแล้วนะประมาณ27 28 วันได้นะจะถึงปีใหม่นะสถานญาติโยมว่าโอ้ถ้าเป็นปีใหม่อย่างอี้ก็ถ้ามาได้เล่นน้ำมาเนาะมันหนาว ปีใหม่ถ้าจะมาได้เล่นน้ำเล่นหนองกันละหนาวปีใหม่หนาวสถานญาติโยมซึ่งมันไหนมันจะปรากฏเห็นเตื้อหนึ่งนะปีใหม่หนาวนี่นะเมินไหนมันจะปะกันเห็นเตื้อหนึ่งที่มีฝนบรรยากาศมีฝนในเทศกาลปีใหม่นี้เมินไหนมันจะปะมันบ่อยครั้งมันบ่อยครั้งเนาะเตื้อก็มัน
มันฤดูกาลบัดเดียวมันบ่เหมือนสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนนี่ร้อนก็ร้อน ถ้าฤดูร้อนก็ร้อนแต๊ะๆฤดูหนาวก็หนาวบัดเดียวมันเป็นมันฮ้องว่ามันเป็นกะลอกันคนเมืองฮ้องว่ามันเป็นกะลอกันหนาวก็บ่ใจร้อนก็บ่ใจเพอลู่จะหนาวเหลือแน่หนาวที่ผ่านมากันนะสถาญาติโยมเชื่อก่อนลู่จะหนาวเหลือฤดูกาลเหลือฤดูหนาวของเปิ้นก่อนลู่จะหนาวของก่อนมันไอ้ยังก็บ่ฮู้นะบัดเดียวเนาะมันเปลี่ยนแปลงกันไปเนี่ยสภาพเฮาก็ปรับตัวบ่ให้ทันสภาพร่างกายของเฮาก็ปรับตัวบ่ให้ทันสถาญาติโยมก็ระวังเน้อเนาะอากาศร้อนๆหนาวแต่ว่านี่มีฝนตกที่ไหนพ่อ ฝนตกดีก็มีลมมีอย่างก็แต่ว่านี่นะเนาะขอให้ญาติโยมทั้งหลายปลอดภัยกันกุ๊กๆฝนเน้อเนาะซันเมียงนี่ฝนตกนักก็ครับตกนักอยู่ตกตั้งแต่4 โมงจนไปถึง6 โมงแรงเนี่ยดูแต่ว่านี่นะเดี๋ยวมาถึง6 โมงแรงก็ถือว่านักพอดีอยู่นะถือว่าพอดีอยู่ใจพอใจได้อยู่เนาะสถาญาติโยมวัดตะวันนี่นะถ้าฝนตกนี้ก็บ่เมินบ่นานนะเนาะบ่เมินบ่นานก็เพิ่นว่าของกินมันมีจากบนฟ้าที่หรอกผักต่างๆก็เริ่มออกมาแล้วหรอกดุกก้านกะดุกก้านกับไอ้หยังก็ผักปอกะเพิ่นห้องเต็มผักปอกะตีเมียเต็มมันนะผักที่แกงบะซุกนั่นนะเพิ่นห้องผักปอกะแกงเมื่อใดก็เอามาคบปับมันถึงบะซุกซะเตื้อเพิ่นห้องว่าผักปอกะตีเมียปอกะมันจะไปกะไปขายก็มากระถามเมียมาแกงซุกละกะแกงเมื่อใดเอาไปเกี่ยวก็ถึงบะซุกเต้ในน้ำผักปอกะนี่นะเพิ่นว่าผักปอกะตีเมียนะมันบะซุกอะปะเชื่อไผลองจิ้มพอเถอะอาตมาก็บ่จักจะเนาะว่าผักปอกะนี่มันอย่างไรมันอย่างไรมันถึงบะซุกนี่นะก็อ้างเผยว่าปอกะตีเมียเนาะมันบะซุกแกงเมื่อใดมันก็บะซุกลองจิ้มพอคนเดียวเถอะเพราะนั้นหลังปีใหม่วะเนาะหลังปีใหม่เพราะนั้นมันถึงจะออกผักปอกะนี่นะหลังปีใหม่พุ่นถ้ามันโดนฝนอย่างสักแห่2 แห่นี่มันก็จะออกละบัดเดี๋ยวนี้ดุกก้านก็กำลังเริ่มแล้วกะดุกก้านผักหวานก็มาถึงกลางมันแล้วนะผักหวานนี่นะผักหวานป่าผักหวานดอยเฮานี่นะถ้าเป็นผักหวานป่านี่ลอมกะแต่บัดเดียวมันส่วนมากมันจะเป็นผักหวานที่เขาเอามาปลูกไว้กับบ้านเนาะผักหวานที่เขามาปลูกไว้กับบ้านรสชาติมันก็แตกต่างกันไปถ้าเป็นผักหวานป่าผักหวานดอยแท้ๆเนี่ยมันหอมน้ำมันหอมมันหวานแกงใส่มดแดงแกงใส่ปลาแห้งเนี่ยมันลอมลูกเนี่ยอันนี้ช่วงของเทศกาลใกล้ปีใหม่นี่นะอาหารการกินมันก็เริ่มแม่ละผักไม้ใส่เครือก็เริ่มแม่ละอันนี้ก็คือเป็นการที่ว่าสมัยแต่ก่อนนี่เปิดเสาะหากินกันง่ายๆเนาะว่าเดียวนี่มันก็ตรงกันข้ามเวลาผักไม้ที่โดนฝนเอามากินก็บอกให้ได้อย่างผักแหบอะเนาะสมัยแต่ก่อนนี่ผักแหบเนาะม่วนแต่เนอผักแหบแหล่งฝนตกแหล่งมันได้น้ำฝนเนี่ยล้
เอาจอก็ล้ำเอานึ่งก็ล้ำประเดี๋ยวลองน้ำได้น้ำกินพอก็เดี๋ยวเจ็บท้องล่ะมันก็บอกว่ามันเป็นเพราะไอ้หยังประเดี๋ยวเนาะกินแก่ก็บอกให้ได้สมัยแต่ก่อนฝนตกเขาใส่มันล้ำผักแคบผักตำลึงผักแคบพอนี้นะจอเหมาะเดี๋ยวนี้กินมาได้เตื้อฝนตกมันจะเจ็บท้องมันจะลุท้องดอกว่าก็เข้าไปก็มันก็เอาเต้นะแสดงญาติโยมไม่ใช่ว่ามันเป็นด้วยกรรมอู้คนไม่ใช่มันเป็นด้วยกรรมปากของคนนะมันก็เอาเต้เนี่ยกินบักได้เต้นั่นนะเพราะว่ามันไอ้อย่างก็บอกนอกมาเดียวนี่สารพิษมันนักกระทายญาติโยมพักไม้ใส่เกลือเอาจะเอามากินก็ต้องสวยต้องล้างจนล้างจนขนาดนักก่อนสมัยแต่ก่อนเขาเจมอย่างนั่งแหนหรอกได้พักมาสวยปูนสวยเพกับแกงกินประเดี๋ยวนี้มันมาได้สารพิษต่างๆสารพิษจากยาฆ่าแมลงสารพิษจากสารพิษจากอย่างต่างๆมันนักสถานญาติโยมเนาะการสถานญาติโยมให้ป้องกันจากสารพิษต่างๆก็คือซื้อรางจืดกินเนอะซื้อรางจืดกินรางจืดหรือว่าน้ำแน่นี่นะรางจืดนี่มันจะแก้สารพิษต่างๆคือมันซื้อกินเนอะหรือว่าไผ่มีไว้กับบ้านกับจองก็เอาต้มกินเนอะน้ำแน่นี่นะหรือว่าใบรางจืดนี่นะประเดี๋ยวเพิ่นถึงแปลงแคปซูลแต่ไผ่ที่มีไผ่ที่อยู่กับยาฆ่าแมลงประจำก็ซื้อกินเนอะเพื่อขับล้างสารพิษเนาะขับล้างสารพิษต่างๆเนี่ยรางจืดหรือว่าน้ำแน่นี่นะรางจืดนี่มันยังเอาข่มงูได้นะสถานญาติโยมงูเห่านี่นะต่อให้มันสวกเพียงสวกก็เอาใบรางจืดเขาเอาเครือรางจืดเขามัดคอมันเอาเครือรางจืดเขามัดคอมันยู่มัดมันจึงจะเอาไปที่ไหนมาก็ไปเอาไปที่ไหนมาก็ไปมันมีตัวมันเป็นตัวเป้ของงูนะฉะนั้นสารพิษต่างๆมันก็จะแก้ไขได้เวลาที่เป็นอย่างใดก็ดีเอารางจืดมากินเนอะอันนี้หมอเปิ้นถึงรับรองลูกหมอแพทย์แผนปัจจุบันนี่นะเปิ้นก็รับรองนะรางจืดเนี่ยแล้วก็อย่างแถมที่มันเป็นแก้สารพิษนี่นะที่เปิ้นเอากินกันที่ประเดี๋ยวเปิ้นปานกันเนาะเปิ้นปานเอาอย่างใบโบบกเนี่ย หมอลักโด ใบ ย โบบกหรือว่านางกวักนี่นะใบโบบกหรือว่าบางนางกวักที่เอาห้องกันเพื่อเอาแป่งน้ำใบโบบกเนี่ยกินแค่จ้ำใน ฟังหมอลัก มันเอากินอันนี้เปิ้นก็มีของเปิ้นว่าใบโบบกต่างๆหรือว่ารางจืดต่างๆนี่มันก็แก้สารพิษแก้อย่างได้สถานญาติโยมก็กินไปเนอะเพื่อป้องกันตัวเก่าไว้นะป้องกันตัวเก่าเอาบ่ฮักตัวเก่าแล้วไผจะมาฮักตัวเก่าเฮาเนาะฉะนั้นเฮาก็ต้องฮักตัวเก่าเอาไว้ฮักตัวเก่าวันนี้ถ้าจะเปิดสายบาตานแล้วแค่วันนี้ถ้าอย่าเปิดสายบาได้ละสถานญาติโยมเฮ้ยบาตานนั่นเนอะยายน้อยเฮ้ยยายต่างๆแม่ต่างๆเนอะป่อต่างๆเนอะวันนี้บ่ได้วางสายละ เวลามันเหลือน้อยเดียวเวลามันเหลือน้อยเดียวก็สถานญาติโยมอาตมาก็จะได้พูดได้จ่าให้มันจบไปเนาะจะเปิดสายก็ตุ่มตานละถ้าเปิดสายก็จะได้สาย2สายมันเสียเวลาถ้าระดับอาตมานี่จะต้องได้สายนัก
จะต้องเหลือเวลา20 นาทีกันอย่างกันเนี่ยวันนี้มันอู้ไปก็สาระมันล้นมือก็อู้ไปคือมันเสี่ยงไปเห็นนอกสุแม่แต่วันนี้ไม่ได้เปิดสายนักแสดงญาติโยมเนอะหัวก็หมุนติ้วนี่แสดงญาติโยมอู้ไปอู้มานี่นะหัวก็เริ่มหมุนติ้วแล้วแสดงญาติโยมก็เดี๋ยวจะต้องพักตัวเก่าละก็เดี๋ยวต้องพักตัวเก่าละถ้าบ่พักตัวเก่าแต่บ่ไหวพักโหมแต่บ่ไหวเฮ้ยแสดงญาติโยมเฮ้ยนะเขาต้องห่วงตัวเก่าเอาไว้สุขภาพอย่างที่อาจจะมาว่าแต่แกถ้าเขาบ่ฮักตัวเก่าก็มีไผฮักตัวเก่าเขาใกล้ปีใหม่แล้วเนอะแสดงญาติโยมจะไปทำบุญที่ไหนซื้อของเกียมกันไว้แล้วแกเกียมกันไว้ปีใหม่เนาะจะไปเหี่ยวที่ไหนจะไปทำบุญที่ไหนอนุโมทนาบุญกันเนอะเจ้าของก็ซื้อครัวไว้ซื้อครัวรวมไว้ก่อนข้าวต้มขนมแห้งซื้อไว้ก่อน ครัวที่จะเอาห่อขนมครัวที่จะแปลงขนมข้าวต้มก็มีอยู่ซื้อไว้หิบไว้เพื่อถึงปีใหม่มันสบายแล้วมันต้องได้มันต้องได้โหล่นแห่ละเพราะว่าของกินของด้อยอย่างต่างๆนี่นะก็จะเสาะแห่ข้าวต้มขนมเนี่ยก็มันก็จะเสาะแห่แล้วเพราะเขามีไว้แล้วสถานญาติโยมมีไว้แล้วก็เตรียมไว้แห่สถานญาติโยมว่ามันเหลือเวลาประมาณ28 วันนั่นแหละมันจะถึงปีใหม่แล้วนะมันแค่หลายวันนะสถานญาติโยมเอ๋ยมันบ่หลายวันก็สถานญาติโยมก็เกียมกันได้แล้วเนอะ เกียมไว้ตะน้อยเนาะเกียมไว้ตะน้อยเพื่อจะไว้ทำบุญในเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่เฮาสถานญาติโยมได้อยู่ดีมีสุขกันเนอะเอาละเวลามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการและสถานญาติโยมอาตมาก็คงจะได้ล่ำลาสถานญาติโยมไว้เพียงซะอีก่อนหัวมันไปบ่ไหวและสถานญาติโยมอู้ไปสถานญาติโยมก็คงหูเนาะว่าอาตมานี่มันไปบ่ไหวละก็ต่อไปก็ฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูวรธรรมนาถเจ้าคณะตำบลสันติสุขเจ้าอาวาสวัดหนองเหียงตำบลสันติสุขอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวเปิ้ลจะมาต่ออาตมานี่นะฟังรายการของเปิ้ลต่อไปจนไปถึง6 โมงเนอะตั้งแต่ตี 4 เกิงจนถึง6 โมงนี้รายการของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูวรธรรมนาถจะแจกกับสถานญาติโยมลำดับต่อไปนะอาตมาขอลาไว้แต่อีก่อนเนอะสิ่งใดที่อาตมาผิดพลาดไปมันบ่ถูกทำนองกองธรรมอย่างใด10 นิ้วอาตมาขอสุมาอภัยต่อครูบาอาจารย์ป้อน้อยป้อแหนนบัณฑิตนักปราชญ์ผู้หูหากว่าผิดไปด้วยประการฉะใดขอสุมาอภัยในโอกาสนี้โดยเอาไว้ปากันอาทิตย์หน้าก็จะเสาะทำมาเต้มาเล่าให้สดาญาติโยมได้ฟังกันลำดับต่อไปเนาะวันนี้ก็ขอโชคดีมีใจจงเป็นของสถาญาติโยมทุกท่านเนอะอาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะ